Pay to Win Top Up บริการเติมเกมออนไลน์รวดเร็วทันใจด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติในราคาสุดพิเศษตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมไวไม่ต้องรอรวดเร็วปลอดภัยภายใน 1 นาที พร้อมดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านช่องทางไลน์และหน้าเว็บไซต์ เติมได้ทั้งเกมมือถือและเกม PC เลยนะ ฝากกรอกโค้ด SLMO เพื่อสนับสนุนช่อง Solomochi Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเล่นเกมเปิดบอทและมือถือร้อนกลัวแบตเสื่อมไวหรือเปิดคอมทิ้งไว้ก็เจอปัญหาค่าไฟแพงวันนี้ผมขอแนะนำให้มาใช้ Red Finger กันครับเป็นบริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์จะช่วยให้เราเปิดบอท 24 ชั่วโมงได้แบบชิลๆโดยไม่ต้องเปิดหน้าจอมือถือค้างไว้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดคอมทิ้งไว้เลยนะฮะจะเปิดกี่จอกี่เกมก็ได้แบบสบายๆไหวชิลถ้าใครสนใจผมขอแนะนำเป็นแพ็กเกจ KVIP นี้นะฮะสำหรับใช้เปิดบอทกันยาวๆ 24 ชั่วโมงแบบไม่ต้องกลัวหลุดราคาเฉลี่ยจ่ายวันละ7 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองหรือถ้าใครอยากได้แบบลื่นๆเหมือนเล่นบนมือถือสเปคเทพๆแบบที่ผมใช้อยู่ก็แนะนำเป็นแพ็กเกจ SVIP นี้เลยครับราคาเฉลี่ยแล้วจ่ายวันละ10 บาทเท่านั้นเองนะฮะใครที่ซื้อผ่านลิงก์แนะนำใต้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับあなたの手があなたの目があなたの声その全てが私という一人を形取ってく泣かないから泣かないから私はただあなたのため声が枯れる時まできっと歌い続けるの知らずで右も左も分からずに迷い込んだ迷路迷ってることさえ気づかずに周りに数えきれないほどの迷惑ばかりかけてきたこと今の私ならわかるสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Solomochi Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tree of Xelvia Mobile Extreme นะครับมีเรื่องตื่นเต้นเยอะนะฮะวันนี้มีเรื่องเล่าเพียบนะเมื่อวานผมว่าจะมานะแต่ไม่ไหวนะงานเหนื่อยเกินเมื่อวานไม่ได้หยุดนะก็เลยโอเคนะฮะเดี๋ยวเก็บตกนะเก็บรวบมาวันนี้วันเดียวเลยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณดาโน่ด้วยครับโอ้มาแต่คนแรกเลยใช่ป่ะปักคนแรกเลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีคุณศักดิ์พุทธด้วยครับสวัสดีคุณรีบบ้างก็ดีครับ10 ล้อเอาไปแดกโอเคครับ TOSM ของแท้นะครับสวัสดีครับตรงเวลานะฮะสวัสดีพี่หมอกับพี่แบร์ด้วยครับสวัสดีคุณซาซ่าด้วยครับเริ่มเล่าเรื่องเมตาเดี๋ยววันนี้มีครับแต่ว่าเดี๋ยวรอหน่อยน่าจะสักประมาณเที่ยงครับน่าจะสักเที่ยงบอกเวลาไว้ก่อนเลยนะหรือไม่ก็ใกล้ๆเที่ยงนะครับมีเรื่องอื่นต้องเล่าก่อนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีคุณจักรินด้วยครับมีไม่เข้าเว็บด้วยใช่ไหมนี่ฮะเดี๋ยวต่อไปอาจจะไม่เข้าเว็บเลยก็ได้นะเหมือนจะเป็นเรื่องดีนะสวัสดีครับสวัสดีคุณแมนนี่ด้วยครับสวัสดีคุณเอเธอร์ด้วยครับสกิลคูเศษของพระไม่บัฟเพื่อนในตี้จริงๆบัฟแต่คุณต้องใช้ไอ้นี่ฮะขนนกขาวครับต้องใช้ขนนกขาวถึงจะบัฟเพื่อนครับถ้าไม่ใช้ขนนกขาวบัฟของพระจะไม่แจกเพื่อนเลยนะฮะสวัสดีคุณเอเธอร์ด้วยนะครับขอบคุณซับสไครต์ด้วยนะครับผมมีคำถามถ้าเลือกได้1ตัวเลือกอะไรดีเหรอแสงหรือมืด คำตอบก็คือไม่เลือกสักตัวนะฮะข้ามรอตัวต่อไป อันนี้จริงจังนะอันนี้จริงจังเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยบทขยี้ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจนะฮะว่าทำไมนะครับเพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ผมตอนก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจนะครับก็คือรอคอนเฟิร์มซึ่งตอนนี้คอนเฟิร์มแล้วนะผมได้คอนเฟิร์มนี้มาแล้วนะครับก็ตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นแล้วกันนะฮะตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าก๊อตเนี่ยจะเข้ามาทีละตัวหลังจากนี้เนาะหรือจะเข้ามาทีเดียว2ตัวเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับก็ดูแล้วน่าจะ2ตัวอีกอย่างน้อยก็2เดือนนะครับก็เลยค่อนข้างมั่นใจและเดี๋ยวจะวางแผนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเล่าแผนให้ฟังด้วยครับว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมยังไงกันดีนะฮะตามคอนเทนต์เลยนะแต่เดี๋ยวมีอย่างอื่นขั้นก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอไปดูอัปเดตอะไรก่อนว่ามันมีอัปเดตมาค่อนข้างเยอะเนาะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับจริงๆเมื่อวานผมก็ได้ข่าววงเล่ามาแหละนะครับจะไลฟ์แต่ว่าไม่ทันฮะโปรประกาศก่อนผมก็เลยงั้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรทุกคนรู้เท่ากันทุกคนรู้พร้อมกันนะของยัดแรกระหว่าง
มือหรือเท้าหรือเสื้อหรือเสื้อหรือเกงเหรอจริงๆกางเกงเหมือนจะได้ดีเฟนส์เยอะกว่าแล้วก็รองเท้าครับได้สแตทอาจจะมากกว่าครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเราตีบวกด้วยครับเราตีบวกอันไหนเยอะสุดก็เอาอันนั้นครับเอาอันนั้นใส่ฮะตีบวกแล้วก็ทาเซนให้ครบนะครับสวัสดีคุณบอมบอมด้วยครับอันนี้เป็นการใช้กุญแจดันเงินสุดท้ายของแพทของผมแล้วมั้งเนี่ยนะน่าจะสุดท้ายของแพทนี้แล้วนะฮะไม่เหลือแล้วอันนี้คือ60ดอกสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องใช้ซิลเวอร์อย่างประหยัดนะฮะอย่างประหยัดที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วแหละนะหมดนะครับหมดจริงอันเนี้ยสวัสดีคุณเจมส์ด้วยครับก็อดหมาโบยังใช้ได้ไหมเหรอเขาอีกตัวถือขวานตัวแรกตัวถือขวานยังได้อยู่ Inferno นะครับแต่หมาโบน่าจะเหลือแค่ใน PVP ที่เดียวแล้วครับหรือถ้าสมมติเราไม่มีก๊อตจริงๆก็ใช้ได้ครับใช้ไปก่อนนะฮะคือบัฟมันค่อนข้างด้อยกว่าตัวอื่นแล้วก็ตกเมตาไปแล้วครับทีเนี้ยมันจะเหลือแค่ใช้ความสามารถของก๊อตล้วนๆนะฮะซึ่งที่จะได้ใช้จริงจังก็มีแค่ลานิซ่าแล้วก็ PVP ครับมีแค่นั้นนอกนั้นไม่มีแล้วครับหมดนะฮะของมาโบนะส่วน Inferno ยังได้เรื่อยๆครับ Inferno ยังโอเคกับเวลาที่เราต้องสู้กับมอนธาตุดินนะครับหรือว่าธาตุแสงอันนี้ยังโอเคครับสำหรับ Inferno นะฮะใช้เงินเยอะจริงครับซิลเวอร์เท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ป่ะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะซิลเวอร์อ่ะนี่ผมก็หมดแล้วเนี่ยรอแพ็กเซลรอกุญแจแล้วแถมเมมเบอร์ชิพไม่ให้กุญแจเงินแล้วไม่มีแล้วครับกุญแจอาร์เกนในเมมเบอร์ชิพหมดนะฮะทีเนี้ยเดือดร้อนเลยในเดือนที่แล้วมันยังโอเคที่มันได้กุญแจจากเมมเบอร์ชิพเนาะตอนนี้ไม่มีแล้วครับมันเปลี่ยนเป็นกุญแจโอมิแทนนะฮะซึ่งไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะ กุญแจโอมิมันทำให้เราคราฟเอมเบมได้ดีขึ้นใช่ไหมได้จำนวนเยอะขึ้นแต่ซิลเวอร์ไม่มีครับคราฟทีหนึ่งอันหนึ่ง700,000นะครับจะเอาที่ไหน เอาที่ไหนไปคราฟซิลเวอร์ไม่มีตอนนี้เล่นอาชีพอะไรเหรอครับจริงๆเดี๋ยวไปดูรีบาลานซ์ไหมเดี๋ยวตอบคำถามในรีบาลานซ์เลยแล้วกันแต่ว่าหลักๆก็หอกครับหอกน่าจะเยอะสุดแล้วก็เล่นง่ายสุดเป็นมิดกับสายฟรีสายงบน้อยนะฮะก็ยังเป็นมิดสุดอยู่ดีนะสำหรับสายหอกแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะเดี๋ยวรอจบรอบ7รอบนี้แป๊บนะฮะก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับพาไปดูประกาศแล้วก็รีบาลานซ์อัปเดตแล้วก็แผนโรดแมปย่อๆใช่ไหมมีโรดแมปย่อๆของวันที่30นะครับก็เดี๋ยวลองดูแผนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูตัวเมตาด้วยฮะเดี๋ยวไปเล่าเรื่องแผนการดองตั๋วเมตานะครับเตรียมกดตัวเมตาจะกดยังไงดีต้องเตรียมตัวกันยังไงนะฮะงงทำไมกระต่ายไม่เข้าเกมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีของมันอยู่ มันมีเรียกว่าอะไรดีวะมันมีเรื่องราวของมันอยู่เดี๋ยวผมจะเล่าในวันนี้ด้วยมีฮะมีเรื่องราวมันอยู่ครับสวัสดีคุณฮิปโปด้วยนะครับโอเคหอกคืออาชีพใหม่เป็นอาชีพสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามานะครับหอกนะตอนเนี้ยผมว่าหอกมันโอเคนะจริงๆสายเติมก็เล่นได้สายฟรีก็เล่นได้หอกนะฮะผมเล่นในเกาหลีสายฟรีก็เล่นเป็นอาชีพหอกเหมือนกันครับเล่นได้ฮะสบายแต่ว่าแค่ว่าเราอย่าใจร้อนฮะถ้าเราใจร้อนเรารีบก็ต้องเติมนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เติมก็ต้องแบบค่อยๆเติบโตไปนะฮะสวัสดีคุณควีนด้วยครับกดตัวเมตานะไม่ใช่เมียต้าคือใครครับสวัสดีคุณควีนด้วยนะครับเป็นไงฮะตอนนี้อยู่ไหนแล้วเหมือนช่วงนี้คนแบบระหกระเหินไปกระจัดกระจายไปหลายที่ว่ะไปหลายโลกนะมีกลับมากันบ้างไหมฮะลองแล้วไม่ขึ้นหรอแต่ฮาคุชูกับโอมิคุจิอ๋อครูเสดไม่ได้หรอแปลกๆนะสวัสดีคุณแคทด้วยครับแปลกๆนะจริงๆมันควรจะได้นี่นะทำไมไม่ได้เนี่ยเหลือ2รอบเดี๋ยวผมฟาร์มอะไรต่อดีวะจริงๆวันนี้น่าจะได้ทำของสัก1ชิ้นด้วยนะฮะเพราะว่าผมเตรียมมาแล้วแต่กลัวซิลเวอร์ไม่พออย่างเดียวเลยนะฮะเนี่ยผมเตรียมเศษมาเห็นว่าเป็น10,000นะครับวันนี้น่าจะได้ทำอะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยฮะก็เดี๋ยวคราฟมาใช่ไหมเราได้เจาะดาวนะฮะ1ชิ้นแน่ๆสวัสดีคุณฮีโร่เดมอนแมนด้วยครับ เหลือ2รอบบัฟน่าจะพอดีโอ้เหลือ2 นาที
เหลือ2 นาทีก็พอดีครับ ผมจะประมาณ60 ดอกต่อ1รอบบัฟกิลนะฮะสวัสดีคุณโซ่ด้วยนะครับยันวางเป็นไงฮะคุณโซ่ วันก่อนผมเล่นอีกเกมนึงผมก็หวังว่าคุณจะเข้ามาสอนผมนะ คุณไม่มา ผิดคาดไม่ได้ทักบอกไว้ก่อนนะ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอีกโลกหนึ่งนะโลกมังกรนี่แหละ แต่รู้สึกมันแตกต่างจากที่ผมเคยเล่นไงมีเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วผมเล่นเข้ามือกว่ารับใช่ไหมโอเค ยันหว่างนะนอนกลางวันนะเล่นเกมกลางคืนโอเคครับ เยี่ยมนะ เยี่ยมครับ หมดแล้วครับ หมดตอนนี้หมดนะหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวอัปเดต ID นิดนึงแล้วกันนะครับผมทำการ์ดมาแล้วโอ้โหเลยไม่ได้ลุ้นเลยนี่ฮะไม่ได้ลุ้นในไลน์เลยทำแล้วครับไดนาฮะผมเอาไดมอนด์นะครับทั้งหมดที่มีในตัวนะฮะไปซื้อเฟเดสการ์ดมาแล้วก็วันจันทร์นะฮะแลกเฟเดสการ์ดได้3 ใบแล้วเนี่ยผมก็เลยบวกขึ้นมาเลยจบนะฮะไดนาเรียบร้อยแล้วน่าจะได้ใช้ยาวไปเนี่ยทำมาก็คุ้มสวัสดีคุณคิโนมิยะด้วยนะครับอาวุธรองรอทำลุงเลยดีไหมได้นะครับได้นะก็ใช้ของบอสไปก่อนนะครับถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าอันดับมันตกอะไรมากมายแล้วเรารับได้ก็รอได้ครับน่ารอนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆแล้วกันนะฮะถ้าใครอยู่ถึงนะบ่ายๆเดี๋ยวเล่าเรื่องของรุ้งสั้นๆแล้วกันนะครับมีของรุ้งด้วยเมื่อวานก็ผมลงโพสต์ไว้ให้แล้วนะครับลงข้อมูลไว้ให้แล้วเผื่อใครที่อยากเข้าไปดูข้อมูลนะครับว่าเซตออปชันของรุ้งมันประมาณไหนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงซินเวอร์มีอยู่178เองครับไม่น่าจะได้ทำอะไรเยอะนะน่าจะทำของได้แค่ชิ้นเดียวถ้าชิ้นเดียวผมคงได้แค่สร้อยละมั้งฮะคงทำได้แค่สร้อยละมั้งโล่น่าจะไม่ไหวโล่น่าจะทำไม่ทันเดี๋ยวทำสร้อยก่อนก็ได้อย่างน้อยสร้อยมันก็สืบทอดได้ใช่ป่ะก็สืบทอดเอานะครับเดี๋ยวขอลงดันทิ้งไว้ฮะเดี๋ยวไปเล่าเรื่องรถแมพก่อนนะครับที่เขาแจ้งมาประกาศมาตอนนี้นะเท่าที่มีกดบัฟแพ็บบัฟขอสักกดรอไว้สัก2 ชั่วโมงแล้วกันมาฮะวันนี้น่าจะแบบไม่ได้เล่นอะไรในเกมสักเท่าไหร่นะถือซะว่าเป็นพอดแคสต์แล้วกันนะฮะวันนี้เดี๋ยวเล่าเรื่องวันนี้เน้นเล่าเรื่องนะฮะโอเคแป๊บนึงนะเหรียญทองหมดยังเมมสกิลบัฟเหรียญทองยังอยู่1 2 2โอเคครับมาเผาแจจริงๆก็ไม่ควรจะเผาอะไรเยอะหรอกนะกุญแจถ้าดองได้ก็ควรดองครับตอนนี้มันได้เวลาแล้วครับได้เวลาดองของแล้วฮะตอนนี้นะเดี๋ยวรอตัวใหม่ๆเข้ามาจะได้เหมือนถือซะว่าปั้นตัวใหม่ไปด้วยเนาะใช้กุญแจพวกนี้ฮะแต่ว่าผมใจร้อนนะฮะไปครับได้121 รอบไปครับเมื่อวานผมก็ฟาร์มทั้งวันเลยฮะฟาร์มดันเมมทั้งวันไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยสวัสดีคุณ SJB ด้วยครับรบกวนสอบถามดันคอนเวนต์ชั้น9 CR ประมาณเท่าไหร่หรอถึงผ่านได้จริงๆมันไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Combat Point เนาะใช่ไหมหมายถึงว่าพลังใช่ไหมฮะจริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลังหรอกพลังมันถึงแม้พลังเราผ่านเกณฑ์แต่ว่าดาเมจเราไม่ถึงมันไม่ผ่านครับมันต้องประมาณไหนอะเดี๋ยวให้ดู reference ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ดู reference ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าในเซิร์ฟเกาหลีผมก็เพิ่งผ่านให้ดูนี่เดี๋ยวขอเปิดหน้าจอเนี่ยฮะ red finger ขึ้นมาเนี่ยครับเซิร์ฟเกาหลีของผมอะอยู่ประมาณนี้ของประมาณเนี้ยครับถึงจะพอผ่านได้อะไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าพลังหรอกค่าพลังอะยังไงมันถึงแม้พลังเราถึงแต่มันก็ลงไม่ผ่านอยู่ดีครับตอนนี้ผมของประมาณนี้ลองดูเป็น reference ก็ได้ครับของประมาณนี้พอผ่านดันคอนเวนต์ชั้น9ครับได้ทุกดันแต่ว่า
เนี่ยครับต้มหูเราต้องมีนะอย่างน้อยก็สักเลเวล24 25 20ขึ้นแล้วกันต้มหูอย่างน้อยเลเวล20ขึ้นมันจะได้ชนะได้ถูกท่าเนาะแล้วอาวุธใช้เป็นอาวุธอารินนะครับประมาณนี้ส่วนโล่ก็จะเป็นโล่ดันใหม่แล้วครับเป็นโล่บอสอาวุธบอสโล่บอสเนี่ยครับประมาณนี้ได้ฮะแล้วก็แหวนกาบิจา2 วงนะครับแบบนี้ฮะถ้าได้ประมาณเนี้ยผมว่าต้องผ่านแล้วแล้วก็ทำคูลดาวน์สกิลคูลดาวน์นะครับ 25% นะหรือว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วแต่อาชีพเรานะครับพยายามให้ได้อย่างน้อยก็คูลดาวน์สักอย่างหนึ่งนะคูลดาวน์สกิลอย่างหนึ่งฮะเนี่ยของประมาณเนี้ยผ่านแล้วซึ่งตรงเนี้ยไม่ได้ต้องเน้นเฟลโลมากครับเฟลโลผมเลเวลประมาณ100เลเวลแบบน้อยกว่าตัวเรามากๆ แต่ในเซิร์ฟไทยน่าจะทำเลเวลเฟลโลได้เยอะอยู่แต่ของผมเลเวลประมาณ100อ่ะประมาณนี้ผ่านฮะลองดูเป็นเรฟเฟอเรนซ์ของประมาณนี้ฮะประมาณนี้ผ่านส่วนว่าถ้าอาชีพเรายังไม่ผ่านเดี๋ยวลองดูเรื่องการเซตสกิลนะครับสกิลเราอาจจะยังไม่ใช่เมตานะครับหรือว่าเรายังบิวมาไม่ถึงประมาณนี้ฮะก็ลองดูครับลองอัพสกิลให้มันได้สักอย่างน้อยก็ได้สับขาด6ครับมีสกิลพอใช้บ้างยังไม่ต้องอัพตันเป็นเรฟเฟอเรนซ์ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ที่ผมผ่านนะผ่านระดับ9ได้นะครับโอเคเดี๋ยวปล่อยบอทไว้ยังไม่หมดใจสวัสดีคุณดีออด้วยครับยังอยู่ฮะยังไปต่อสวัสดีคุณธีรชัยด้วยครับแจกโค้ดกี่โมงวันนี้ไม่มีเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอตอน6:30อ่ะ6:30รอออฟฟิเชียลเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ดิวันเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นวันแรกใช่ไหมมันเป็นวันจันทร์ที่แบบเพิ่งรีสัปดาห์รู้สึกว่าจำนวนโค้ดมันลดลงเปล่าวะเรารู้สึกกันไหมผมรู้สึกว่าโค้ดของบางคนผมเข้าไปช่วงท้ายๆสตรีมครับโค้ดหมดฮะ โค้ดหมดเฉยทำหาโค้ดนี่คุณโซ่มีโค้ดใครอยากได้เดี๋ยวรอคุณโซ่แจกโค้ดเวทกรรมน่าจะขาดโล่กับถุงมือลองครับลองดูนะลองดูครับอย่างน้อยถุงมือถ้าเป็นถุงมือทองจริงๆก็ได้นะแต่ว่ามันก็ควรจะต้องเลเวลเยอะหน่อยนะครับอัพเลเวลแล้วก็ทานเซนเยอะๆหน่อยสัก20-30ครับประมาณนี้เป็นเรฟเฟอเรนซ์ประมาณนี้น่าจะผ่านได้นะสวัสดีคุณซาบากิด้วยครับกิววอลเป็นความหวังได้ไหมจะดึงคนไว้ผมว่าเฉยๆกิววอลไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ตื่นเต้นอะไรมากแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะมีคอนเทนต์ใหม่ที่ทำอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะฮะก็เดี๋ยวรอดูเลย มีคอนเทนต์ที่เอาไว้ทำอุปกรณ์ชิ้นใหม่ด้วยการ์ดทองแท้มาตอนไหนแพทหน้าครับแพทหน้ามาในดันเคออสครับสวัสดีคุณมิสเตอร์ดากอนด้วยครับเอาวะ มีโค้ดมา เดี๋ยวคนวอกแวกไม่ดูไลฟ์ มีโค้ดอะไรแปลกๆมากลับมาจัดเบสเซตเกมหมายหน่อยเหรอเบสเซตเหรอโอ้ยตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในลูปแล้วดิเดี๋ยวพอกลับไปน่าจะไม่ทันแล้วจริงๆผมยังหา ID อยู่เรื่อยๆนะเกมนั้นน่ะเกมเลข7นะฮะยังหา ID อยู่ยังไม่เจอ ID ที่ถูกใจมันก่อนไม่เจอ ID แบบว่าขายประมาณ 20K นะฮะ20พอแล้วมีแหวน มีแหวน6 ดาว 10 วงมันอยู่ในใครที่เหลียผมอยู่นะว่าจะขอสักแหวน6 ดาว 10 วงเงี้ยราคาไม่แพงมากสัก4 หลักปลายหรือ5 หลักต้นๆอะไรนี้นะแต่ดูไปดูมาก็ยังรู้สึกว่าตัวละครเขายังไม่ตึงมากประมาณเนี้ยก็เลยยังไม่ได้กลับไปกำลังหายดีอยู่สวัสดีคุณไมโมมินด้วยครับมาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมปล่อยลงดันไว้เนาะปล่อยฟาร์มไว้แล้วเดี๋ยววันนี้น่าจะได้ทำของช่วงท้ายๆนะฮะโอเคเดี๋ยวสรุปคอนเทนต์วันนี้ก่อนนะครับก็วันนี้น่าจะไม่ได้เล่นอะไรในเกมเท่าไหร่นะเดี๋ยวเป็นการเล่าเรื่องนะฮะก็เดี๋ยวจะไปพูดถึงอัปเดตมาก่อนนะครับอัปเดตวันที่30นี้นะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงแผนนะครับในการดองทรัพยากรอะไรต่างๆนะที่เราจะเล่นในแพทต่อๆไปนะครับในอาจจะมองไปถึงประมาณสัก 1-2 เดือนข้างหน้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปไล่ดูความสามารถในแต่ละตัวที่เราเรียกว่าเมตานะครับมันเมตายังไงเป็นภาพประมาณไหนนะฮะก็เดี๋ยวจะเล่าไปยาวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเล่าทุกอย่างครบจบเร็วนะแล้วผมยังไหวเดี๋ยวน่าจะเล่าเรื่องของรุ้งนะครับสั้นๆแล้วกันของรุ้งในแพทต่อไปแล้วก็เรื่องของออปชันนะครับที่เป็นเซตออปชันของรุ้งนะฮะเดี๋ยวสรุปเรื่องนี้กันเนาะแล้วก็มีอะไรอีกไหมท้ายๆน่าจะได้ทำของนะได้ทำของในเกมก็เดี๋ยวรอฟาร์มก่อนประมาณนี้ครับ
ทำโล่ฟ้า4 ดาวไหมทำครับตอนนี้ผมทำอยู่ทำว่าจะทำ2เผ่าครับตอนนี้ทำไปแล้ว1เผ่าคือเผ่าบีสนะครับสัตว์ป่าแล้วก็เดี๋ยวว่าจะทำเดวิลครับอีก1เผ่าเล่นยากไหมสวัสดีคุณวิทยาด้วยครับเกมนี้เล่นง่ายครับส่วนใหญ่มันเป็นการออโต้ครับแต่ว่ามันเหมือนเราวางแผนทำของกดกาชานะครับบิวตัวละครไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับมันก็มีภาพในการเอิร์นอยู่บ้างนะฮะหาไดมอนด์มาขายเกมนี้ก็เอิร์นได้อยู่แต่ว่าคนที่แบบตั้งใจจะเอิร์นจริงจังอาจจะต้องเล่นหลาย ID หลายจอประมาณนี้ฮะผมนี่รอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน โอ้ยเดี๋ยวมีวันหนึ่งเราน่าจะได้กลับไปนะ แผน1 ถึง 2 เดือนข้างหน้าคัดภาพมานั่งเล่นเกมอื่นอยู่ ตัดภาพเล่นเกมอื่นไม่ผมเล่นเกมนี้ แต่เดี๋ยวมีก็ต้องเล่นเกมอื่นบ้างแหละช่วงนี้มันฟาร์มอ่ะช่วงนี้มันฟาร์มอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรไงใช่ไหม Red Finger PC เปลี่ยนภาษายังไงต้องล็อกอินเข้ามาก่อนครับล็อกอินเข้ามาก่อนเดี๋ยวนะผมจะเปิดยังไงให้ดูดีแป๊บหนึ่งRed Finger นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคนี่ฮะเนี่ยครับเดี๋ยวขยับแป๊บเนี่ยฮะ Red Finger คือเราต้องล็อกอินเข้ามาก่อนครับแล้วพอล็อกอินเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยฮะผมเปิดไว้2 จอเนาะตอนล็อกอินเข้ามาแล้วครับมันจะมีปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่ข้างบนเนี่ยฮะเราก็กดเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ยครับแต่ต้องล็อกอินหน้าแรกเข้ามาก่อนหน้าแรกมันจะเป็นภาษาจีนเนาะล็อกอินเข้ามาเนี่ยฮะเปลี่ยนภาษาปุ่มข้างบนตรงนี้เลยครับเป็นภาษาอังกฤษจบเลยเนี่ยฮะก็สบายแล้วก็เดี๋ยวตอนที่เราเข้ามาใหม่รอบต่อไปครับหน้าล็อกอินมันจะเป็นภาษาอังกฤษเลยครับเปลี่ยนทีเดียวแล้วจบเลยประมาณนี้ฮะโอเคมาของดีนะฮะ Red Finger แนะนำเลยลื่นตอนนี้ใครที่แบบทักมาคุยเรื่อง Red Finger นะครับใครที่แบบสนใจอยู่นี่พอสมัครไปได้ใช้นะถูกใจทุกคนนะฮะโคตรลื่นของดีจริงอันนี้บอกต่อเลยนะครับมาฮะเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันมาเตรียมป๊อปคอร์นน้ำให้พร้อมนะฮะวันนี้น่าจะยาวๆมาครับมีอัปเดตอะไรวะอ๋อนี่แพ็คใช่ไหมแพ็คเมื่อวานเมื่อวานผมซื้อไปแล้วนะฮะใครยังไม่ซื้อเดี๋ยวลองดูผมเกลือไปแล้วเรียบร้อยเกลือไปแล้วนะคือตอนแรกอะไอแพ็คเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันในแพ็คเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันรีเซ็ตทุกวันสรุปไม่นะฮะไม่ใช่รีเซ็ตทุกวันไม่ได้รีเซ็ตทุกวันคือซื้อแล้วก็หมดเลยนะแอบหวังว่าจะรีเซ็ตทุกวันก็ไม่นะโอเคแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับโค้ดในไลน์รับได้แล้วนะครับรับของใครที่ยังไม่ได้ไปรับโค้ดในไลน์นะฮะวันนี้วันได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันจันทร์นะก็รีเซ็ตสัปดาห์รับโค้ดได้นะครับโอเคมีอัปเดตในโค้ดไหนไหมนี่ไงนี่ครับโค้ดในไลน์นี่เขาก็บอกแล้วไปรับมาแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่เว็บเลยไหมทีเดียวเนี่ยฮะเขาโพสต์เว็บไว้ด้วยเพราะอะไรถึงเล่นหลายจอไม่ค่อยมีคนลงดันหรอเพราะอะไรนะ ผมก็ไม่ได้เก่งในการฟาร์มจริงจังขนาดนั้นคือเหมือนประมาณว่าในแต่ละ ID นะครับสมมติว่าเราไปล่าบอสใช่ไหมครับเราไปล่าบอสเราก็ลากไปหลายจอสมมตินะเล่นแบบคนทั่วไปนะครับสัก3 จอ 5 จออะไรอย่างนี้สัก3 จอ 5 จอแล้วก็ไปล่าบอสครับของรางวัลนะครับถ้าเราดาเมจถึงเราจะได้ของรางวัลทั้ง5 ID แล้วทีเนี้ยมันจะได้กล่องไอเทมนะครับที่ได้จากบอสเนาะพอเปิดกล่องมาบางทีมันได้เป็นคอสตูมนะครับหรือว่าได้เป็นของแรอะไรประมาณนี้ฮะหรือเป็นการ์ดนะครับเป็นการ์ดหรือเป็นคอสตูมอะไรพวกนี้ฮะแล้วเอาไปวางขายในตลาดกลางมันจะได้เป็นไดมอนด์มาเอาไปขายได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีดันนะครับที่ลงไปฟาร์มแล้วมันได้ของแรเอาไปขายได้ครับแต่นั้นมันเป็นดันส่วนตัวคือถ้าคุณเล่นหลาย ID มันก็มีโอกาสได้ของมากขึ้นเนาะแต่ถ้าเราเล่น ID เดียวครับมันก็จะลุ้นได้แค่ ID เดียวประมาณนี้ฮะยิ่งเราเล่นหลายจอเรายิ่งเอิร์นครับประมาณนี้ครับประมาณนี้แต่ว่ามันก็ต้องทำของทุก ID นะไม่ใช่ทำของแค่ ID เดียวครับทุก ID ก็ต้องทำของหมดอย่างของคนเกาหลีทุกวันเนี่ยที่เขาแบบสตรีมอยู่นะผมเห็นมีอยู่คนนึงคนนั้นเล่นเป็น10 จอเลย น่าจะมีหลายๆคนน่าจะเห็นอยู่นะมีคนนึงของเกาหลีจะสตรีมช่วงค่ำๆคนนั้นผ
ผมเห็นเขาเล่นเขาสลับเป็น10 จอเลยฮะไม่รู้เขาเล่นเอาอะไรนะเป็น10 จอเล่นมีครบทุกอาชีพนะ อันนั้นน่าจะไม่ได้สายเอิร์นแต่น่าจะแบบสายรักเกมนะอินกับเกมประมาณนั้นนะฮะโอเคครับอันนี้นะอัปเดตนะครับกำหนดการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่30 กรกฎาคมนะฮะมีเรื่องคลาสรีบาลานซ์นะครับเดี๋ยวผมขอดูไวๆหน่อยมีอะไรบ้างปรับไฮคิกนะใครที่ใช้ไฮคิกก็ได้ปรับเพิ่มไปอีกเนาะผมก็ใช้อยู่เดี๋ยวใช้ใน PVP นะครับก็ได้นะฮะได้ปรับไปด้วยเนาะเดดลี่คอมโบอันนี้ผมไม่ได้ใช้ว่ะเวฟเช้าไม่ได้ใช้ดับเบิลสแลชไม่ได้ใช้วินคัตเตอร์ก็ไม่ได้ใช้นะ แทบไม่ได้ใช้อะไรเลยอะไรวะเนี่ยอันนี้ดีอยู่นะฮะซอนมัตเตอรี่เคมอลบเงื่อนไขจำนวนที่ติดตั้งก็ก่อนหน้านี้รู้สึกมันต้อง3สกิลป่ะใช่ไหมต้องใช้ของด็อกเปลโซเนอร์3สกิลป่ะถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะก็ไม่ต้องมีเงื่อนไขแล้วก็ดีนะครับง่ายขึ้นไฮแลนด์ยกเลิกพินอลตี้ในอารีนาเช็คเกอร์ใช่ไหมโอเคก็ดีขึ้นนิดนึงเนาะมันจะเป็นไอเนี้ยเนาะที่มันเป็น damage area นะฮะ AOE แล้วก็อันนี้เขียนผิดป่ะเนี่ยแคตตาสโต๊กใช่ไหม เขียนผิดปรับมาน่าจะไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะฮะแคตตาสโต๊ก2 อัน continue combat อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ไม่คุ้นเลยอันนี้ไม่คุ้นเลยชิลลัดไม่ได้ใช้ชิลล็อบเพิ่มดาเมจนะฮะอันนี้ impact นักดาบตรงๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสกิลหลักอยู่แล้วเนาะเป็นสกิลที่ทำดาเมจนะฮะปาโลชิลล็อบอันนี้เขียนไม่ตรงกันในเกมนะฮะแต่ว่าก็ปรับดาเมจมาก็แรงขึ้นประมาณ 55% นะครับถือว่าได้นะได้อยู่แล้วก็เฮดบัตจะมีบางคนใช้เนาะ High Frequency อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้ชิลเทนใช้ในอารีนานะครับได้บัฟนักดาบเก่งขึ้นในอารีนาค่อนข้างเยอะนะจากมีอย่างน้อยๆก็3สกิลแล้วนะฮะอันนี้อะไรเนี่ยแวนการ์ดใช้ปะวะอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนจะไม่ได้ใช้นะฮะ Physical Training อันนี้น่าจะเขียนผิดนะครับคิดว่าน่าจะเป็น Body นะเป็น Body Training ใช่ปะที่เป็น Passive ของ Doppel Zoner นะเนี่ยฮะก็คือได้ผลเพิ่มขึ้นก็เก่งในอารีนานะครับซึ่งอันเนี้ยเราไม่ต้องหยิบใส่เลยมันได้ผลเป็น Passive เลยนะครับเก่งขึ้นทุกคนเอาง่ายๆนะฮะเกรสวิงไม่รู้สกิลอะไร สกิลอะไรวะเกรสวิงไม่คุ้นว่ะเกสวิงคืออะไรแล้วก็รีเดลส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะก็มีสกิลที่ได้ใช้แหละนะครับมีได้ใช้บ้างนะประมาณสัก 4-5 สกิลที่ปรับมาถือว่ายังโดนอยู่สำหรับนักดาบนะฮะส่วนอาชีพวิสาดผมข้ามเลยแล้วกันไม่รู้ว่ะ no comment ไม่รู้ไม่มีความรู้นะ วิสาดเดี๋ยวบอกกันได้ปรับมาแล้วเป็นไงถูกอกถูกใจกันไหมวิสาดน่าจะเยอะนะอยากดูสกิลอารีนาได้ครับเดี๋ยวเอาให้ดูชิลโรบอะไรของมัน ใช่มันชิลล็อบ ไม่ใช่ชิลโรบชิลล็อบสวัสดีคุณชัยนรงค์ด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ไปหาแฟนที่เวียดนามไม่มี ผมไม่มีแฟนที่เวียดนามครับเมนดาบใช่ไหมอย่างนั้นเหนื่อยนะดูก็ไม่ขนาดนั้นนะถ้าสมมติเราเล่นแบบเรายังไงถ้าเราเล่นแล้วสนุกมันก็ไม่เหนื่อยหรอกครับแต่ถ้าเราเล่นแล้วมันไม่ชอบเราไม่ชอบเกมแนวเนี่ยมันก็อาจจะเหนื่อยไงแต่ถ้าเราเล่นแล้วเราเพลินครับลองเล่นดูก่อนนะเกมนี้ค่อนข้างจะเพลินนะฮะสวัสดีคุณทรงรถด้วยครับสวัสดีเพื่อนนักดาบนะครับอันไหนมั่งเหรอมาไม่ทันยังไม่ไปไหนเลยฮะยังคุยถึงแค่เริ่มต้นเองครับเรื่องรีบาลานซ์อยู่เลยครับเรื่อยของวิสาดอันนี้ผมไม่รู้จริงนะเดี๋ยวใครที่เล่นวิสาดนะครับเป็นเมนวิสาดลองพิมพ์บอกกันได้ถูกอกถูกใจกันไหมนะฮะจากการปรับมารอบนี้เนาะแต่เท่าที่ดูก็เหมือนจะไม่ได้มีสกิลอะไรที่เป็นเมตาเลยวะเหมือนจะไม่ได้ปรับในสกิลของฝั่งสายฟ้าเลยนะ ไม่มีเลยไม่มีสายฟ้าเลยปรับมาแบบใดเหมือนจะอยากให้เราลองไปเล่นสายอื่นอย่างนั้นเหรอของวิสาดอย่าไปหลอกคนดูเอา ไม่ได้หลอกมาฮะของอาเชอร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ความสามารถแต่ดูแล้วมันก็เหมือนจะไม่ได้ใช้ไหมดูจากชื่อสกิลก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะของอาเชอร์เหมือนจะปรับมาไม่โดนเท่าไหร่นะฮะแล้วก็คลิลิกคลิลิกเดี๋ยวรีวิวให้ได้คลิลิกมี Holy Smash นะครับที่ในเซิร์ฟเกาหลีบางคนเขาหยิบมาเล่นนะฮะHoly Smash จริงๆหยิบมาเล่นได้หยิบมาเล่นแทนอะไรแทน
แทนโกเฮแทนเดโมลิชันประมาณเนี้ยครับได้เดี๋ยวลองดูถ้าสมมุติว่าเราคราฟเอ็มมาสกิลมันตรงครับจริงๆมันก็เอามาใส่หยิบมาเล่นได้นะเล่นได้อยู่นะฮะกอสแมทกอสแมทก็ปรับประมาณเนี้ยฮะก็ดูว่าเราคราฟเอ็มมาสกิลตรงอะไรก็ลองเอามาใส่ดูครับดาเมจน่าจะขึ้นอยู่แต่ว่ามันเป็นสกิลชั่วคราวมันไม่ใช่เมตาหรอก2สกิลนี้เนาะแองจูรี่ไม่ค่อยได้ใช้มันเฉพาะทางอ่ะเฉพาะทางในเหมือนเฉพาะเงื่อนไขที่เราจะใช้จริงๆเนาะแซงจูรี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเคออสป่ะไม่รู้ดิแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะเบกกิ้งวิลปรับมานะฮะยกเลิกพีนัลตี้เบกกิ้งวิลไม่แน่ใจมีคนใช้ในอารีนาด้วยเหรอวะเบกกิ้งวิลมันดูแบบน่าจะใช้ได้แค่ออโต้อะถ้าเล่นแบบเล่นมือคนเขาก็โดดหนีหมดอะเบกกิ้งวิลไม่ค่อยมีประโยชน์ในอารีนาเท่าไหร่เนาะนอกจากออโต้แล้วกันน็อกCS บาร์น่าจะไม่ได้ใช้แบบดาเมจปรับมา 11% ปรับเหมือนไม่ปรับนะฮะแล้วก็อานูชิอาเซอรี่รีเซ็ตคูลดาวน์อันนี้น่าจะได้ผลอยู่แล้วไหมใช่ไหมมันเป็นมาสเตอรี่นะฮะฮามายะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันดาเมจก็ต่ำเตี้ยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ว่ะของพระนะ ดูแล้วน่าจะยังไม่กลับมานะในอารีนาก็ภาพเดิมดูแล้วยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับส่วนสเกลนะฮะสเกลก็ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์สักสกิลเลยป่ะเนี่ยใช่ไหมดูชื่อไม่คุ้นเลยไม่มีสกิลที่เป็นแบบสกิลเมนเลยนะฮะโอเคปืนก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะพอๆกันปืนแบบให้มาน้อยมากเลยปรับมาแค่นี้เองเหรอ5สกิลนะครับเพิ่มความแรงในสกิลที่ไม่ค่อยได้ใช้นะไม่ได้ใช้เลยนะครับแล้วก็ฮอกนะฮะโอ้โหไล่ดูแต่ละสกิลจบนะฮะฮอกจบง่ายๆไม่มีเมตานะครับไม่มีสกิลเมตาได้ปรับเลย เวนปรับสกิลอะไรอยู่เนี่ย ข้ามไปนะฮะเหมือนว่าปรับมาให้เก็บเลเวลช่วงแรกง่ายขึ้นแล้วกันนะสำหรับฮอกนะมีประโยชน์แค่อย่างเดียวคือเก็บเลเวลช่วงแรกเอาสกิลพวกเนี้ยมาใช้ช่วงแรกนะครับแค่ช่วงแรกนะแต่พอเป็นมาสเตอร์คลาสแล้วครับก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีสกิลพวกนี้เนาะข้ามนะฮะดูแล้วน่าจะมีนักดาบปรับดีสุดแล้วพาไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมน่าจะนักดาบดีสุดแล้วขอสูตรปั้นตัวใหม่เหรอใน ID เดิมให้ได้160ในไม่กี่วันอุ้ยหนักอยู่นะครับ160ผมเล่นสายฟรีเป็นเดือนนะ เล่นเป็นแบบ2เดือน3เดือนได้เลยนะกว่าจะ160ถ้าสายฟรีนะเพราะมัน ID ใหม่คือทุกอย่างใหม่หมดใช่ไหมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็อย่างน้อยเซิร์ฟไทยคุณก็กรอกโค้ดได้วันละ2โค้ดจากออฟฟิเชียล3ไลท์ใช่ไหม3ไลท์ในออฟฟิเชียลก็ได้6โค้ดผมว่าได้6โค้ดนี้ก็อาจจะเติบโตดีกว่าในเซิร์ฟเกาหลีที่ผมไปเล่นแล้วกันดีกว่าน่าจะได้ครับน่าจะได้สักเดือนนึงไม่กี่วันน่าจะยากถ้าไม่กี่วันต้องเติมครับแต่ถ้าไม่เติมก็อาจจะซักให้เวลาสักเดือนนึงถึงเดือนครึ่งแล้วกันครับ160นะแต่ถ้าเล่นก็เล่นหอกครับตอนนี้น่าจะเป็นหอกหมดเลยทุก ID เพราะว่าหอกมันมีของรางวัลเลเวลด้วยใช่ไหมเก็บเลเวลด้วยครับปรับเหมือนไม่ได้ปรับสวัสดีคุณออนด้วยครับใช่ครับปรับเหมือนไม่ได้ปรับฮะหลายอาชีพนะตอนแรกก็แอบหวังเรื่องรีบาลานซ์ดูแลยังมีแค่ไม่กี่อาชีพที่ได้ประโยชน์ดูแล้วน่าจะมีนักดาบที่ดูแบบปรับแล้วมันได้น้ำได้เนื้อหน่อยอาชีพอื่นก็ปรับมาก็เหมือนแค่เก็บเลเวลง่ายขึ้นช่วงแรกแค่นั้นโอเคเดี๋ยวไปเรื่องต่อไปนะครับอีเวนต์กิจกรรมภายในเกมเป็นน้ำพุใช่ไหมกิจกรรมน้ำพุนะฮะเล่นอย่างไรก็จริงๆอันเนี้ยมันมีหลุดเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมตอนที่เราเล่นอารีนาเราจะได้เหรียญนะครับเดี๋ยวลองดูหน่อยเหรียญน้ำพุนำโชคเทียริฟดันเจียนแล้วก็อารีนาลุ้นเหรียญโยนเหรียญคือเอาเหรียญเข้าไปโยนกรณีถูกรางวัลแจ็คพอตได้รางวัลใหญ่นี่ไงรางวัลแจ็คพอตแต่ตอนที่ผมเล่นในเซิร์ฟเกาหลีผมเคยเล่นอันนี้อยู่นะครับไม่เคยได้แจ็คพอตเลย ได้แต่ไอถุงเนี่ย ไอถุงข้างขวาเนี่ยฮะได้แต่ถุงแต่เดี๋ยวลองดูนะไม่รู้เรทมันจะเท่าไหร่นะ
เนี่ยฮะจะได้ถุงสมบัตินี่ไงผมได้แต่ถุงอย่างเดียวเลยนะอันนี้ผมเคยเล่นอยู่ ก็กดเนี่ยฮะดอต่อเนื่องได้มันก็จะไหลเหรียญลงไปเรื่อยๆครับมันก็จะเป็นน้ำพุไหลลงมาประมาณเนี้ยโอเค แล้วก็อ๋อนี่ไงมีบอกเรทไหมมีบอกเรทไหมรางวัลแจ็คพอตโอกาสได้รางวัลเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนครั้งอ๋อต้องหยอดเรื่อยๆถึงจะมีโอกาสได้เพิ่มขึ้นเนาะอ๋อแต่ว่านับทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือต้องช่วยกันไม่งั้นเซิร์ฟไทยน่าจะมีโอกาสได้รางวัลแจ็คพอตง่ายกว่านะเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีคนก็น่าจะน้อยกว่านี่ไงรางวัลแจ็คพอตจะสูงขึ้นถ้ามีคนร่วมมากเนาะแล้วก็มีการรีเซ็ตระบบด้วยหากมีผู้เล่นในเซิร์ฟถูกแล้วอ๋อนี่ไงมันต้องแย่งกันเหรอคือถ้ามีใครได้แล้วมันจะรีเซ็ตใหม่เลยนะฮะกิจกรรมถูกแล้วระงับการเล่นชั่วคราวจากนั้นของรางวัลแล้วโอกาสถูกแจ็คพอตจะถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นอ๋อนี่ไงถ้ามีคนได้แจ็คพอตแล้วก็คือจบถ้างั้นวิธีเล่นนะครับมันต้องแย่งชิงนะฮะคุณเก็บเหรียญเยอะๆแล้วค่อยสุ่มทีเดียวถ้าสุ่มทีละเหรียญเหมือนเราเป็นฐานให้คนอื่นได้แจ็คพอตด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเยอะๆฮะดองเยอะๆแล้วมาสุ่มทีเดียวเราก็จะมีโอกาสได้แจ็คพอตเนาะเหมือนอะไรอ่ะเหมือนจับสลากอ่ะเหมือนจับสลากใครเคยแบบจับสลากไหมนะฮะก็ต้องเอาแบบทีเดียวทั้งแผงทั้งแถวอะไรเงี้ยแบบเอาเยอะๆนะครับก็ซื้อเยอะๆเหมือนซื้อลอตโต้ก็ซื้อหลายๆใบอะไรอย่างงี้นะฮะเพื่อโอกาสถูกมากขึ้นนะถ้าซื้อใบเดียวมันไม่ถูกหรอกประมาณนี้นะ ก็เอาเหรียญเยอะๆแล้วค่อยมาสุ่มนะการสิ้นสุดกิจกรรมจะสิ้นสุดลงทันทีเมื่อมีผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ถูกรางวัลแจ็คพอตรวมกันครบ77คนอ๋อมีแบบปิดเลยทันทีด้วยนะคือครบ77ก็จบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าทอยเต๋าใช่ป่ะครบรอบก็หมดนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นทั้งเซิร์ฟนะสรุปเปิดวันสุดท้ายกันหมดเปิดวันสุดท้ายก็ไม่ได้เดี๋ยวมันหมดนะต้องดูลาดเราด้วย ต้องดูด้วยว่าตอนนี้มันปริมาณเท่าไหร่แล้วขึ้นไปเท่าไหร่แล้วครบ77หรือยังกาชาที่เข้ามาล่าสุดไม่ต้องเปิดดองใช่ครับยังครับอย่าเพิ่งทำอะไรกับมันเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวนี้มีเล่าให้ฟังด้วยให้เห็นภาพแบบระยะประมาณ 1-2 เดือนข้างหน้าฮะนักดาบจะโกงใช่ไหมถึกขึ้นใน PVP PVE ใช่ได้ดาเมจเพิ่มด้วยสวัสดีคุณทีมูด้วยครับถ้าเว็บตัวใหม่ควรมีไหมรอได้นะครับถ้าสั้นๆก่อนก็คือรอได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับโอเคอันนี้เนาะกิจกรรมนี้เดี๋ยวลองดูนะครับก็ดองไว้เยอะๆแล้วค่อยเล่นนะแต่ทีเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าด้วยข้อมูลที่มีเนี่ยมันน้อยเกินจนผมยังไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เรามีอยู่อะครับเราควรเปิดเลยไหมไอ้ที่เรามีถุงอยู่อะจำได้ไหมตอนเนี้ยถ้าใครเล่นอารีนาเราจะมีถุงอยู่ในตัวควรเปิดเลยไหมอะเพราะว่าเปิดแล้วมันก็ได้เหรียญอยู่ดีเนาะส่วนถุงเนี่ยผมว่ามันจะเหมือนกันนะเหมือนกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าเดี๋ยวขอดูของรางวัลก่อนนะครับรายละเอียดร้านค้าที่สามารถแลกได้อะไรวะรายละเอียดร้านค้าที่สามารถแลกได้อ๋อนี่ไงโอเคในถุงสมบัตินะฮะมีโอกาสได้คอยนะครับเอาไปแลกของรางวัลในร้านค้ากิจกรรมโอเคเก็ตแล้วนะฮะก็คือตอนที่เราสุ่มได้ถุงใช่ไหมถุงนี่คือเกลือสุดนะครับพอเราได้ถุงเนี่ยมันก็จะสุ่มของหลายๆอย่างในถุงซึ่งในนั้นน่ะมันจะมีหนึ่งสิ่งก็คือเป็นเหรียญที่เอาไว้ซื้อของในร้านค้าเนาะคล้ายๆกิจกรรมที่เราคราฟดาบไม้ประมาณนั้นฮะแล้วก็จะได้กล่องเนี่ยเปิดกล่องบางทีก็ได้ของเอาไปซื้อของในร้านค้าต่อหรือไม่ก็อาจจะได้เป็นของแจ็คพอตเลยประมาณนั้นในกล่องเนาะอันนี้ก็เป็นถุงแทนนะฮะแล้วก็ของรางวัลแลกอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ถ้าเป็นรางวัลเฮ้ยมีเหรียญนี้ด้วยมีเหรียญตาอัพดาวด้วยนะฮะแต่ว่ามันมีการจำกัดใช่ไหมมีการจำกัดว่ะโอเคเนี่ยฮะทั้งนะซื้อได้แค่1ครั้งนะครับราคา20เหรียญจำกัดได้แค่1ครั้งว่ะแล้วก็ขวดแดงนะครับ1ขวดลิฟต์มาฮะเดี๋ยวเล่านี้ให้จบก่อนแล้วกันขวดแดงนะครับ1ขวดราคา4เหรียญนะฮะซื้อได้20ครั้งแล้วก็ขวดล็อกออฟอันนี้อย่าหาทำนะฮะอย่าหาซื้อนะถ้าใครแบบเลเวลตันแล้วทำเอมเบมฟ้าแล้วไม่ต้องซื้ออันนี้นะฮะอันนี้เป็นขวดล็อกออฟเอมเบม
สีทองไม่รู้จะเข้ามาทำไมแล้วไม่เป็นสีฟ้ามาเลยอ๋อมีสีฟ้าเหมือนกันโอเคเป็นทางเลือกเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ซื้อได้3 ครั้งนะ1 ขวดแล้วก็ใบคูณดันราคา2อันนี้ไม่น่าซื้อครับอันนี้แพงมากแลกอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะได้2 ใบราคา2 เหรียญซื้อได้50 ครั้งเหมือนเป็นกับดักอย่าเพิ่งมาซื้ออันนี้นะฮะซื้ออย่างอื่นก่อนอันนี้เป็นขวดน้ำผึ้งนะครับเพิ่มความทนทานอุปกรณ์ราคา30ซื้อได้1 ครั้งก็ต้องเอานะฮะก็ซื้อค้อนอันนึงเนาะซื้ออันนี้อันนึงแล้วก็เหรียญนี้ก็ซื้อได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกันทำไมจำกัดจังวะ50นะราคา50เหรียญโคตรแพงนะครับ50 เหรียญดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้ามันเหลือก็มาซื้อแล้วกันนะฮะเหรียญนี้มันก็ได้ใช้อยู่ซื้อได้จำกัดแค่ครั้งเดียวนะฮะเหรียญเพิ่มดาวแล้วก็ซิลเวอร์ไม่จำกัดนะครับใช้2 คอยจริงๆซิลเวอร์ก็ค่อนข้างแพงนะ100,000นะครับดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะแล้วก็ขวดล็อกออฟเอมเบลมฟ้านะครับราคา10 เหรียญนะฮะซื้อได้1 ครั้งแล้วก็ใบอัพเลเวล EXP Fellow ราคา4 เหรียญซื้อได้25 ครั้งนะฮะต่อ1 ใบนะ4 เหรียญต่อ1 ใบซื้อได้25 ครั้งผมว่านะถ้าซื้อค้อนก่อนซื้อค้อนเสร็จซื้อขวดน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มาซื้อขวดล็อกออฟเนี่ยฮะขวดหวานเย็นน่าจะหมดแล้วมั้งครับแค่นี้ก็หมดแล้วแต่ถ้ายังเหลือจริงๆค่อยไปซื้อเนี่ยฮะซื้อเหรียญเนี่ยดูแล้วได้ใช้งานอ๋อมีขวดนี้ด้วยจริงๆควรซื้อขวดนี้ก่อนเนาะ10 เหรียญแล้วค่อยไปซื้อเหรียญเพิ่มดาวอุปกรณ์ก็น่าจะหมดแล้วมั้งครับถ้าหมดเนี่ยนะถ้าหมดนี้ก็คือแล้วแต่ละแต่ว่าเนี่ยความสำคัญประมาณนี้โอเคแล้วก็มีโปโปบอลลูนกิจกรรมลูกโป่งโอเคอันนี้เราเคยเล่นกันแล้วนี่ใช่ไหมที่เป็นแบบว่าใช้เมาส์หรือว่าถ้าใครเล่นในมือถือก็จิ้มค้างเอานะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอันนี้กลับมาเนาะบอลลูนนี่กิจกรรมเดิมนะฮะก็เหมือนเดิมอันนี้เราเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับเหมือนแจกเป็นเศษการ์ดถือว่าดีนะฮะผมว่าอาจจะเร็วๆนี้อาจจะมีการเจาะการ์ดช่อง8หรือเปล่าเขาเลยแจกการ์ดมาให้เราสะสมกันก่อนเนาะแล้วก็อันนี้ฮะฟิลบอสมาแล้วที่เรารีเควสกันได้อะไรบ้างกล่องดรอปคูณ2นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราดรอปฟิลมอนเตอร์จริงๆอันนี้ก็ดีนะเพิ่มอัตราดรอปฟิลมอนเตอร์ก็คือมีโอกาสดรอปของแรนะจากการตีมอนก็คือบอทแหละนะช่วงนี้ถ้าใครในช่วงเวลากิจกรรมนะฮะแล้ววันที่30 กรกฎาคมถึง13 สิงหาเนี่ยอย่าปล่อยจอว่างนะฮะอย่าปล่อยจอว่างอย่างน้อยก็เอายืนตีมอนในฟิลก็ยังดีนะได้ดรอปของนะฮะแล้วก็ลดเวลาบอสเกิดด้วย 50% นะก็ตอนที่เราแอคทีฟก็ท่าบอสไปนะครับตอนที่เราไม่แอคทีฟก็บอทยืนที่แมปนะฮะยืนแมปตีมอนไปนะฮะตีฟิลมอนไปครับก็นี่ฮะคุยกับเลสฟิงเกอร์ได้นะครับเปิดบอทเลสฟิงเกอร์เนี่ยยาวๆนะไม่ต้องเปลืองไฟมือถือไม่ร้อนนะไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้เนี่ยฮะฝากไว้ด้วยเลสฟิงเกอร์นะครับโอเคได้ลาบอสกันเท่าไหร่2 สัปดาห์ช่ำๆนะไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วก็ตัวละครใหม่ในตู้กาชาเดี๋ยวตัวละครเดี๋ยวขอแวบแป๊บหนึ่งตัวละครเดี๋ยวพูดแบบลากยาวไปถึงเรื่องคอนเทนต์เรื่องไอ้นี่เลยเรื่องเมตาเลยเดี๋ยวขอแวบมาตีบอสฟิลแป๊บนะมาตีไอ้นี่ลงลิฟต์แป๊บนะครับใครยังไม่ลงลิฟต์เลยฮะรอบเที่ยงนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับดาบมีสกิลไหนน่าโดนตอนนี้ PVP เอาไอ้นี่มาเล่นครับไฮคิกผมใช้ไฮคิกมาเล่นแล้วฮะเมื่อกี้มีถามเรื่องสกิลนะฮะสกิลอารีนานะผมจะมีอยู่2 แบบนะครับอันนี้เป็นออโต้ลองดูครับนี่ไงเอาไฮคิกมาเล่นแล้วฮะไฮคิกก็เดี๋ยวได้ปรับรีบาลานซ์เพิ่มดาเมจเข้าไปอีกนะในวันที่30นะครับเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้ผมลอกตามเมตาเกาหลีเลยครับเขาปรับแบบนี้ฮะสำหรับอารีนาแบบออโต้นะฮะแต่ถ้าเล่นมือเนี่ยผมลองแล้วครับผมเอาเฟนซี่ออกนะฮะผมเอาเฟนซี่ออกเอาเฟนซี่ไปใส่หมวกแทนถ้าเล่นมือนะเอาเฟนซี่ใส่หมวกนะฮะแล้วก็สกิลเนี่ยไม่ใช้นะฮะสกิลนี้เดี๋ยวผมจะไปใช้เป็นนี้แทนฮะอันนี้แทนฮะชิลมาสเตอรี่ชิลสไตล์นะครับใช้แทนสกิลนี่ฮะดอปเปลโซเนอร์มาสเตอรี่แล้วก็ตรงเนี้ยสลับกันนะฮะสลับที่กันถ้าเล่นมือนะครับเอาสต็อปมิ่งคลิกไว้ข้างนอกนะเพ
ราะเป็นสกิลเปิดถ้าเล่นมือนะแต่ถ้าออโต้เล่นแบบนี้ได้อันนี้โอเคครับอันนี้แต้มโอเคในการเล่นออโต้ประมาณนี้ฮะอ่ะโอเคสรุปเปิดวันสุดท้ายกัน กดแรกไปแล้วเหรอเหรียญนี้เดี๋ยวมาดูให้ด้วยครับสวัสดีคุณอุดมพรด้วยนะครับมันควรแลกหรือยังเดี๋ยวขอดูก่อนคือผมจำได้ไม่แม่นไปนะแต่เดี๋ยวดูของรางวัลให้ว่ามันจะเหมือนกับตอนที่กิจกรรมมันเข้ามาหรือเปล่าถ้าเราเปิดตอนนี้นะโอ้ยจอค้างนานถุงยังเปิดได้อยู่ไหมอยู่ไหนไหมอยู่นี่อันนี้ใช่ไหมอ๋อมันก็แลกได้เป็นถุงนี่นะผมว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอมั้งครับใช่ไหมเหรียญน้ำพุนำโชคเฮ้ยต่างเดี๋ยววะมันต้องต่างสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอแลกถุงหนึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันมันได้อะไรวะขอลองแลก1 ถุงมาพอแลกเป็นถุงเสร็จปั๊บอ๋อโอเคเข้าใจแล้วแลกเป็นถุงนี้จะได้เป็นเหรียญซึ่งเหรียญนี้แหละที่จะเอาไปหยอดเนาะแต่ไอเหรียญเนี่ยไม่ใช่เหรียญหยอดคือมันต้องเอาเหรียญแกะก่อนแกะเป็นถุงนี้แล้วก็ถุงนี้คือถุงนำโชคจริงๆของรางวัลก็น่าจะเหมือนกันนะผมคิดว่าเหมือนกันแต่ว่างงไหม ผมว่างงว่ะจริงๆมันต้องไม่ใช่อย่างเงี้ยจริงๆเหรียญเนี่ยมันจะต้องเป็นเหรียญที่เอาไว้ซื้อของในช็อปเลยใช่ป่ะใช่เหรียญนี้เอาไว้ซื้อของในช็อปใช่งั้นถูกแล้วฮะนั่นแปลว่าเหรียญเนี่ยคุณยังไม่ควรกดหรือเปล่าวะผมคิดว่ายังไม่ควรกดอันนี้ควรไปหยอดน้ำพุควรเก็บไว้หยอดน้ำพุผมว่าคิดว่าเหรียญเนี่ยเอาไว้หยอดน้ำพุฮะถ้าเราเปิดเลยเนี่ยมันจะเท่ากับว่าเราได้เกลือเราได้สิ่งที่มันเกลือที่สุดครับไม่ได้ลุ้นแจ็คพอตงงไหมก็คือคุณเอาเหรียญเนี่ยไปหยอดน้ำพุมีโอกาสได้ของรางวัลแจ็คพอตแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเลยเราจะเท่ากับว่าเราได้ของเกลือที่สุดไปเลยเกลือที่สุดก็คือถุงนี้แหละนะครับแล้วก็ถุงเนี่ยเวลาเรามาแกะมีโอกาสได้ของรางวัลข้างในเนาะแต่ว่าถ้าเราเกลือเราก็จะได้นี้ครับได้เหรียญน้ำพุนำโชคแล้วก็ไปซื้อของในช็อปได้อีกทีนึงประมาณนี้ฮะสเต็ปก็คือควรเอาเหรียญไปหยอดน้ำพุฮะไม่ควรเอาเหรียญมากดครับถ้ากดเหรียญแล้วเท่ากับว่าเรายอมรับชะตากรรมว่าเราเกลือไปก่อนล่วงหน้านะฮะมันคือของที่เกลือที่สุดที่เราจะหยอดน้ำพุได้งงไหมเหรียญเดี๋ยวนะเหรียญอยู่ไหนเหรียญนี้เนาะเหรียญนี้ถ้าเราไปหยอดน้ำพุนะครับเราจะมีโอกาสได้ของอย่างอื่นด้วยนะฮะมีโอกาสได้ขวดน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้ขวดน้ำผึ้งหรือว่าได้ค้อนประมาณเนี้ยฮะแต่ว่าถ้าสมมติเราเกลือเราจะได้ถุงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราแลกไปเลยเท่ากับเรายอมรับความเกลือไปเลยล่วงหน้าประมาณนี้ฮะควรเก็บเหรียญไว้หยอดน้ำพุไม่ควรกดโอเคไหมแต่ว่าถ้ากดไปแล้วเสียหายไหมก็ไม่ได้เสียหายคุณก็ได้ของรางวัลที่มันเกลือที่สุดแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าของรางวัลมันก็ไม่ได้ลดลงเนาะแค่อดลุ้นแค่อดลุ้นเฉยๆประมาณนี้ฮะไม่มีบอกในเกมใช่ไหมเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้ตอนแรกก็ต้องมารอดู ต้องมารอดูก่อนว่ากิจกรรมมันจะเป็นยังไงมาสรุปตอนนี้น่าจะพอเดาได้แหละชัดเจนประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆควรเก็บไว้ครับควรเก็บไว้รอเล่นในกิจกรรมดีกว่าเนาะแต่ว่าก่อนนะเนี่ยเขามีประกาศสั้นๆว่า ประกาศไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มีประกาศสั้นๆว่าคำแนะนำนะควรเก็บไว้เล่นตอนกิจกรรมประมาณนี้ครับถ้าเราไม่ได้เล่นในกิจกรรมก็ไม่ได้เสียหายครับของรางวัลที่ต่ำที่สุดที่เราจะได้เราก็ยังคงได้อยู่อดลุ้นแจ็คพอตเฉยๆแต่ว่าแจ็คพอตมันก็ลุ้นยากอยู่ลุ้นยากอยู่เพราะว่ามันจะมีแค่คนเดียวครับในเซิร์ฟที่จะได้พอได้เสร็จมันก็รีเซ็ตไงไม่เป็นไรหรอกกดไปผมว่าก็ถือว่าเราซวยแค่นั้นเองนะครับแต่ของรางวัลไม่ได้ลดลงสวัสดีคุณโมโมชาด้วยครับจัดแล้วนะขอบคุณครับหมวกกีราฟต้องเป็นของผมโอเคขอให้ได้ขอให้โดนสู้ๆครับขอให้ได้ฮะสวัสดีคุณเอสยาวลีด้วยครับสวัสดีครับผมสงสัยว่าเขาปรับร้านช็อปตรงแมททีเรียลไหมที่แรกพวกหินสกิลเหรออุ้ย
ผมก็จำก่อนหน้านี้ไม่ได้นะสวัสดีคุณอมโจ้ด้วยครับ ผมจำก่อนหน้านี้ไม่ได้เหมือนกันนะ Material ใช่ไหมฮะ มันคือร้านไหนอะเนี่ยเหรอ Enhance Material โอ้ถามว่าปรับไหมไม่แน่ใจเลย แต่ผมไม่เคยซื้อเลยนะของในเนี่ยหินสกิลเนี่ยเหรออืมผมว่าของอ่ะมันยังมีเหมือนเดิม แต่ผมไม่มั่นใจราคาแล้วก็จำนวนจำกัดครับจำไม่ได้เลยอันเนี้ยจำไม่ได้เลยแต่ปกติไม่ซื้อนะครับไม่ควรซื้อด้วยนะมันแพงนะฮะถ้าซื้อนี้ไปซื้อกุญแจดีกว่าถ้าซื้อเนี่ยฮะซื้อกุญแจ7 ดอกยังโอเคกว่าครับนี่นะซื้อคอนเวนต์7 ดอก59โปรเนี่ยยังโอเคมากกว่าเยอะเลยครับผมว่าซื้อเป็นกุญแจดีกว่าในนี้สำหรับคนเร่งรีบจัดเท่านั้นนะฮะค่อนข้างแพงถึงเป็นเศษพวกนี้ก็ค่อนข้างแพงฮะอันนี้สำหรับคนหน้ามืดนะ อ๋อข้างล่างเหรอ Material ข้างล่างเหรอเหลือรอบนึงอ๋ออันนี้เหรอครับอ๋อหมายถึงอันนี้ใช่ไหมฮะอ๋อหมายถึงอันนี้โอเคเข้าใจแล้วข้างล่างแผ่นหน้ามีของใหม่ให้ทำไหมเวลอัพขึ้นแต่ยังไม่ใช่วันที่30นี้นะครับวันที่30นี้ยัง30นี้เป็นแพทที่เป็นอีเวนต์ในเกมครับยังไม่ได้ขยายเลเวลเดี๋ยวขยายเลเวลน่าจะวันที่13สิงหาประมาณอีก2สัปดาห์กว่าๆนะฮะอันนี้น่าจะขยายเลเวลเขายังไม่ได้ประกาศแต่คิดว่าน่าจะขยายครับแล้วก็มีทำของใหม่มีทำเข็มขัดแล้วก็เหรียญตา2 เหรียญเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะอีก2 ช่องอ๋อเนี่ยเหรอพวกหินสกิลนี้ใช่ไหมฮะโอ้ยจำไม่ได้เลยแต่ก่อนหน้านี้มันก็มีให้แลกแบบนี้อยู่แล้วนี่นะส่วนอันนี้เหมือนเดิมอันนี้ผมจำได้100ซื้อได้5 ครั้งอันนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่อันนี้มันก็ตรงกับเกาหลีนะตรงกันของรุ้งจะมายังน่าจะอีก2 แพทครับสวัสดีคุณเบย์แม็กด้วยนะครับอีก2 เดือนนะฮะของรุ้งถ้านับจากวันนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งครับน่าจะไม่มีปรับอะไรนะฮะน่าจะไม่มีปรับแต่ว่าอาจจะเรื่องจำนวนจำกัดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่จริงๆการซื้อในนี้ก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมว่าก็ยังเอาเนี่ยฮะเอาหินระดับสูงของเราไปย่อยก็ได้ครับมันได้จำนวนตรงเนี้ยเยอะอยู่ผมว่าไม่ค่อยน่าซื้ออ่ะจริงๆไม่ค่อยน่าซื้อครับแบ็คคิตตันจริงๆเราควรซื้อขวดล็อกออฟนะซื้อกุญแจซื้อกุญแจให้หมดแล้วก็ซื้อขวดล็อกออฟถ้าเหลือปกติก็ไม่ค่อยจะเหลือหรอกนะผมไม่เคยใช้พอไม่เคยพอแต่ถ้าแลกในช่วงแรกๆที่มันขาดนิดหน่อยอ่ะผมว่าได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะแลกแบบจริงจังเนี่ยผมว่าไปฟาร์มดีกว่านะครับไปฟาร์มเอาดีกว่าฟาร์มแล้วก็ย่อยลงมาดีกว่าออฟของลุงอยากให้แนะนำหน่อยว่าอาชีพได้ครับได้เลยเดี๋ยวอยู่ในคอนเทนต์วันนี้ด้วยฮะโอเคอันนี้ลงลิฟต์ครบแล้วนะเดี๋ยวกลับไปเล่าต่อจบไปเรื่องนึงแล้วเรื่องอัปเดตนะฮะแล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นเรื่องกาชานะครับเดี๋ยวเป็นเรื่องแผนกดกาชาเฮ้ยได้กี่รอบ112 รอบมาไหลยาวๆมาครับไปต่อทีนี้เป็นเรื่องแผนกาชานะฮะเรื่องรีบาลานซ์ผมเล่าไปแล้วนะฮะแล้วก็เรื่องกิจกรรมในเกมเดี๋ยวใครเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวลองย้อนดูนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแผนกาชานะฮะสรุปแม่งมีอินเกมนะมีเซอร์ไพรส์รอบนี้เซอร์ไพรส์มีอินเกมแล้วมีบางตัวที่ไม่ผ่านหน้าตู้นะครับไม่เคยผ่านมือใครนะฮะจากหน้าเว็บนะครับมาเข้าเกมเลยนี่ฮะมีบางตัวที่จะมาเลยนะฮะมาแบบสดๆนะฮะ
ไม่เคยผ่านมือใครที่หน้าเว็บนะฮะอันนี้เป็นระยะเวลากิจกรรมวันที่30กรกฎาคมนะครับถึง24สิงหาประมาณ4สัปดาห์เริ่มตั้งแต่7โมงเลยเหรอไม่จริงนะฮะ30น่าจะยังไม่เปิดเซิร์ฟหรอกครับเริ่ม7โมงคืออะไร อันนี้สปอยเวลาเปิดอัปเดตหรือเปล่าไม่น่าใช่30น่าจะนานอยู่มาให้เสียตังค์เพิ่มวันนี้คุณวีดีเจด้วยครับ7โมงไม่น่าใช่ผมว่าถ้าเป็น7 PM อาจจะเป็นไปได้นะ1 ทุ่มหรือเปล่ามันคือ1 ทุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูไม่รู้จะเปิดเซิร์ฟกี่โมงอันนี้วันนี้มันต้องปิดเซิร์ฟก่อนเนาะวันที่30นะหมายถึง24เวลา7โมงโอเคสิ้นสุดคือ7โมงใช่ไหม7โมงเช้าโอเคผมเก็ตแล้วขออภัยเข้าใจผิดนะฮะนึกว่า30จะเป็น7โมงไม่ใช่นะฮะ30ก็เดี๋ยวรอดูเวลาเปิดอีกทีโอเคมีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะมี TIP Aura Black นี่ไงแต่จริงๆผมอยากแนะนำให้ข้ามเหมือนกันนะTIP Aura Black นะครับเดี๋ยวจะเล่าเหตุผลให้ฟังนะถึงแม้เข้ามาในเกมก็อาจจะข้ามนะฮะ TIP Aura Black เนาะWell Coffer นะฮะตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีจริงๆก็ควรเปิดไว้นะครับมันยังโอเคอยู่ในระยะหนึ่งแล้วก็โซฮาวานี่ไงตัวนี้นะฮะไม่ผ่านหน้าเว็บนะครับตัวนี้ฮะเป็น Limited Fellow นะครับไม่ผ่านหน้าเว็บเข้ามาในเกมเลยนะครับตัวนี้เราจะสุ่มได้ในเกมเพราะฉะนั้นต้องดองตั๋ว Fellow นะฮะต้องดองไว้เปิดให้ได้ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับโดยเฉพาะ Conquest เน้นที่ Conquest นะครับแล้วก็ Student Ruta นะฮะอันนี้มาตามคาดนะแต่เหนือคาดก็คือแม่งเข้าเกมนะ ไม่ผ่านหน้าเว็บนะอีก1ตัวนี้ฮะเป็น Limited นะครับมาตามคาดว่าตัวเนี้ยยังไงก็ต้องรีบเข้ามานะถ้าตัวนี้ไม่รีบเข้ามามันจะโดนคูโป้ตัวที่ไม่ใช่ Limited นะครับเป็นเมตามาตกมันโดยทันทีนะฮะซึ่งเข้ามาในเกมก็โอเคครับจะสุ่มก็สุ่มไม่สุ่มก็ได้นะจริงๆตัวนี้ก็ข้ามได้แต่แค่ว่ามันจะเป็นเมตาในระยะสั้นๆตัวนี้นะโอเคครับแต่ว่าอันนี้ต้องสุ่มในเกมนะครับหน้าเว็บไม่มีนะโอเคแล้วก็เว็บกาชาก็มาวันที่30เหมือนกันนะครับเหมือนเขาสปอยเวลาเปิดเซิร์ฟแล้วนี่ไงใช่ป่ะเริ่ม30กรกฎาคมเวลาบ่าย2นะเหมือนจะเปิดเซิร์ฟบ่าย2หรือเปล่าไม่ชัวร์นะฮะบ่าย2ระยะเวลา4สัปดาห์สิ้นสุดวันที่27สิงหานะครับ6โมงเช้าทำไมอันนี้ปิดก่อนนะหน้าเว็บทำไมปิดก่อนข้างบนวะอ๋อเดี๋ยวนะ24อันนี้27เอ้าทำไมมันล้นไปถึง27เลยวะวันที่30ถึง27เอ้าแล้วทำไมข้างบนมัน24เฮ้ยเวนแปลกๆว่ะเวลาแปลกๆอันนี้มันไม่เต็ม4สัปดาห์นี่หว่าอันนี้กาชาอินเกมนะครับไม่เต็ม4สัปดาห์นะถ้าสิ้นสุดวันที่24 1 2 3ประมาณ3สัปดาห์ครึ่งเนาะมันจะจบวันจันทร์จบวันอาทิตย์แล้วก็เช้าวันจันทร์ก็ปิดแล้วอันนี้คือหมดเช้าวันจันทร์อันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆว่ะกาชาอินเกมนะฮะแต่ว่าหน้าเว็บคือจบวันที่27อันนี้เต็มสัปดาห์อันนี้เต็ม4สัปดาห์ในเกมไม่เต็ม4สัปดาห์นะฮะโอเคแล้วก็รอรายละเอียดเร็วๆนี้นะฮะมีอะไรบ้างนะครับสรุปก็อตเข้ามา2ตัวใช่ไหมแล้วก็สลับครึ่งนะฮะ2สัปดาห์แรกจะเป็นกิลตินก่อนนะฮะแล้วก็2สัปดาห์หลังจะเป็นเรทอัพตัวไลมาสลับกันแบบนี้นะครับแต่ว่าก็มีโอกาสได้ตั้งแต่วันแรกนะแค่ว่าตัวไลมามันยังไม่ได้เรทอัพใน2สัปดาห์แรกก็ต้องดวงต้องดวงถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้นะฮะไลมาเนาะแล้วก็มีเฟลโลเข้ามานะฮะเป็นโอวิเนียส่วนคูโป้นะครับเป็นวาคารีนชุดนักเรียนนะครับโอเครอรายละเอียดนะฮะแต่จริงๆผมมีความสามารถพวกนี้ครบแล้วก็จริงๆมันก็สปอยเข้ามาในเกมแล้วแหละเรากดดูเลยก็ได้แต่น่าจะขาดไลมาเนาะเดี๋ยวไลมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับโอเคมีฟิกบั๊กแก้ปัญหาไอเทมก็เดดเกสเซมิน่าและปิดโอเคอันนี้ผมเคยแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วว่าผมไม่มีตัวแรบบิทลูซี่ซ้ำก็เลยไม่รู้แต่ว่าเซมิน่าผมมีเนี่ยฮะมันไม่ได้มันย่อยไม่ได้มันย่อยมันรวมเป็นเศษก็เดดเกสไม่ได้นะ
ก็เดี๋ยวมีปรับแก้เข้ามานะฮะปรับความถูกต้องของการแปลภาษาในหลายจุดโอเคแล้วก็แก้ปัญหาไอเทมนี่มาแล้วครับ คือรวมเศษครับเอมเบรมนะครับสีทองเป็นสีฟ้าได้นะฮะอัตราแรก200 ต่อ 1เนี่ยฮะแรกได้แล้วมาเลยเนาะก็ถือว่าแก้ได้เร็วนะครับอันนี้แล้วก็เพิ่มและปรับเปลี่ยนไอเทมในช็อปแรงกิ้งให้อิงตามเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับโอเคก็มีของเข้ามานะครับเพิ่มเติมในร้านค้าแรงกิ้งเนาะที่มัน Impact กับเราจัดเลยนะฮะก็คือเฟเดการ์ดนะครับมันจะแลกเปลี่ยนไม่ได้ละทุกวันนี้เฟเดการ์ดที่เราซื้อนะครับในร้านค้าแรงกิ้งมันเอาไปขายในตลาดกลางได้นะวันนี้ก็ยังขายได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าวันที่30นี่ฮะต่อไปจะขายไม่ได้แล้วใครยังไม่ซื้อรีบซื้อนะครับรีบซื้อนะอาทิตย์นี้ยังทันนะก่อนวันพฤหัสนะครับซื้อเฟเดการ์ดก่อนอย่าเพิ่งไปซื้ออย่างอื่นนะฮะยังเป็นแบบแลกเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยววันพฤหัสนี้ซื้อมาแลกเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะฮะเนาะส่วนอย่างอื่นก็มีของเพิ่มเข้ามานะครับหลักๆก็เป็นขวดไอ้นี่แหละเป็นขวดล็อกออฟเอมเบมฟ้าแล้วก็ไอเทมที่แรกเลติเซียปูกลับมาโอเคอันนี้มันมีของบางอย่างที่ใช้แต้มไมเลจแรกมันหายไปใช่ไหมนี่เขาจะเอากลับมาทั้งหมดนะฮะทุกอันก็จะกลับมาโอเคสวัสดีคุณลาเต้ด้วยครับต้องดองกุญแจอะไรไปแผดลุงบ้างเมมกุญแจเมมกุญแจคอนเวนต์เดี๋ยวเราต้องทำต้มหูครับต้องใช้กุญแจคอนเวนต์ใช้กุญแจเมมกุญแจเคออสแล้วก็คิตตันฮอลครับไอเราสายสะสม มีทุกตัวผมว่าใช้ออร่ายาวกว่าเวลคอปหรอจริงหรอแต่ผมว่าสั้นทั้งคู่ ไอ2ตัวนี้แต่เวลคอปมันก็ยังโอเคยังโอเคมาฮะจบนะครับอัปเดตน่าจะไม่มีอะไรตกหล่นนะส่วนของอัปเดตนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูอันนี้ฮะไม่มีเวลาให้พักนะฮะมาดูต่อเลยนี่ครับเดี๋ยวผมปรับมาแล้วตอนนี้เป็นดาร์กโหมดเรียบร้อยนะครับให้ดูแผนอันนี้ผมอัปเดตมาใหม่นะฮะว่าเดี๋ยวจะมีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับก็ผมเริ่มตั้งแต่หน้าเว็บเลย30 กรกฎาคมอันนี้จะเป็นแผงทั้งหมดเลยนะฮะที่เป็นตัวละครทั้งหมดที่มีจนถึงเกาหลีล่าสุดเลยนะฮะก็เริ่มจากก๊อตก่อนนะครับตัวก๊อตนะฮะเดี๋ยวจะมีกาชาในเกมจะเป็นสีเขียวตรงนี้นะที่ผมใส่สีไว้นะฮะเป็นสีเขียวเข้ามาในเกมวันที่30นะครับทั้ง2ตัวก็คือเวลคอปนะฮะแล้วก็ออร่าแบล็ก2ตัวนี้นะฮะแต่ว่าหน้าเว็บเนี่ยก็จะเข้ามาพร้อมกันเลยในวันเดียวกันก็จะเป็นกิลตินนะครับแล้วก็ไลมานะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะว่าจะยังไงต่อเนาะแต่ว่าให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดไหนแล้วนะเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะฮะเราจะไล่เกาหลีทันแล้วนะครับเพราะเรามาทีละ2ตัวเกาหลีเหมือนประมาณ 2-3 เดือนตัวหนึ่งนะฮะของเราเดือนหนึ่ง2ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นมันเร่งมากนะครับแป๊บเดียวก็ทันแล้วทีเนี้ยตัวต่อไปนะมันจะเป็นออเซจาซึ่งตัวเนี้ยเป็นเมตานะครับรวมถึงเล็กซิเฟอร์นะครับเล็กซิเฟอร์นี่นับเป็นเมตาได้ไหมผมว่าอาจจะไม่ได้เป็นเมตาที่ไปลงทุกโหมดแต่ว่ามันก็จะตึงในบางโหมดสำหรับเล็กซิเฟอร์นะฮะแล้วก็ลัคกี้บันนี่ลูซี่ตัวนี้ผมทำข้อมูลมาแล้วนะครับก็คือตัวแรบบิทลูซี่เรานั่นแหละถอดหมวกออกมาเป็นสาวฮะสวยเลยเนี่ยฮะก็เก่งไหมผมว่าประมาณนึงแต่ว่าคนเขาก็ใช้กันเยอะนะผมคิดว่าที่เขาใช้เยอะเพราะมันอาจจะเป็นลีดเดอร์สกิลของกอดมันดีนะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้วยตอนนี้ผมทำข้อมูลมาแล้วก็ตัวซอชาอันนี้ยังไม่ได้ทำข้อมูลมาแต่มันเก่งอยู่แล้วครับมันเป็นตัวที่แบบดาเมจแรงๆตึงๆเนาะรวมถึงไดนาที่เป็นไดนาแสงนะฮะแล้วก็นักติสเป็นมืดนะครับตอนนี้ของเกาหลีก็ถึงตรงนี้ฮะอยู่ตรงเป็นนักติสคิดว่าอีกกี่เดือนนะฮะนี่ผมคาดการล่วงหน้าเลย27ก็น่าจะมาคู่นะครับ27 สิงหาเข้าหน้าเว็บนะฮะคิดว่ามาคู่เลยรอไม่นานนะฮะแค่เดือนเดียวมาแล้วนะฮะออเตจ้านะแล้วก็หลังจากนั้นอันนี้ก็คาดการเหมือนกันนะฮะ24 กันยาคิดว่ามาคู่ไหมอันเนี้ยผมเริ่มลังเลนะคิดว่ามันอาจจะมาตัวเดียวหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเร่งให้ทันเกาหลีจริงๆใช่ไหมถ้าเร่งให้ทันนะก็มาคู่ถ้ามาคู่เนี่ยมันจะมีภาพของเดือนถัดไปหลังจากเดือนกันยาเป็นเดือนตุลาใช่ป่ะเดือนตุลาจะเป็นคู่เมตาแสงมืดอีกแล้ว เหมือนกับเดือนนี้เลยใช่ไหม30 กรกฎาคมนี้เป็นเมตาแสงมืดเนาะนี่ฮะเดี๋ยวอนาคตก็จะมีเมตาแสงมืดอีกนะฮะอีกรอบนึงเนี่ยฮะ
โอเค อันนี้เป็นภาพของก๊อตนะซึ่งคำแนะนำผมจริงๆแล้วสองตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรางกไม่ได้เยอะนะครับจริงๆข้ามได้ทั้งคู่เลยนะฮะสองตัวเนี้ยถ้างกไม่ได้เยอะข้ามได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วไปรอเพนกวินตัวเดียวตัวเนี้ยฮะได้ไปรอเพนกวินแล้วจะรอข้ามไปเป็นกระต่ายอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือข้ามไปอย่างละตู้อย่างเงี้ยฮะอย่างละตัวจริงๆมันคือเดือนเดียวกันเนาะเดือนเดียว2ตัวคือพอมันเป็นเดือนละ2ตัวมันต้องบริหารดีๆครับถ้ายิ่งเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อยไม่ทันหรอกครับกดทุกตัวไม่ไหวฮะต้องมีข้ามบ้างครับซึ่งตัวที่สำคัญผมให้น้ำหนักไปที่ตัวเพนกวินตัวนี้นะฮะเพนกวินควีนออสเตรจานะครับ27 สิงหาเข้าเว็บทีเนี้ยมันจะเข้าเกมเมื่อไหร่เข้าเกมก็24 กันยาเนี่ยพอจะเดาได้ก็คือพอหน้าเว็บเป็นตัวใหม่ตัวเก่าก็จะเข้าเกมเนาะก็24 กันยาก็มาเลยฮะเพนกวินดองกันทันไหมประมาณเหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆนะฮะ24เป็นเพนกวินเนาะแล้วก็ตู้ต่อไปคุณก็ต้องกดลูซี่อีกนะครับทีเนี้ยมันจะต้องกด2ตู้ติดกันนะสำหรับสายฟรีสายงบน้อยนะผมว่าน่าจะพอดีถ้าดองแต่วันนี้นะอาจจะต้องดองแบบเผื่อไว้กด2เดือนติดกันแบบนี้ครับก็จะได้เนาะเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ข้ามได้นะฮะกิลตินกับไรมาเนี่ยข้ามไปได้เนาะก็ไปเอาเพนกวินแล้วก็ลูซี่น่าจะเวิร์กกว่าอันนี้จะเหมาะกับการให้ ID มันเติบโตมากกว่าเนาะสองตัวนี้จริงๆไม่มีก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะฮะสำหรับกิลตินแล้วก็ไรมานะโอเคส่วนเฟลโลจริงๆก็น้ำหนักผมไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่สำหรับเฟลโลแล้วกันครับเฟลโลผมว่ามันยังไงสุดท้ายแล้วมันแทบไม่มีที่ให้ใช้อยู่แล้วครับเฟลโลเนาะถือซะว่ากดมาสะสมแล้วกันนะฮะแล้วก็เฟลโลลิมิเต็ดนะครับเฟลโลลิมิเต็ดเนี่ยตอนเนี้ยภาพที่ผมเห็นสำหรับเฟลโลลิมิเต็ดมันคือตัวล่าสุดมันก็คือตัวเมตาสำหรับคอนเควสประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นถ้าเราอยากชนะในคอนเควสนะครับก็ต้องกดแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอันดับเราพอใจแล้วไม่ได้ต้องไต่แรงขึ้นไปแล้วจริงๆตรงเนี้ยข้ามได้หมดเลยนะฮะก็เอาใช้ตัวที่เรามีนั่นแหละครับมันไม่ได้เก่งขึ้นเยอะมันเก่งขึ้นนิดๆหน่อยๆนะในแต่ละตู้ที่เข้ามาเนาะส่วนของเฟโลลิมิเต็ดนะฮะส่วนของคูโป้นะครับคูโป้ตู้หน้าอันนี้เป็นการคาดเดานะครับผมคาดว่าจะมา2ตัวซึ่งคูโป้ของเรานะฮะในภาพอันนี้เป็นคูโป้ที่เป็นในเกมนะครับไม่ใช่หน้าเว็บคูโป้ของเราภาพตอนเนี้ยเรามีเกือบครบทุกตัวแล้วครับเกือบเลยนะเกือบครบทุกตัวนะฮะตอนนี้สิ่งที่เราขาดครับเราจะขาดแค่ตัวนี้ฮะดาเลียแล้วก็ลากาน่าแล้วก็ไล่ลงมาฮะตามเนี่ยคือได้เกือบครบแล้วครับแต่ทีเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ารอบหน้าจะมาเป็นคู่เหมือนเดิมไหมถ้ามาเป็นคู่นะครับมาเป็น2ตัวนี้เนาะถ้ามาเป็นคู่น่าจะเป็นแพ็คคู่นี้เป็นดาเลียแล้วก็ลากาน่านะฮะแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะข้ามลากาน่าไปคาทัสก็ได้เพราะลากาน่าแม่งเมตานะครับเนี่ยฮะก็เดี๋ยวรอลุ้นแต่ถ้าสมมติมาคู่จริงๆนะฮะคู่นี้นะต้องกดนะครับกดให้ได้ลากาน่าอันนี้ผมแนะนำนะลากาน่านี่ตัวเมตาเลยนะครับถ้าจะเข้ามาก็เป็นวันที่13 สิงหานะครับ13 สิงหาตามแผนเนาะตามแผนที่เราคาดการนะฮะว่า1เดือนก็จะหมดตู้เก่านะตู้ใหม่ก็จะเข้ามานะก็จะเป็นภาพประมาณนี้ถ้าเป็นดาเลียกับลากาน่ากดให้ได้ลากาน่านะครับอันนี้คำแนะนำเดียว1เดียวเลยนะฮะคูโป้นะครับแล้วก็คูโป้ลิมิเต็ดนะครับคูโป้ลิมิเต็ดเริ่มตั้งแต่30ก่อนแล้วกันนะ30 กรกฎานะฮะเป็นลิมิเต็ดตัวใหม่แซงโค้งนะแซงกระต่ายเข้ามาเลย วาคารีนแม่งมาก่อนกระต่ายนะเข้าเกมนี่ครับคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมอยู่ดีๆก็มีตัวลิมิเต็ดเข้าเกมเนี่ยฮะก็จะมีวาคารีนเข้าเกมมาก่อนในวันที่30เนาะส่วนกระต่ายรอก่อนนะฮะกระต่ายก็ตามหมดเวลาตู้เดิมก็เนี่ยฮะ13 สิงหาเนาะถึงจะเข้ามาอันนี้เป็นระยะเวลาเดิมนะครับก็คือหมดหน้าเว็บแล้วก็รอ2 สัปดาห์นะฮะถึงจะเข้ามาอันนี้เป็นคูโป้ลิมิเต็ดเนาะก็คาดการไว้กระต่ายน่าจะเข้ามาวันที่13 สิงหานะครับใครรออยู่ก็กดได้นะกระต่ายก็เป็นเมตาไปยาวๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยฮะตัววันที่30หน้าเว็บเดี๋ยวแป๊บนึงผมผิดใช่ไหมวาคารีนคือหน้าเว็บขออภัยนะฮะตัวที่เข้าในเกมคือสติลเดนลูตาตัวนี้ครับตัวนี้ฮะซึ่งถ้าสมมติว่าดูตามไทม์ไลน์นะครับก็คือถ้าเป็นตามเกาหลีจริงๆสติลเดนลูตามาก่อนลูซี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันจะสลับไขว้แบบเนี้ยก็ไม่แปลกก็คือให้สติลเดนลูตาเข้ามาในเกมก่อนแล้วลูซี่ค่อยตามเข้ามาอันนี้มันก็จะเรียงตามไทม์ไลน์ตามเกาหลีได้อยู่นะฮะซึ่งถือว่าผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะลูตาจะเข้ามาก่อนแล้วลูซี่ค่อยเข้ามาทีหลัง
ประมาณนี้ฮะลูตาจะเข้ามาวันที่30 กรกฎาคมเนาะส่วนลูซี่นะครับกระต่ายนะฮะจะเข้ามาวันที่13 สิงหาประมาณนี้มันก็จะเรียงได้ตามเกาหลีอยู่นะฮะเวลคอฟเฟอร์กับออร่าแบ็กกับดาเมจมันดาวน้อยๆเก่งไหมไม่เก่งครับต้องดาวเยอะครับทั้งคู่เลยแต่เวลคอฟเฟอร์มันเอาไว้เล่นสำหรับหวานเย็นได้ฮะเวลคอฟเฟอร์หวานเย็น1 ดาว 2 ดาวก็พอไหวฮะเล่นแบบหวานเย็นนะก็เล่นแบบ PVE ทั่วไปครับแต่ถ้าจะเล่นเพื่อทำอันดับแข่งขันคอนเควสอะไรพวกเนี้ยฮะเวลคอฟเฟอร์ต้องดาวเยอะครับตัวที่ต่อจากเพนกวินดียังไงใช้ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังโอเคคูโปคูโปตัวนี้ดีไหมผมเห็นเจแปนบางคนยังใช้อยู่บ้างเรียกว่ามันความสามารถมันหลากหลายมันหลากหลายมันมีทั้งบัฟดาเมจเนาะมีทั้งฮิลของวาคารินนะฮะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันผมมีอันที่แบบแปลมาแบบอ่านแล้วเข้าใจง่ายหน่อยนะฮะน่าจะเข้าใจง่ายกว่าไปอ่านในเกมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีนะฮะก็อตหรือเฟโลหรือคูโปเฟโลจริงๆอ่านในเกมได้นะเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันสำหรับเฟโลเดี๋ยวผมข้ามเลยเฟโลเอาก็อตกับคูโปฮะอยากรู้ตัวไหนรู้ตานักเรียนทำอะไรได้บ้างคูโปนะสวัสดีคุณธันวาด้วยนะครับต้องเปิดไหม จริงๆไม่จำเป็นอยากให้เริ่มลงรายละเอียดนะฮะตัวไหนก่อนก็อตกับคูโปเอาไหนก่อนฮะคูโปด้วยนะถ้าตรงนี้นะถ้าผมติดดาวนะครับจะติดดาวตรงนี้ลากาน่าคุณต้องมีฮะเนี่ยฮะติดดาวให้เลยอันนี้คือสิ่งที่ต้องมีนะฮะลากาน่าฮะลากาน่าต้องมีแล้วก็ไวโวล่าฮะตัวนี้ต้องมีฮะนี่ครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องมีนะฮะไวโวล่าซึ่งใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะลากาน่าฮะต้องมีฮะอันนี้เป็นคูโปในเกมนะครับส่วนในพวกนี้จริงๆก็รอตัวใหม่ดีกว่าตัวเก่าเสมอสำหรับเฟโลลิมิเต็ดนะไม่ต้องห่วงคุณไม่กดวันนี้คุณไปกดวันหน้าคุณก็กลับมาสู่เมตาอยู่ดีนะครับส่วนตรงนี้ผมให้เป็นเพนกวินแล้วกันเพนกวินคือตัวที่ต้องมีจะปักไว้แบบนี้ก่อนลูซี่ครับประมาณนี้อันนี้คือแผนนะครับตัวที่ห้ามพลาดนะฮะจะมีแม่มดไวโวล่านะครับซึ่งน่าจะอีกไม่เกิน2 เดือนแล้วล่ะนะฮะถ้าดูตามผังนี้นะตัวที่ยังขาดอยู่ตอนนี้ไลมาได้ยังไม่เข้าเนาะซานต้าเซมิน่าไลมาแต่น่าจะข้ามไปก่อนแหละแต่ไม่แน่ตู้หน้าอาจจะเป็นไลมาเข้าในเกมปะวะแล้วลาดาเข้าหน้าเว็บอะไรเงี้ยและอีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นไวโวล่าแล้วฮะแปลว่าไวโวล่าน่าจะอีก2 เดือนถ้าใครแบบมีงบจำกัดนะฮะก็ลองวางแผนดูนะครับตัวนี้ห้ามพลาดลากาน่าห้ามพลาดจริงๆคาทัสก็ห้ามพลาดสำหรับบางสายคาทัสผมว่าหอกน่าใช้นะหอกเมดหรือว่าอาชีพอะไรที่ต้องการ FP ครับคาทัสช่วยได้ดีแล้วก็เป็นเมตาด้วยเพนกวินแล้วก็ลูซี่นะฮะแปะสีแดงไว้ให้สวัสดีคุณไอเต้ด้วยครับสวัสดีคุณฟอร์ทิปด้วยครับอยากดูคูโป้ก่อนใช่ไหมคูโป้ที่เป็นคอร์ดเป็นลิมิเต็ดใช่ไหมราคาหน้าดียังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มไล่จากไอ้นี้ก่อนไหมไล่จากคูโป้ก่อนรีวิวโซวายังครับโซวาเดี๋ยวเข้าไปรีวิวในเกมแล้วกันคำว่าลิมิเต็ดไม่มีได้ยังไงกดหน้าเว็บเดี๋ยวมันก็ออกครับเดี๋ยวมันก็ออกแบบรูดเลทมาให้สวัสดีคุณลิ้นมีวายด้วยครับผู้ช่วยฟื้นเราใช้ตอนไหนผู้ช่วยฟื้นเหรอส่วนใหญ่เราใส่ก๊อตใช่ไหมโอเคถ้าเป็นผู้ช่วยทั่วไปครับมันจะบังคับใน Conquest ครับ Conquest มันต้องลงผู้ช่วย8 ตัวแต่ว่ามันลงก๊อตได้แค่4 ตัวครับทีนี้มันจะเหลืออีก4 ที่ครับสำหรับตัวเฟลโลที่เราแล้วแต่จะจัดสรรนะฮะบางบอสบางตัวเนี่ยมันก็เก่งกับเราซะเหลือเกินนะฮะตบเฟลโลเราล้มเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ตัวชุบขึ้นมาด้วยมาช่วยหน่อย
ก็สองตัวหน้า แค่ไม่เอาผมสุดซอย โอเคขอให้ได้ขอให้โดนอ่ะงั้นเดี๋ยวไปคูโป้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วหลายๆคนน่าจะถามถึงคูโป้มากกว่าก๊อตอีกนะ โอเคเดี๋ยวพาไปไล่ดูคูโป้นะคูโป้ก็เดี๋ยวจะพูดถึงลูตะนะครับพูดถึงวาคารินพูดถึงลูตะวาคารินนะฮะแล้วก็ลากาน่านะอันนี้น่าจะตรงใจหลายๆคนนะทั้งที่ถามมาและยังไม่ได้ถามนะฮะเดี๋ยวรีวิว3ตัวนี้แล้วกันครับมาลูตะก่อนแล้วกัน เพราะว่าลูตะจะเข้ามาในเกมนะครับในวันที่30จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะเปิดไหมนะฮะแล้วก็วาคารีหน้าเว็บลิมิเต็ดก่อนนะลูตะนะครับสติลเดนลูตะจริงๆมันน่าจะเป็นชื่อคนละชื่อเนาะเป็น Kinder Garden อะไรสักอย่างนะ Kinder Garden หรืออะไรเนี่ยเนาะมันเข้ามาแล้วใครที่อ่านในเกมแล้วงงนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาอ่านตรงนี้แทน มาอ่านตรงนี้แทนจะเข้าใจง่ายขึ้นหรือเปล่านะ โอเคผมพยายามทำให้เข้าใจง่ายแหละลีดเดอร์นะครับได้เพนใครเอาไปไว้ตำแหน่งสายสุดนะครับก็จะได้เพนนะเผื่อใครเล่นสายเพนอยู่นะครับแล้วก็บอลเอฟเฟกต์นะครับได้คลิดาเมจเขียนสลับกันนี่ว่า DMG แก้เลยนะฮะบอลได้เป็นคลิดาเมจนะครับจริงๆมีก็ดีถูกไหมเพราะมันได้คลิดาเมจนะฮะถ้าอัพดาวเต็มก็ได้ 17%แอคแท็กอีก62นะครับมันก็ดูเป็นตัวที่จำเป็นต้องกดเอาสแตทใช่ไหมเอาสแตทนะฮะสายสัมพันธ์เนี่ยฮะมันสแตทมันดีฮะได้คลิดามแล้วก็ได้แอคแท็กแล้วก็สกิลนะครับสกิลอธิบายแบบง่ายๆที่สุดนะที่จะอธิบายได้สำหรับตัวนี้เป็นตัวที่เข้าใจยากซับซ้อนมากๆนะฮะก็เอาว่าถ้าสมมติว่าเรานะครับผู้กอบกู้นะฮะเรียกเราว่าเป็นผู้กอบกู้นะฮะไปโจมตีนะมันจะเรียกโปโปนะฮะออกมาโจมตีศัตรูซึ่งโปโปเนี่ยจะโจมตีศัตรูพร้อมติดดีบัฟให้ศัตรูไปด้วยเนาะมีดาเมจนิดนึงนะฮะแล้วก็มีดีบัฟนะครับก็แปะดีบัฟไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งดีบัฟเนี่ยจะสำคัญนะฮะดีบัฟนี้สำคัญเราจะต้องสะสมดีบัฟเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับเอาว่าที่ผ่านมาข้างบนเนี่ยคุณไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ครับมันนิดหน่อยเล็กน้อยมากนะฮะเราสนใจที่ว่าดีบัฟเนี่ยมันจะครบนะฮะ45สแต็กเมื่อไหร่นั่นแปลว่าตัวเนี้ยไม่ได้เหมาะกับการไปตีลูกน้องครับไปตีลูกน้องแป๊บเดียวมันตุยใช่ไหมสแต็กนี้มันไม่ได้ถูกสะสมนะฮะก็คือมันจะต้องสะสมสแต็กเนี่ยให้ได้เยอะๆเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมองเห็นเลยว่าเป็นบอสที่มันต้องยื้อหน่อยเนาะเพราะว่าเป้าหมายเราฮะเราจะต้องสะสมให้ครบ45สแต็กเท่านั้นเลยนะฮะก่อนหน้านี้คือแทบไม่ได้มีผลอะไรมันน้อยมากครับไม่ถึง 0.1% เลยด้วยซ้ำเนาะมันน้อยฮะมันต้อง45สแต็กพอ45สแต็กปุ๊บนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับให้มองตรงนี้ครับถ้าเราอัพแรงเต็มนะครับตัวสติลได้รู้ต่างนี้เนาะถ้าอัพแรงเต็มนะครับศัตรูนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม 30% นี่ครับโฟกัสแค่ตรงนี้ก็พอนะฮะ30% ตรงนี้ฮะแต่ว่ามันต้องเก็บสแต็กก่อนนะครับ45สแต็กเนาะข้อดีนะครับของอันนี้นะครับก็คือมันอยู่นานนะฮะดีบัฟนี้อยู่นาน60วินะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันคือเอาไว้ตีคอนเควสโดยเฉพาะนะครับคือศัตรูโดนดาเมจแรงขึ้นเนาะ 30% นะฮะเป็นเวลา60วิแบบนี้ครับซึ่งถ้าครบ60วิใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นจริงๆมันมีนะเดี๋ยวก่อนอ๋อไม่ได้อ๋อโอเคไม่มีอะไรก็คือ60วิใช่ไหมครับพอครบ60วิเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มสะสมสแต็กใหม่นะฮะ45สแต็กประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นในคอนเควสหนึ่งเต็มที่ก็อาจจะได้แค่2รอบนะใช้ดีบัฟนี้ได้2รอบต้องอัพแรงเต็มนะครับถ้าแรงไม่เต็มก็ไม่ได้แสดงผลสูงสุดเนาะมันจะอยู่ที่เริ่มต้นแค่ 18% เท่านั้นเองครับเราต้องการ 30% ก็ต้องอัพแรงเต็มนะครับแบบนี้สะสมให้ครบ45สแต็กอันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะก็คือเจ้าของโจมตีนะครับเรียกโปโปไปตีศัตรูติดดีบัฟสะสมไปเรื่อยๆจนครบ45พอครบ45ปุ๊บศัตรูโดนดาเมจแรงขึ้น 30% ติดไป60วินะครับอันนี้แบบง่ายๆที่สุดนะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอันนี้เป็นเอฟเฟกต์หลักเนาะก็คือทำให้ศัตรูโดนตีแรงส่วนเอฟเฟกต์อื่นๆนะฮะก็คือจะมีลบล้างความเสียหาย
อันนี้เป็นอมตะนะฮะก็คือถ้าเราตุยนะฮะมันจะมีนะฮะดาเมจสุดท้ายเราจะไม่โดนแล้วก็ได้อมตะไปด้วย 1.5 วินะครับแต่ว่าถ้าเป็นในอารีนามันจะเหลือแค่ 0.5 วิอันนี้สำหรับแรงเต็มแรงหนึ่งเท่ากันนะครับได้เท่ากันเนาะแล้วก็มีฮิลนะครับ 10%เนี่ยฮะเป็นเวลา 9 วิอ๋อไม่ใช่เพิ่มพลังโจมตีขอโทษอ่านผิดเพิ่มพลังโจมตี 10% 9 วินะครับแต่ว่าถ้าแรงเต็มก็ได้ 15 วิอันนี้คือต้องตุยก่อนนะฮะตุยก่อนถึงจะได้บัฟนี้นะถ้าไม่ตุยไม่ได้แอคแท็กตรงนี้นะครับแล้วก็ศัตรูที่อยู่ในรัศมี6 เมตรนะฮะจะติดสถานะลดความเสียหายที่โจมตีเจ้าของลง 20% ประมาณนี้อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตอนที่เราตุยนะฮะจะเกิด3 บรรทัดนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติตีคอนเควสอันเนี้ยส่วนใหญ่น่าจะไม่ได้ใช้นะเราไม่น่าจะตุยนะฮะในคอนเควสเนาะแล้วก็ให้มองตรงนี้เป็นหลักแล้วกันนะก็คือตีแรงขึ้น 30% นะครับแล้วก็มีคูลดาวน์นะฮะอยู่ที่120 วินะฮะที่แรงเต็มเนาะถ้าไม่อัพแรงเลยเนี่ยมันจะเป็น420 วิเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยต้องเล่นที่แรงเต็มครับแรงไม่เต็มเล่นไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ตัวเก่าอาจจะเวิร์กกว่าประมาณนี้ฮะเป็นตัวที่เล่นระยะยาวเล่นแบบต้องสู้ศัตรูแบบยื้อๆหน่อยก็มองเป็นตัวคอนเควสแหละนะครับเป็นตัวทำดาเมจได้แรงขึ้น 30% เนาะ60 วิประมาณนี้สำหรับรุตะนะฮะอย่าลืมสรุปแทนตัวไหนได้ไหมโอ้ยผมว่าแทนได้ทุกตัวเลยนะตัวเนี้ยตัวไหนที่มันบัฟดาเมจระยะเวลาแบบสั้นๆแล้วรอคูลดาวน์นานหรือบัฟไม่ถึง 30% ประมาณนี้ครับตัวนี้มันก็แทนได้หมดเลยครับแต่อนาคตมีตัวดีกว่านี้ อนาคตมีดีกว่านี้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเข้ามามันก็ดูจะเป็นเมตาแหละนะมันก็ใช้ได้กับทุกตัวโดยเฉพาะคอนเควสตัวที่มันยังไม่มีตัวเฉพาะทางเอาไปตบมันเนาะตัวนี้ก็เอามาเสียบแทนได้ตลอดประมาณนี้ฮะหลักๆใช้ในคอนเควสข้ามกิวดินแสงอะไรมากมืดไปเพนกวินดีครับสวัสดีคุณปังคุงด้วยครับสวัสดีคุณอามูมูด้วยครับไม่มีเวลคอปเข้าเกมมาน่ามีติดไว้ไหมเดี๋ยวถ้าไม่มีหรอจริงๆได้นะจริงๆจะกดเวลคอปเลยก็ได้ครับแล้วก็เดือนหน้าก็ข้ามไปรอกดเพนกวินอีกทีหนึ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันฮะคาทัดด้วยได้เลยโอเคครับก็2ตัวหน้าแค่ไม่เอาสุดประมาณนี้รูตะพอเห็นภาพเนาะเอาแบบง่ายสุดก็คือ45 สแต็กนะครับแรงเต็มศัตรูโดนแรงขึ้น 30% 60 วิแบบนี้เลยคูลดาวน์อยู่ที่120 วินะฮะประมาณนี้ในคอนเควสรอบนึงอาจจะได้ใช้สักแค่2 รอบนะคิดว่านะฮะน่าจะไม่ได้นานกว่านี้เผลอๆได้แค่รอบเดียวด้วยเผลอๆได้แค่รอบเดียวด้วยโอเคข้ามไปตัวต่อไปเดี๋ยวเอาลิมิเต็ดก่อนแล้วกันนะครับอีกตัวนึงนะฮะสติลเดนวาคารีนตัวนี้ไม่ซับซ้อนมากนะฮะลีดเดอร์ได้ ACC อันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะก็คือได้ลีดเดอร์ ACC ถ้าเอาไปใช้นะก็จับไว้ซ้ายได้ ACC นะฮะส่วนบอลนะครับบอลก็โอเคอยู่นะได้คริดาเมจนะครับถ้าอัพเต็มก็ได้ 17% นะ ACC ด้วยอีก62นะครับผล2 หน่วยเหมือนจะต้องเก็บนะเพื่อเอา ACC เอาสแตทเนาะแล้วก็ความสามารถนะฮะอันนี้ผมสรุปมาแบบสั้นเลยนะสั้นจุดจู่เลยจริงๆในเกมน่าจะยาวกว่านี้พอสมควรมันมีน้ำเยอะนี่ผมตัดน้ำทิ้งไปนะฮะก็คือง่ายๆเลยนะฮะตัวนี้เข้าใจโคตรง่ายนะครับเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ใส่ศัตรู 20% เป็นระยะเวลา10 วินาทีนะครับสกิลคูลดาวน์อยู่ที่70 วิง่ายไหมอันนี้โคตรง่ายได้ดาเมจง่ายๆเลยครับ20 วิได้ดาเมจ 20% นะครับ10 วิอันนี้แบบบัฟแบบง่ายๆเลยนะฮะบรรทัดบนบรรทัดแรกนี้เลยแต่ว่าข้อเสียคือคูลดาวน์มันนานครับคูลดาวน์มันนานมันได้ความเสียหายก็จริงแต่คูลดาวน์โคตรนานนะฮะ70 วิเนาะแล้วก็เมื่อเจ้าของจะกำจัดศัตรูครบ45 ตัวอันนี้มันต้องไปตีลูกน้องก่อนนะฮะ45 ตัวมันถึงจะได้บัฟนี้นะฮะบัฟนี้ชื่อบัฟว่าสายสัมพันธ์อันล้ำค่านะครับสะสมได้สูงสุดสะสมได้สูงสุด9 สแต็กนะฮะซึ่ง9 สแต็กนะครับเราจะได้อะไรบ้างนะความเร็วเคลื่อนที่ 3% ต่อ1 สแต็กนะครับถ้า9ก็คูณ9ไปนะฮะแล้วก็ฟื้นฟู SP นะครับบวก10 ต่อ1 สแต็กนะฮะแล้วก็โอเค
ไม่ใช่มันขั้นต้นคือได้มาก่อนเลยเนาะ10 หน่วยนะครับแล้วก็ต่อสแต็กก็คูณไปอีกแล้วก็บวกกลับมานะครับ10 ต่อ1สแต็กนั่นแปลว่าสูงสุด9สแต็กก็คือได้100นะอันนี้นะส่วนความเร็วเคลื่อนที่ก็ได้สูงสุด 30% นะครับต้องสะสมสแต็กมาแล้วก็เพิ่มระยะเวลาบัฟนะฮะอีก5 วินาทีต่อสแต็กก็คือยิ่งสแต็กเยอะนะครับยิ่งได้บัฟนานนี่ฮะซึ่งมันจะไปช่วยข้างบนด้วยไหมช่วยเกี่ยวนะฮะเกี่ยวมันได้5 วินาทีต่อสแต็กถ้าสมมุติว่าเราได้9สแต็กก็คืออีก45 วิบวกกับ10 วิเป็น55 วิมันก็ครอบคลุมอยู่เท่ากับว่ามันได้เพิ่มความเสียหาย 20% 55 วิถูกไหมครับแต่ว่าข้อเสียก็คือต้องตีศัตรูนะครับต้องตีศัตรูถ้าเราอัพแรงเต็มเราจะลดจำนวนศัตรูในการตีเพื่อสะสมสแต็กได้นะฮะก็คือถ้าแรง9นะเราตีศัตรู15 ตัวตีศัตรูกำจัดนะครับก็คือต้องตีให้ตุยนะฮะตีลูกน้อง15 ตัวได้สแต็ก1สแต็กเราต้องสะสมให้ครบ9สแต็กเนี่ยฮะเราก็จะได้บัฟเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะประมาณนี้แปลว่าไปเล่นคอนเควสได้ไหมต้องเป็นคอนเควสที่มันมีลูกน้องบ่อยๆเนาะถ้ามันไม่ค่อยมีลูกน้องโผล่มาทีละ3 ตัว5 ตัวอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์นะครับตัวนี้ก็จะบัฟได้แค่20เนาะ20% นะครับเป็นเวลา10 วิไม่ค่อยเวิร์กกับคอนเควสที่มันไม่ได้มีลูกน้องนะฮะนอกจากว่าเป็นคอนเควสที่มันมีลูกน้องเยอะตัวเนี้ยจะได้หยิบไปใช้ประมาณนี้ไม่งั้นบัฟมันจะสั้นมากฮะบัฟมันได้แค่10 วิเนาะมันจำเป็นต้องตีลูกน้องเยอะๆทีเนี้ยถามว่าตัวนี้เหมาะกับอะไรเหมาะกับลงดัน เหมาะกับลงดันนะได้ความเร็วนะฮะได้เคลื่อนที่เร็วได้ฟื้นฟู SP ได้บัฟโจมตีนะครับประมาณนี้ได้หลายอย่างอยู่แต่ข้อเสียคือต้องตีลูกน้องเยอะๆครับก็อดเฟลโลมังกรน่าเปิดจริงๆน่าเปิดอยู่นะเดี๋ยวไปเล่าในก็อดนะฮะวันนี้คุณเดอะเรดแรบบิทด้วยนะครับเดี๋ยวไปเล่าเดี๋ยวเล่าก็อดดีกว่าหน้าบอสให้ได้กล่องบอส 6,000 กล่องได้ตั๋ว300 ใบสู้ๆครับขยันหน่อยสวัสดีคุณพีด้วยนะครับตัวนี้จะไม่เหมาะกับการเล่นคอนเควสในช่วงนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีลูกน้องลูกน้องน้อยนะฮะก็นั่นแหละกดมาเล่นอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอามาลงดันบัฟดีไหมผมว่าบัฟเฉยๆนะผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับผมว่าไม่ค่อยได้ใช้เพราะบัฟมันก็ไม่ได้แรงนะฮะบัฟมันแค่ 20% เองบัฟแค่ 20% แถมแล้วระยะเวลาสั้นมากมีเงื่อนไขต้องตีศัตรูให้ตุยเยอะๆนะฮะถึงจะได้ขยายเวลาบัฟให้นานขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยกดมานะฮะเพื่อเอาสแตทก็พอนะครับสายสัมพันธ์แค่นั้นแหละน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่โอเคนะครับประมาณนี้ส่วนว่าถ้าจะมาเข้าในเกมก็อันนี้ผมลองปักคร่าวๆนะฮะน่าจะเข้าเกมวันที่10 กันยานะครับโอ้โหรอกันยาวๆเลยนะถ้าใครไม่ไหวกันหน้าเว็บก็รอกดในเกมก็ได้นี่นะเหมือนเป็นตัวสะสมอะครับตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้นอกจากมันมีคอนเควสที่มันเฉพาะทางจริงเนาะมีลูกน้องเยอะๆซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับนะฮะไปต่อลาดาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะลาดาจริงๆมันจะเป็นตัวที่คล้ายๆออร่าแบล็กความสามารถคล้ายๆออร่าแบล็กเป็นคูโป้ที่คล้ายๆก็อดโอเคแล้วก็แม่มดนะฮะแม่มดก็อารมณ์ประมาณอะไรประมาณเชอร์รี่บอสซอมจูราเต้นะครับคูณ2ประมาณนั้นนะฮะเก่งกว่าประมาณ2 เท่านะฮะก็ต้องกดนะฮะแม่มดอันนี้ผมปักสีแดงไว้ให้เลยนะคือเชอร์รี่บอสซอมทำอะไรได้ตัวนี้ทำได้เหมือนกันหมดนะฮะแล้วก็คูณ2เข้าไปนะครับโคตรเก่งมันน่าจะต่างกันตรงแค่ไอ้ตรงดาเมจธาตุดินใช่ไหมศัตรูธาตุดินไม่มีตรงนั้นแต่อย่างอื่นมันดีกว่าครับอย่างอื่นดีกว่าตัวนี้เก่งกว่านะฮะแทนได้เลยแทนเชอร์รี่บอสซอมได้เลยสำหรับแม่มดตัวนี้นะครับแล้วก็ไปคูโป้ดีกว่านะฮะลิมิเต็ดตัวอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะถ้าใครอยากดูล่วงหน้าเดี๋ยวเข้ามาดูได้ตอนนี้ผมอัปเดตข้อมูลให้ถึง Nebulous แล้วนะครับอันนี้เป็นลิมิเต็ดล่าสุดของเซิร์ฟเกาหลีนะครับมาคูโป้ฮะตานโมจิเปิด160อีกแล้ว ทุกตัวแน่นอนโอ้ยข้ามบังก็ดีนะ วันนี้คุณเอพ็อกด้วยนะครับข้ามบังก็ได้นะมาฮะวาปูลิสตอนนี้เข้ามาแล้วใช่ไหมฮะส่วนลากาน่าผมปักวันหรือยัง
ลากาน่านะเดานะครับเดานะอันนี้เดานะย้ำนะเดานะฮะว่าจะเข้า13สิงหาถ้าเข้ามาก็ดีนะครับเข้ามาก็กดให้ได้แล้วกันตัวนี้นะฮะลากาน่านะครับเก่งยังไงตัวนี้บีฟสั้นๆก็คือทำให้เราอมตะได้นะฮะตัวนี้นะอมตะได้เล่นได้หมดนะครับอารีนาก็ได้อารีนาก็ได้ PVE ก็ได้มีดาเมจด้วยนะฮะก็เนี่ยครับมันมาถึงนะฮะจะสาบเราเลยฮะกลายเป็นซอมบี้นะครับสาบให้เราให้เจ้าของนะฮะเพื่อสร้างความเจ็บปวดนะครับเราจะติดคำสาบนะฮะแล้วก็สาบเรานะไม่ได้สาบศัตรูนะสาบเราเลยนะฮะสาบเจ้าของนี่แหละจะแสดงผล15วินะครับจะลดเลือดลงไปเรื่อยๆนะครับทุกๆ1วินาทีนะฮะลด 5% ลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าอัพแรงเต็มเลือดจะลดลงน้อยลงนะฮะเหลือ 3.5% ต่อ1วินาทีนะครับแล้วก็จะมอบบัฟให้นะฮะเพิ่มความเสียหายที่ทำศัตรูเพิ่มขึ้น 5% ต่อวินาทีนะครับทบไปเรื่อยๆสูงสุดก็คือ75วินะครับ1วิเพิ่มขึ้น 5% 2วิก็กลายเป็น 10% 3วิเป็น 15% ขึ้นไปแบบนี้นะครับยิ่งอยู่นานยิ่งแรงนะฮะแล้วก็เลือดนะครับจะไม่มีวันลดต่ำกว่า1เลยนะฮะก็คือเป็นอมตะนั่นเองนะฮะในตราบใดที่ยังอยู่ในระยะเวลาของบัฟนะครับแล้วก็เมื่อสิ้นสุดผลเอฟเฟกต์นะครับหลังผ่านไป15วินะครับจะเริ่มฟื้นฟูเลือดให้เจ้านายคืนนะครับ 5% ถ้าอัพแรงเต็มก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 35% นะครับอันนี้ฮิวนะฮิวขึ้นมา 35% แล้วก็จบสิ้นนะครับมีคูลดาวน์อยู่70วินะครับถ้าทำลดคูลดาวน์คูโป้มาตรงนี้ก็ลดได้นะฮะลดได้เหลือเท่าไหร่775ตรงนี้จะเหลือประมาณ 52.5 นะครับ 52.5 วิประมาณนี้นะครับแปลว่าดาเมจเดือดแต่มันต้องใช้เวลาเนาะค่อยๆค่อยๆแบบบิวขึ้นไปค่อยๆบิวความเจ็บปวดยิ่งเจ็บปวดก็ยิ่งแรงนะฮะแรงขึ้นทุกๆ1วินะเพราะฉะนั้นตัวนี้เก่งมากแล้วก็อมตะด้วยนะครับมีระยะเวลาอมตะนะประมาณนี้นะครับอยู่ได้15วิโอเคตัวนี้เป็นตัวที่เข้าใจง่ายนะฮะเล่นคำอธิบายก็เข้าใจง่ายไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ต้องมาเถียงกันว่าเอ้ยมันความสามารถอันนู้นมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ตัวนี้เข้าใจง่ายเลยง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะคือเก่งนะครับแล้วก็เป็นตัวเมตายาวๆเลยครับทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะสำหรับตัวนี้นะฮะลากาน่าก็กดให้ได้แต่ว่าลีดเดอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลีดเดอร์เป็นหลบนะสำหรับเฉพาะทางบางคนเท่านั้นเนาะที่เล่นหลบแต่ว่าก็ไม่ต้องจับลงลีดเดอร์แค่นั้นเอาตัวอื่นไปลงลีดเดอร์แทนนะฮะลีดเดอร์ได้หลบเนาะส่วนสแตทนะครับได้เป็นเด้งเลือดนะครับ HP Recovery แล้วก็ได้เพน2 อย่างนะครับโอเคถามว่าต้อง7ไหมต้อง7ดาวไหมจริงๆมันดูมันไม่จำเป็นต้อง7ก็ได้เนาะการอัพดาวมันเหมือนมันจะเพิ่มการฮิลอย่างเดียวเพิ่มการฮิลกับการลดเลือดประมาณนี้ผมว่ามันเล่นได้ตั้งแต่ดาวแรกแล้วอะตัวเนี้ยลากาน่านะแต่เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกทีนะอันนี้ผมก็ข้อมูลสักประมาณ 90% แล้วกันแต่ถ้าสมมติว่าอัพเต็มอย่างน้อยคุณก็ได้สแตทไงได้สแตทได้เพนได้ HP Recovery เพิ่มเนาะแล้วก็ได้เลือดเด้งเพิ่มเลือดลดลงต่อวิน้อยลงลดน้อยลงนะฮะแล้วก็เด้งเลือดเยอะขึ้นตอนที่สิ้นสุดบัฟประมาณนี้ฮะต้องกดฮะตัวนี้เข้าเกมด้วยตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับเป็นคูโป้ตัวธรรมดาเข้าเกมไปตัวต่อไปนะตัวนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับลากาน่านะแล้วก็ต่อไปเป็นคาทัสนะครับคาทัสตัวนี้ซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้าใจยากกว่าไอตู้ที่กำลังจะเข้ามาตัวนี้เข้าใจค่อนข้างง่ายกว่าสแตทลีดเดอร์ได้เพนนะครับบอลได้เป็น SP Recover จากการโจมตีปกติแล้วก็ได้เพนนะครับหลังๆมันได้เพนหลายตัวเนาะติดกันเลย2ตัวได้เพนนะฮะคาทัสนะครับจะเป็นตัวที่มีบัฟแล้วกันนะฮะคร่าวๆก่อนมีบัฟนะฮะมีบัฟแล้วก็มีดาเมจมีบัฟด้วยมีดาเมจด้วยแล้วก็มีเด้ง SP ด้วยนะครับเดี๋ยวดูมันจะประมาณไหนนะนี่ฮะทุก3วินะครับจะปล่อยโซ่4เส้นเอาโซ่ฟาดนะฮะเอาโซ่ฟาดนะฮะปล่อยโซ่4เส้นนะฮะสูงสุด10เส้นสูงสุดนี้เกิดจากอะไรเกิดจากการอัพดาวนะครับยิ่งอัพดาวเยอะยิ่งปล่อยโซ่เยอะเนาะทุก3วินะครับโจมตีศัตรูระยะ6เมตรนะครับสร้างความเสียหายเป็นธาตุมืดนะครับโซ่แต่ละเส้นนะครับจะสร้างความเสียหาย 120% ของพลังโจมตีของเจ้าของนะครับ
แปลว่าใช้ Attack ของเราด้วยนะฮะในการทำดาเมจเนาะคล้ายๆกระต่ายเลยใช่ไหมแล้วก็หากโจมตีเป้าหมายเดิมนะครับตั้งแต่2เส้นขึ้นไปนะความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเส้นละ 30% นะครับแล้วก็ได้สูงสุด5เส้นที่ไปทิ่มในตัวเดียวเนาะมันจะอั้นไว้ครับที่5เส้นเนาะความเสียหายรวมนะครับมันจะทบไปเรื่อยๆครับสูงสุดอยู่ที่ 240% นะฮะเป็นตัวที่ทำดาเมจได้นะครับเพราะว่าใช้ Attack เราเป็นฐานเนาะเพราะฉะนั้นสเกลความเก่งตามเราไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็โซ่แต่ละเส้นนะครับจะลด SP ศัตรู15 หน่วยนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูให้เรานะฮะ7หน่วยนี่ไงมันมีการฟื้นฟู SP ครับก็คือไปดูด SP จากศัตรูมาให้เรานะไปดูด15มาฟื้นให้เรา7นะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย3เท่านะฮะแก่ศัตรูระดับทั่วไปแล้วก็ Elite นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับเมื่อเจอบอสนะครับหรือว่าศัตรูที่เป็นท่าแสงนะฮะเมื่อมีบอสหรือว่าศัตรูท่าแสงอยู่ใกล้ๆนะฮะจะใช้โซ่ล็อกศัตรูนะครับลดความเร็วเคลื่อนที่ 99% นะครับเป็นเวลา2 วิคือเดินไม่ออกนะฮะดีบัฟนี้นะทำให้ศัตรูแบบเคลื่อนที่เหลือ 1% นะครับแล้วก็มีสุนัขล่าเนื้อโจมตีสร้างความเสียหาย 370% นะครับถ้าอัพแรงเต็มความแรงตรงนี้ปรับเพิ่มเป็น 640% นะครับแล้วก็ฟื้นฟู SP ให้เจ้าของด้วย 30% นะครับแล้วก็ศัตรูนะฮะจะโดนเจ้าของโจมตีแรงขึ้น 20% นะครับเป็นเวลา5 วินาทีนะครับคูลดาวน์สั้นมาก45 วิเท่านั้นเองนะครับนี่ฮะมีบัฟด้วยมีดาเมจด้วยนะฮะแล้วก็มีเด้ง SP ด้วยค่อนข้างครบเครื่องสำหรับตัวนี้เนาะถือว่าเก่งเลยเป็นความสามารถที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะฮะแต่ดูแล้วความสามารถแม่งเก่งระดับตัวลิมิเต็ดได้เลยนะตัวนี้ฮะคาทัสกาลากาน่า2ตัวเนี้ยคือตัวที่โคตรเก่งในตัวที่เป็นเฟลโลตู้ปกตินะฮะก็ควรจะมีทั้งคู่นะครับสวัสดีพี่หมีโชฟี่ด้วยครับสวัสดีครับนี่นะ2ตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูผมคิดว่าลากาน่าอาจจะเดือนหน้าแล้วนะอาจจะเดือนหน้าดองตั๋วดีๆนะครับถ้ามาแล้วเราไม่มีตั๋วนี่เดือดร้อนนะเดือดร้อนแน่นอนตัวนี้เนาะแต่ว่ามันก็เป็นตู้ปกติแหละถ้าสมมติเราไม่ทันเราก็กดในเดือนต่อไปได้เนาะแต่ว่ามันมาแล้วอ่ะเราก็อยากได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะฮะเล่นให้สนุกดองให้เราพร้อมกดในเดือนหน้านะก็จะมัน ก็จะเล่นได้สนุกไปต่อได้นะถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะท้อไปซะก่อนเนาะประมาณนี้ส่วนคาทัสก็น่าจะต่อจากลากาน่าเลยเลี้ยงต่อกันเลยนะครับเลี้ยงต่อกันไปประมาณนี้ครับปูโป้นะฮะจบปูโป้ลิมิเต็ดจบปูโป้ธรรมดานะฮะมากลับมานี่ครับลากาน่าคือตัวที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนาะแล้วก็คาทัสตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วแล้วก็คูโป้ก็จะหมดเกมแล้วด้วยนะฮะถ้าเราเร่งมาทีละคู่นี่อีก 2-3 เดือนน่าจะหมดแล้ว ตามเกาหลีทันนะฮะทันแบบแนบเนื้อเลยนะฮะตอนนี้นะโอเคไปต่อที่ก็อดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูในเกมแป๊บเดี๋ยวขอเช็คบัฟกันโอเคบัฟผมใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบัฟเหลือ30 นาทีเดี๋ยวขอกดเพิ่ม1 อันแล้วกัน1 ชั่วโมงช่วงนี้ขวดไอเนี่ยฮะไม่ใช่น้ำมะนาวนะฮะผมหมดนะครับครับไม่ทันเลยนะใช้โคตรเยอะต่อวันเปิดหลังไต้หวันครึ่งปีตัวกระชาแซง เร่งสปีดจัด โคตรแว้นอ่ะเพิ่มไทยอย่างแว้นอ่ะไวเกินมันทุกเดือนหมายถึงเติมเกิน นี่แหละมันต้องกัดฟันข้ามบ้างอ่ะผมว่าโอ้แล้วกดทุกตัวก็ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวฮะไม่ใช่ทุกคนจะไหวอะเด็โอเคมาถึงก็อดดีกว่านะครับจบแล้วนะคูโป้นะฮะใครไม่ทันเดี๋ยวลองย้อนดูนะครับโอเคส่วนเป้าหมายนะของคูโป้จริงๆ2 ตัวนี้เมื่อกี้ที่เล่าไปนะครับผมว่ามันไม่ได้สำคัญอ่ะทั้งรูตะที่เข้ามาในเกมนะครับจะไม่กดก็ได้นะครับไม่กดก็ได้ตัวอื่นถ้าสมมุติว่าใน Conquest มันยังเป็นตัวที่เราใช้คูโป้ตัวอื่นที่มันเป็นเฉพาะทางได้เนาะอย่างเช่นตัวหน้าตัวนี้แหละตัวเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นธาตุมืดใช่ไหมครับเป็นธาตุมืดเป็นเดวิลอย่างเงี้ยเรายังสามารถใช้ไดนาได้สามารถใช้เนบิวลัสได้ผมว่ารูตะก็ไม่ได้สำคัญแล้วกันสำหรับผมว่าไม่ได้สำคัญนะครับแต่ว่าการที่กดมามันอาจจะมีภาพว่าเราเฉือนชนะได้แล้วกันครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสอ่ะผมว่าข้ามได้สำหรับรูตะนะแล้วก็วาคารีนครับวาคารีนก็ดูไม่ได้มีภาพในคอนเควสสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคอนเควสมันไม่ค่อยมีลูกน้องนะครับก็จะข้าม
ก็ข้ามได้ แต่ถ้าใครจะเอาไปลงดันอะไรกดมาเล่นก็ลองดูครับผมว่ามันก็น่าจะโอเคในการลงดันจบดันไวขึ้นเพราะมันมีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยใช่ไหมก็น่าจะจบดันดีขึ้นครับเป็นตัวที่ฟาร์มได้ดีขึ้นตีลูกน้องเยอะๆนะถึงจะได้บัฟนานหน่อยนะฮะเป็นตัวลงดันนะครับแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรทุกวันนี้ลงดันชีวิตสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ข้ามได้นะครับข้ามไปแล้วก็ตู้หน้าก็น่าจะเป็นไม่แน่อาจจะเป็นเฟสติวัลอะไรมาแล้วก็ลาดาชุดแต่งงานเนาะอาจจะเป็นตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นแม่มดก็ต้องอีกสัก2 เดือนนะฮะถ้าดูตามภาพเนี่ยถ้าตามทันแล้วเกมจะขายอะไรต่อ ไม่รีบปิดหนีสวัสดีคุณสไตล์เอ็มด้วยนะครับเขาก็ต้องเร่งเกาหลีให้ทันเราเปล่านะเกาหลีอัปเดตเดือนละครั้งนะจะมีภาพนั้นป่ะ เกาหลีนี่แบบอึดอัดสุดๆอ่ะกว่าจะอัพแพทหนึ่งนะโอเคครับของคูโปลิมิเต็ดดูแล้วภาพยังค่อนข้างระยะยาวนะถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะจะข้ามก็ข้ามไปนะครับหรือว่าถ้าเราอยากกดมาลองเล่นก็กดไปแต่ให้เห็นภาพว่า2ตัวนี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วกันนะแต่สำหรับคนที่รอกดในเกมนะครับผมว่ากระต่ายเนี่ยน่ากดมากกว่าถ้าเป็นผมจะข้ามรูตะนะฮะมากดกระต่ายนะฮะสำหรับคนที่กดในเกมอย่างเดียวนะไม่กดหน้าเว็บนะฮะผมว่ากดกระต่ายไว้ดีกว่าครับดีกว่ารูตะแน่ๆนะฮะเพราะว่ากระต่ายทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เลยครับทุกวันนี้ในเซิร์ฟเกาหลีนะยังใช้อยู่เลยครับส่วนรูตะไม่ค่อยเห็นแล้วฮะไม่ค่อยเห็นใครใช้สวัสดีคุณเซสเซอร์ด้วยครับเราก็อัปเดตนำเกาหลีได้ด้วย ไม่ต้องรอได้เหรอ เฮ้ยจริงเหรอเราอัปเดตแซงเกาหลีได้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวเราแซงเกาหลีกลายเป็นเซิร์ฟพ่อเลยใช่ป่ะ โอเคครับโอเคมันจะมีภาพนั้นจริงๆใช่ไหมตู้ในเกมสปีดเท่าเดิมส่วนหน้าเว็บจะเริ่มวนตัวเก่าใช่ผมก็คือคิดไม่ถึงเลยจริงอาจจะแบบหน้าเว็บเป็นวนตัวเก่าอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันก็ขายค่อนข้างยากอยู่นะถ้าเป็นตัวเก่าแต่ถ้าแบบคิดอะไรไม่ออกก็วนขายตัวเก่านะ มันเอาของเก่ามาเซลล์ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคแต่ไม่แน่มันอาจจะไม่มีกาชาหน้าเว็บแล้วก็ได้นะแบบขายในแพ็คเซลอะไรเงี้ยวนขายในแพ็คเซลให้เราแบบไปหวังจากนี่เนาะ1% 0.2%อะไรพวกนั้นไปนะตัวเก่าเอามาขายคนเล่นใหม่ถ้ามีทำไมมีบรรทัดล่างถ้ามี โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับคูโป้นะฮะแล้วก็ตัวก๊อตมาเราพูดถึงตัวก๊อตดีกว่าตัวก๊อตเนี่ยผมบอกก่อนนะครับคือข้อมูลหลายๆอย่างต้องบอกว่ามันมีความซับซ้อนค่อนข้างมากสำหรับเกมนี้เนาะในตัวก๊อตคือบางอย่างแม้แต่เป็นภาษาเกาหลีเองครับมันก็มีความคลุมเครือบางอย่างมันต้องเทสนะ บางอย่างมันต้องเทสถึงแม้มันจะเขียนมาเราเข้าใจแบบนึงแต่10 คนอ่านเนี่ยบางที10 คนเข้าใจ10 อย่างทีเนี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูในรายละเอียดกันนะฮะว่ามันประมาณไหนเนาะสำหรับแผนก่อนแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากแผนก็คือเดี๋ยวใครที่กดในเกมนะครับวันที่30วันพฤหัสนี้นะฮะจะมีเวลคอฟเฟอร์แล้วก็ออร่าแบล็กนะส่วนตัวผมว่ากดเวลคอฟเฟอร์ได้นะครับแต่ออร่าแบล็กไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะกดด้วยความที่มันเป็นตัวซับนะถ้าเราอยากได้ตัวซับนะครับก็แล้วแต่ละกันนะฮะแต่ผมคิดว่าผมข้ามออร่าแบล็กหน้าเว็บนี่ผมข้ามไปแล้วนะฮะเพราะว่ากดแล้วไม่มาก็ข้ามนะฮะส่วนในเกมเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมน่าจะไปกดกิลตินนะฮะแต่ว่าคำแนะนำจริงๆถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีงบไหวนะครับจะข้ามก็ข้ามได้สำหรับ2ตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปรอกดในเกมนะครับเวลคอฟเฟอร์เอาแบบสายงบน้อยสายฟรีก่อนละกันนะครับคุณกดเวลคอฟเฟอร์มาก็เติบโตเนาะแต่ว่าก็เตรียมแผนดีๆครับคือการจะกดเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเรามีก็อดซาเฟียเก็บไว้บ้างไหมนะฮะมีกุญแจเหลือไหมกุญแจเมมกุญแจลานิต้านะครับคือถ้ากดมาแล้วไม่ปั้นเลยนะฮะมันแค่พอเล่นได้แบบหวานเย็นแต่ว่าถ้าจะเล่นแบบให้มันแทนตัวก๊อตตัวเก่าของเราได้มันต้องปั้นฮะมันต้องปั้นเยอะๆอย่างน้อยก็ต้อง6 ดาว7 ดาวขึ้นนะครับถึงจะเห็นผลว่ามันเก่งกว่าตัวเก่านะฮะแต่ถ้าแบบเป็นผู้เล่นใหม่เป็นผู้เล่นใหม่เล่นหวานเย็นจริงๆการกดเวลคอฟเฟอร์มาคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าเก่งถ้าเทียบ1 ดาว 2 ดาวยังไงเวลคอฟเฟอร์เก่งกว่าตัวที่มีข้างบนอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยคุณเอาเวลคอฟเฟอร์1 ดาว 2 ดาวไปเทียบกับก๊อต6 7 ดาวอย่างเงี้ยครับมันสู้กันไม่ได้หรอกครับ6 7 ดาว
ความสามารถมันครบฮะแต่เวลคอฟเฟอร์ความสามารถมันแหว่งฮะประมาณนี้ละกันประมาณนี้สำหรับผู้เล่นใหม่น่ากดนะฮะส่วนผู้เล่นเก่านะฮะคุณดูว่ามีทรัพยากรดองพอจะปั้นไหมถ้าพอก็จัดไปนะครับกดมา1ตัวแล้วก็ปั้นตามทรัพยากรที่เรามีมันโอเคครับปั้นมาเล่นเวลคอฟเฟอร์ได้นะฮะก็มันเหมาะกับตรงไหนจริงๆลงดันอะไรทั่วไปมันโอเคนะครับลงดันได้เลยนะกับการที่แบบเราต้องสู้ศัตรูแบบยื้อหน่อยเพราะว่าน้องจะจำเป็นต้องมีเวลาในการเก็บสแต็กนะครับเก็บบัฟเก็บสแต็กแล้วจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะยิ่งสแต็กเยอะก็ยิ่งเก่งนะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไปเล่นแบบอะไรอะบอสฟิลอย่างเงี้ยไปเล่นบอสฟิลหรือว่าไปลงดันอะไรที่มันจบเร็วอย่างเงี้ยเวลคอฟเฟอร์ไม่ค่อยเห็นผลนะสมมติว่าผมเอาเวลคอฟเฟอร์มาลงดันเงินอย่างเงี้ยคือไก่เลยฮะไก่เลยมันบัฟช้าครับอย่างเวลคอฟเฟอร์เนี่ยแพ้ตัวเซราฟีน่าได้ซ้ำครับแพ้แบบแพ้ยับเลยฮะสู้ไม่ได้เลยครับเซราฟีน่ามาถึงบัฟเลยเวลคอฟเฟอร์นี่ต้องรำก่อนนะฮะกว่าจะได้บัฟอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มครับประมาณนี้แต่ถ้าลงดันเมมลงดันเคออสอะไรอย่างเงี้ยเวลคอฟเฟอร์โอเคพอได้นะครับประมาณนี้เอาไว้ลงดันยากๆเนาะที่ใช้เวลานานๆหรือว่าลงคอนเควสนะครับลงคอนเควสก็ยังได้ยาวๆนะถ้ากดตอนเนี้ยครับกดวันพฤหัสนี้เนาะผมมองว่าภาพในการใช้เวลคอฟเฟอร์ยังยาวนะครับในการเล่นคอนเควสนะน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะคือผมไม่ได้มองว่า2ตัวเนี้ยมันมาแทนเวลคอฟเฟอร์แต่อย่างใดผมมองว่ามันลงด้วยกันนะสมมตินะใครที่แบบจะเอาเมตานะไปกด2ตัวนี้มานะครับแล้วคุณมีเวลคอฟเฟอร์อยู่มันก็เล่นด้วยกันนั่นแหละครับมันก็เอาไปลงด้วยกันนั่นแหละครับก็ได้ไปด้วยกันยาวๆนะฮะประมาณนี้ก็ยังได้ใช้อยู่นะฮะแล้วก็คนที่รอเพนกวินนะครับถามว่ากดเวลคอฟเฟอร์ได้ไหมผมว่ากดได้นะฮะเพราะว่าคุณลองดูระยะเวลานะวันนี้วันที่27นะครับวันนี้วันที่28กรกฎาคมนะอีก1เดือนนะฮะอีก1เดือนออเซจ้าเพิ่งมาหน้าเว็บนะครับถ้าเราไม่ได้กดหน้าเว็บอยู่แล้วครับคุณต้องรอไปถึงนู่นเลยครับ24กันยาฮะกว่าจะเข้าเกมครับมีระยะเวลาดองตั๋ว2เดือนนะผมว่ากดเวลคอฟเฟอร์ปั้นมาก่อนครับจนเนี่ยกว่าเพนกวินจะเข้าครับ24กันยาครับไม่รู้คุณจะอยู่ถึงหรือเปล่านะฮะกดไปเถอะนะฮะอย่างน้อยกดมาก็ได้เล่นก่อนกลัวว่าเดี๋ยวพอไม่เล่นเวลคอปเปอร์นะครับรอไปกดเพนกวินสุดท้ายเลิกก่อน ประมาณนี้กดไปเถอะนะเวลคอปเปอร์นะอันนี้พอให้เห็นภาพนะครับ2เดือนคุณดองทันอยู่แล้วนะครับสบายกดเวลคอปเปอร์ดองอีก2เดือนนะฮะรอไปกดเพนกวินวันที่24กันยาประมาณนี้ ทันไหม2เดือนผมว่าทันดองทันเดี๋ยวผมค่อยโหลดเกมมาเล่นใหม่ตอนเพนกวินเข้าเกมโอเคโอเคครับประมาณนี้ฮะสำหรับคนที่กดในเกมอย่างเดียวเนาะแต่ว่าถ้าใครแบบบาลานซ์กดในเกมด้วยกดหน้าเว็บด้วยแล้วยังไม่มีเวลคอฟเฟอร์น่าจะยูนิคหน่อยนะ กลุ่มนี้นะฮะถ้ายังไม่มีเวลคอฟเฟอร์แล้วกดหน้าเว็บด้วยจริงๆอันนี้แอบหนักใจนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าคุณกดเวลคอฟเฟอร์มานะครับแล้วเพิ่งมาปั้นเนี่ยแล้วไปรอเพนกวินเข้ามาคุณอาจจะมีทรัพยากรไม่พอในการปั้นเพนกวินนะครับวันที่24นะสิงหามันมีเวลาเดือนนึงอาจจะดองกุญแจไม่ทันนะครับอาจจะดองกุญแจไม่ทันอันนี้ก็ลองชั่งใจดูนะครับลองชั่งใจดูผมว่าเผลอๆไปกดไอ้นี่ฮะไปกดถ้าจะกดหน้าเว็บยังไงดีถ้ามีงบไหวกด2ตู้ถ้ามีงบไหวกด2ตู้นะเหมือนผมแล้วกันงบประมาณผมแล้วกันถ้าผมกดได้เดือนละ1ตัวผมจะเลือกตอนนี้นะผมเลือกกิลตินตัวหน้าเดี๋ยวเลือกกิลตินนะฮะไรมาผมข้ามนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปกดอีกทีกดเพนกวินแบบนี้แล้วกันงบไหวเดือนละตัวนะฮะผมจะปั้นประมาณนี้ปั้นประมาณนี้เวลคอฟเฟอร์ผมกดไปแล้วเพราะนั้นไม่มีปัญหานะครับแต่เดี๋ยวกำลังจะมีปัญหาตอนกิลตินนี่แหละนะฮะเพราะตังค์หมดแล้วแม่งมาสิ้นเดือน ยังไม่ขึ้นเดือนใหม่นะครับจะมีปัญหาตรงนี้แหละนะแต่ว่าอะไรมากเดี๋ยวผมข้ามอยู่แล้วเพราะนั้นไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว27สิงหาค่อยไปกดเพนกวินก็ได้อยู่นะประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็ข้ามเลยอาจจะข้ามเล็กซิเฟอร์นะครับผมอาจจะข้ามแล้วก็ไปกดอีกทีก็กดลูซี่ประมาณนี้ฮะก็กดแค่เดือนละตัวก็จะเป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้ทีนี้สายฟรีสรุปนะครับสายฟรีสายงบน้อยเวลคอฟเฟอร์เข้าเกมกดได้เลยนะครับจริงๆกดได้เลยกดได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกคุณมีระยะเวลานะครับในการดองทรัพยากรอีก2เดือนกว่าจะไปกดเพนกวินในเกมนะครับอีก2เดือนนะฮะ
เดี๋ยวมันจะเปื่อยเอานะฮะกดมาเล่นหน่อยนะให้ไอดีมันมีความสดใหม่หน่อยประมาณนี้ฮะแล้วก็ที่เหลือข้ามไปได้หมดเลยครับออร่าแบล็กกิลตินไลมานะฮะข้ามไปหมดเลยนะฮะปล่อยให้2 เดือนเนี่ยเป็นช่วงเวลาฟาร์มนะครับเก็บทรัพยากรนะแล้วก็ค่อยไปโถม EP ตอนเพนกวินนะครับประมาณนี้ก็ได้ครับผมตามผมใช่ไหมโอเค ตอนนี้ดองยาวไม่กดแจเหลือดีครับ เดือนเดียวผมได้บัตร200 ใบใช่ป่ะอย่างนั้นก็ถือว่าไวนะถือว่าฟาร์มไวอยู่นะเดือนละ200 ใบอ่ะมาครับเดี๋ยวมาดูกิลตินจริงๆกิลตินเป็นที่ถกเถียงกันโคตรเยอะเลยนะแต่ผมอ่ะพยายามหาซอสหลายๆที่หลายๆแหล่งแล้วก็พยายามแปลให้มันแบบทุกมิตินะแปลแบบตรงๆแปลแบบตรงๆแล้วก็ไปดูรีวิวของคนเกาหลีอะไรเนาะเอาข้อมูลหลายๆอย่างประกอบนะแต่สิ่งที่มันมีประเด็นอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตรงแรง7ตรงนี้นะตรงแรง7ตรงเนี้ยที่เป็นประเด็นถกเถียงกันเยอะนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวดีกว่าอันนี้ผมไฮไลท์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ดูง่ายขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวผมเริ่มจากกิลตินก่อนนะฮะเป็นการรีวิวสั้นๆแล้วกันของกิลตินนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยของกิลตินนะครับมันจะต้องเก็บสแต็กนะฮะของกิลตินนะเป็นตัวที่ต้องเก็บสแต็กคือใครที่เล่นเวลคอฟเฟอร์และอึดอัดนะฮะตัวนี้ก็พอๆกันนะกิลตินนี่ก็พอๆกันนะฮะต้องเก็บสแต็กนะมันไม่ได้พร้อมที่แบบมาถึงโถมแต่มันดีกว่านิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันจะมีบัฟบางอย่างที่มันไม่ต้องรอสแต็กนานมันยังมีบัฟมาได้บ้างนะฮะไม่ต้องรอสแต็กอย่างเดียวเนาะแต่ว่าถ้าจะให้เก่งมันก็ต้องรอสแต็กอยู่ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ทำดาเมจได้นะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือดีตรงที่ว่ามันมีอมตะให้เราได้ด้วยสำหรับตัวนี้นะครับเวลาลงดันนะมันอุ่นใจขึ้นนะฮะเพราะว่ามันมีอมตะให้เราเนาะรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้ 50% ด้วยนะครับอันนี้นะที่จะช่วยได้เยอะหน่อยแต่ว่าตัวเนี้ยครับหลักๆถ้าเราจะเน้นเรื่องดาเมจเป็นหลักนะครับให้โฟกัสที่เป็นเดวิลแล้วก็ธาตุมืดนะครับถ้าไม่ใช่เดวิลกับธาตุมืดมันอาจจะไม่ได้เก่งกว่าตัวอื่นนะฮะอาจจะไม่ได้เก่งกว่าตัวอื่นมันจะเป็นเมตาต่อเมื่อมันเป็นเดวิลแล้วก็ธาตุมืดนะศัตรูนะครับที่เราไปเจอนะฮะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวนะมันจะเริ่มเก็บสแต็กตรงไหนอันนี้เป็นแรงค์ 1เนาะแรงค์ 1มีบัฟนะฮะมีอมตะมีลดความเสียหายมีลดความเสียหายกับศัตรูเดวิลนะครับ 95% คือแทบไม่โดนดาเมจเลยเหรอวะลดลงไป 95% นะฮะแล้วก็มีอมตะนี่เป็นของแรงค์ 1เนาะแล้วก็อีกสกิลหนึ่งของแรงค์ 1จริงๆสกิลเนี่ยจะผูกพันกันกับตัวแพสซีฟหลายๆสกิลนะฮะในเกมมันเป็นภาษาไทยเนาะอะไรสักอย่างลำแสงอะไรก็ไม่รู้ ปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์เจิดจ้าโอเคนะครับอันนี้เป็นสกิลทำดาเมจนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีไปผูกกับ Divine Protection ในสกิลของแรงค์ 4ก็คือจะสร้างอาณาเขตทันทีเนาะเมื่อใช้สกิล Divine Protection กำลังทำงานอยู่นะครับส่วนของ God นะฮะ God มันจะเกี่ยวพันกันกับการเก็บสแต็กแล้วแหละเนาะสแต็กมันจะของกิลตินนะครับหลักๆจะใช้คำว่า Embrace นะฮะเป็นสแต็ก Embrace ที่จะสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับโดยขั้นต้นนะครับที่แรงค์ 1เนี่ยมันจะสะสมได้สูงสุด50สแต็กนะครับแต่ว่าสแต็กเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะครับมันขึ้นได้มันก็ลงได้เนาะโอกาสที่จะได้สแต็กนะครับขึ้นอยู่กับว่ากิลตินนะครับไปโจมตีศัตรูใช่ไหมนับเป็นฮิตนะครับถ้าสกิลไหนมันมีมากกว่า1ฮิตก็มีโอกาส2รอบเนาะโอกาสมันอยู่แค่ 10% เท่านั้นเองโจมตีศัตรูนะครับได้สแต็กนะแล้วก็เดี๋ยวพออัพแรงไปเยอะๆครับเดี๋ยวมันจะมีเจ้าของด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็คือตรงเนี้ยจะได้สแต็กซึ่งสแต็กตรงเนี้ยมันยังไม่ได้เกี่ยวกับเรานะฮะสแต็กตรงนี้คือของกิลตินล้วนๆนะครับในส่วนของก็อดเด็ดเนาะเพราะฉะนั้นแรงค์ 1ยังไม่ได้มีบัฟอะไรให้เราเลยนะครับยังไม่ได้มีเรื่องเพิ่มความเสียหายอะไรใดๆนะฮะอันนี้เป็นบัฟของกิลตินเองซึ่งตรงเนี้ยมันจะสะสมสแต็กเป็นของกิลตินเพราะฉะนั้นแรงค์ 1เนี่ยยังไม่มีภาพในการเล่นนะฮะตัวเก่าเก่งกว่าถ้าเรามีตัวเก่าที่ปั้นมาแล้วตัวเก่าดีกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีกลไกคืนชีพเมื่อได้รับความเสียหายรุนแรงถึงโอเคก็คือถ้า
ถ้าตุยใช่ไหมถ้าน้องตุยน้องจะเอาสแต็กทั้งหมดนะฮะมาฟื้นฟูเลือดนะครับแล้วก็จะไม่สามารถสะสม M base ได้ติดคูลดาวน์ไป30วิอันนี้เป็นกลไกของมันแล้วกันกลไกในการสะสมสแต็กคือในแรงค์1ผมไม่เห็นภาพในการสะสมสแต็กอะไรทันได้ใดๆได้เลยแล้วก็ไม่ได้มีบัฟอะไรเราเลยนะครับอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นความสามารถขั้นต้นนะฮะเริ่มต้นก่อนยังทำอะไรไม่ได้นะฮะแล้วก็แรงค์2นะครับจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือมี CC นะฮะมีแปะสถานะเงียบใส่ศัตรูได้นะฮะแล้วก็ถ้าศัตรูนะครับเป็นมนุษย์นะฮะหรือว่าเป็นก๊อตนะครับจะทำความเสียหายเพิ่มอันนี้เป็นการทำความเสียหายแบบฟิกเลยถูกไหมฟิกตามเลือดเลยนะฮะจริงๆตรงเนี้ยมันก็ดูมีประโยชน์นะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่เนาะแต่จริงๆมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าโจมตีเป็นฟิกเลยไม่ได้สนใจดีเฟนส์เนาะแต่ว่ามันจะมีแคปแม็กก็คือว่ามันจะใช้แอคแท็กค่าแอคแท็กของกิลตินนะครับเป็นตัวอั้นไว้ครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่เกิน 100% ของแอคแท็กของกิลตินนะครับประมาณนี้ก็คือโจมตีทะลุเดฟไปเลยนั่นแหละนะฮะแล้วก็มีตรงนี้มีใบเนาะมีสถานะใบนับเป็นประเภทจิตใจนะครับใช้กับการ์ดในแพทหน้าได้นะฮะการ์ดเพิ่มดาเมจเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติประเภทจิตใจนะฮะอันนี้เนาะตัวนี้เล่นด้วยกันได้นะครับแล้วก็ที่แรงค์3นะครับมันจะมีแพสซีฟเพิ่มขึ้นมาตรงนี้แหละนะฮะอันนี้ที่สำคัญนะครับก็คืออันนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับได้อันนี้มามันอาจจะยังไม่ได้เก่งแต่ว่ามันจะเป็นฐานให้เราไปต่อนะครับก็คือของแรงค์3เนี่ยมันจะขยายนะครับจำนวนสแต็กนะครับแม็กซ์เพิ่มไปอีก50สแต็กนะครับก็คือสูงสุดจะได้100สแต็กและในส่วนของ M base นะฮะตรงนี้จะเป็นการเก็บสแต็กเก็บ100สแต็กนะครับแล้วก็เมื่อโจมตีนะครับศัตรูที่เป็นเดวิลนะครับหรือว่าธาตุมืดนะฮะจะมีโอกาสได้รับสแต็กเพิ่มขึ้นนะครับคือเดิมมัน 10% ใช่ไหมตีแล้วเพิ่ม 10% มันก็จะบวกไปอีก 20% ก็เป็น 30% ที่มันก็จะเก็บง่ายขึ้นแหละเก็บสแต็กง่ายขึ้นในแรงค์3นะครับแต่ยังไม่ได้มีบัฟอะไรให้เราโอเคไปต่อที่แรงค์4นะครับที่แรงค์4มี Divine Protection นะครับที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเอามาเล่นคอมโบกันนะครับกับสกิลของแรงค์1ได้นะฮะมันจะมีผลผูกพันกันอยู่เนาะก็คือ Divine Protection มันจะทำให้สกิลมันสร้างอาณาเขตเบิ้ลออกมาได้เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในหลักๆของสกิล Divine Protection นะครับมันจะช่วยเจ้าของนะครับแล้วก็เฟลโลด้วยเนาะก็คือล้างดีบัฟจิตใจทั้งหมดนะครับก็คือเอามาแก้กันเองถ้าใครที่เล่นกิลตินเนาะไปเจอคนที่เขาเล่นกิลตินเหมือนกันโดนสถานะเงียบนะครับแล้วก็ใช้ Divine Protection ก็ล้างกันเองประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือลดความเสียหายที่ได้รับลงด้วยนะครับ 20% โดนตีเบาลงนะครับโอเคแล้วก็ความสามารถไส้ในมันก็เป็นการทำดาเมจเนาะแล้วก็มีดอทใส่ศัตรูประมาณนี้นะครับคร่าวๆแล้วก็ที่แรงค์4นะครับมันจะมีแพสซีฟอีกอันนึงนะฮะอันนี้จะเริ่มดีแล้วนะฮะจะเริ่มดีที่แรงค์4ตรงนี้นะครับที่แพสซีฟแต่มันก็ยังใช้งานค่อนข้างไม่ได้สุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับที่แรงค์4นะฮะมันจะมีเอาสแต็ก Embrace มาใช้แล้วใช่ไหมนะฮะแล้วก็มีโอเคมีหนทางนะครับในการไปหาเพิ่มสแต็ก Embrace เพิ่มขึ้นนะครับก็คือเจ้าของกดใช้สกิลนะครับก็จะเพิ่ม Embrace ให้ด้วยนะครับอีก1สแต็กเนาะก็คือเดิมเนี่ยกิลตินโจมตีมีโอกาส 30% ได้ Embrace 1สแต็กแต่ว่าที่แรงค์4เจ้าของใช้สกิลก็จะได้ Embrace เพิ่มด้วยนะครับอันนี้ก็ช่วยกันสะสมทบไปนะฮะสะสมไม่ถึง100นะฮะแต่ว่าสแต็กมันมีลดด้วยนะครับสแต็กเนี่ยมันก็ยังมีลดอยู่ตรงข้างบนตรงก๊อตใช่ไหมลดลงสแต็กจะลดลง1ทุกๆ5วินะครับถ้าเราสะสมไม่ทันสแต็กมันก็ขึ้นไปไม่ถึงไหนประมาณนั้นแปลว่าทุกๆ5วิมันก็ต้องมีการบวกสแต็กขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่แรงค์4เนี่ยจำเป็นนะฮะในการสะสมสแต็กนะแต่การเอาสแต็กมาใช้งานอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับสแต็กของ Embase เนี่ยจะเริ่มบัฟเพิ่มให้กับเจ้าของนะครับแล้วก็เฟลโลด้วยแล้วเนาะตรงนี้นะฮะแต่ว่าผลที่เราได้นะครับมันจะไม่เท่ากับกิลตินที่ได้เต็มๆเนาะเดี๋ยวดูตรงที่ผมไฮไลท์สีแล้วกันนะครับตรงนี้นะผมคิดจำนวนนะครับสแต็กนะฮะที่มีนะครับคูณ 0.5 นะครับตรงเนี้ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มความเสียหายค่าการโจมตีนะครับอันนี้ผมคิดจากแรงค์9ให้ถ้าสะสมได้100สแต็กความเสียหายที่ทำได้เมื่อโจมตีนะครับสูงสุดก็คือ 50% แต่ถ้าสแต็กลดหลั่นลงมาก็คูณ 0.5 นะครับประมาณนี้อันนี้ให้เห็นภาพแม็กตรงนี้นะก็คือ 50% นะครับที่จะบัฟให้เจ้าของเนาะเพิ่มความเสียหายนะฮะ
แล้วก็มีบัฟอื่นๆนะครับจะมีลดความเสียหายนะครับสูงสุดก็คือ 10% นะฮะแล้วก็ต้านทานดีบัฟประเภทจิตใจนะครับ 80% ที่สูงสุดนะฮะประมาณนี้จะลดหลั่นไปนะฮะตามสแต็กที่เรามีนะครับแล้วก็ที่แรงค์5นะฮะที่แรงค์5เมื่อศัตรูประเภทเดวิลนะครับหรือว่าธาตุมืดถูกโจมตีอันนี้ด้วยสกิลของแรงค์1นะฮะนี่ไงแสงอันเจิดจ้านะฮะจะติดดีบัฟซักเก็ตไลท์จริงๆตอนแรกผมแปลเป็นอันอื่นนะแต่อันนี้ผมแก้ให้มันตรงกันในเกมนะฮะ7.5 วินาทีนะอันนี้เป็นดีบัฟนะครับอันนี้เป็นดีบัฟนะเป็นดีบัฟใส่ศัตรูนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะคูณนะครับกับสแต็กเอมเบรสอีกแล้วนะฮะสแต็กเอมเบรสแม่งใช้กับทุกอย่างนะครับก็คือศัตรูนะฮะที่ติดดีบัฟจากสกิลนี้นะฮะจากการใช้สกิลแสงเจิดจ้านะฮะในแรงค์1นะก็จะทำให้ศัตรูนะครับโดนเจ้าของแล้วก็เฟลโลตีแรงขึ้นนะครับ 0.1% ที่แรงค์1เนาะแต่ว่าถ้าอัพแรงขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไปสูงสุดอยู่ที่ 0.9% นะครับตัวคูณตรงเนี้ยมันจะแปรผันตามดาวนะฮะของกิลตินเนาะยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งคูณเยอะแต่ว่าสุดท้ายอันนี้ผมคิดที่ max มาให้นะครับก็คือนะฮะถ้าแรง9นะครับแล้วก็สะสมได้ครบ100สแต็กนะครับศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 90% นะครับแล้วก็สามารถทำลดคูลดาวน์เลเวล16ได้นะครับจะติดตลอดเวลานี้คำนวณมาให้แล้วนะครับแปลว่าตัวนี้ต้องใส่แหวนลดคูลดาวน์นะสำหรับกิลตินเนาะโอเคเนี่ยฮะศัตรูได้รับความเสียหาย 90% ติดตลอดเวลานะฮะแล้วก็ที่แรงค์6นะครับแรงค์6คือเพิ่มความสามารถของ God Attack เข้าไปอีก 10% อันนี้มีประโยชน์นะฮะเพราะว่าแอคแท็กกิลตินมันได้ใช้เนาะเดี๋ยวมันจะได้ใช้ตอนล่างๆนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็เมื่อกิลตินนะครับโจมตีศัตรูเดวิลสร้างความเสียหายอันนี้เป็นการทำดาเมจเนาะการทำดาเมจเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์โบนัสเมื่อใช้สกิล Divine Protection นะครับเป็นสกิลโจมตีในแรงค์4นะฮะจะเอาบัฟEmbrace มาใช้อีกแล้วใช่ไหมมาอีกแล้วครับคือจะมีอะไรบ้างนะฮะที่แรงค์9นะครับสะสมได้สูงสุด100สแต็กนะจะได้อัตราการฟื้นฟูเลือดนะครับและ SP นะครับเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ส่วนของอัตราฟื้นฟูของศัตรูนะฮะจะโดนลดลงเนาะ20% นะครับทั้งเลือดแล้วก็ SP อันนี้เป็นไปกลับนะฮะของเราได้บัฟศัตรูโดนดีบัฟนะครับประมาณนี้แล้วก็ที่แรงค์7นะฮะอันนี้เป็นที่ถกเถียง เดี๋ยวน่าจะได้คุยตรงนี้ยาวหน่อยเดี๋ยวน่าจะได้คุยตรงนี้ยาวหน่อยจริงเปล่าเดี๋ยวรอสรุปนะนี่ฮะที่แรงค์7นะครับมอบบัฟกิฟต์นะฮะบัฟของขวัญในเกมเขียนว่าบัฟของขวัญเนาะให้เจ้าของนะฮะแล้วก็เฟลโลนะครับเป็นระยะเวลา30วินาทีนะอันนี้ผมคำนวณมาให้แล้วนะฮะลดคูลดาวน์นะครับแหวนลดคูลดาวน์ออฟเลเวล16นะฮะศัตรูจะไม่ติดดีบัฟอยู่ 3.75 วิจะมีนิดๆนะครับมีนิดหน่อยนะฮะเกือบตลอดแล้วกันนะจะมีช่วงเว้นประมาณเกือบ4วิตรงนี้เนาะแล้วก็เมื่อ Attack นะครับเพิ่ม Attack ไม่ใช่เมื่อ เพิ่ม Attack นะคิดเป็น 10% ของ Attack ของกิลตินตรงนี้ครับมันจะได้ผลเนาะเมื่อเรามีสแตทของกิลตินเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นแหวนเนี่ยมันก็ควรจะใช้อะไรวะก๊อตเพิ่มความสามารถก๊อตจำไม่ได้ละโบนัสก๊อตป่ะอันนั้นนะฮะที่เพิ่มสแตทของกิลตินครับได้แอคแท็กอันนั้นจะได้แอคแท็กให้เราด้วยนะจากสกิลนี้เนาะประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้นะใช้แหวนที่เป็นบัฟก๊อตด้วยนะฮะแล้วก็มีอีกความสามารถหนึ่งนะครับเพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีศัตรูนะฮะเพิ่มขึ้นตามผลรวมเปอร์เซ็นต์โบนัสความเสียหายของแต่ละธาตุนะยิ่งเขียนก็ยิ่งงง อันนี้ผมไม่รู้จะแปลไงให้มันเข้าใจนะแต่ในความเข้าใจของผมเดี๋ยวถ้าใครอะไรวะถ้าใครแบบเคยลองเทสนะฮะหรือว่ามีข้อมูลอะไรเสริมกันได้นะครับแต่ว่าในบรรทัดเนี่ยตรงสีฟ้าเนี่ยจะเป็นบัฟให้เราคือผมเข้าใจว่ามันเป็นบัฟนะฮะเพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีศัตรูมันคือบัฟนี้ครับเพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีศัตรูฮะเป็นประเภทบัฟนี้ฮะ 60% นะครับแต่ทีเนี้ยด้วยความเงื่อนไขที่ว่ามันจะได้ 60% ยังไงนะฮะอันนี้ผมแปลแบบอังกฤษตรงๆมานะครับแปลแบบตรงเป๊ะๆเลยให้มันไม่มีความหมายเปลี่ยนไปเนาะซึ่งตรงเนี้ยก็จะไปเจอว่ามันคิดแบบนี้ครับมันคิดแบบนี้ครับเจ้าของนะฮะเจ้าของแล้วก็เฟลโลนะครับจะทำดาเมจเพิ่มเติมนะครับนี่ไงมันก็คือบัฟเดียวกันมันคือบัฟเพิ่มความเสียหายนะครับ 60% นะครับแต่ว่าเงื่อนไขครับมันจะคิดจากผลรวมนะครับของนะฮะอะไรนะฮะของสิ่งนี้ฮะดาเมจ
ดาเมจที่เพิ่มขึ้นจากการโจมตีศัตรูตามธาตุนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ฮะดาเมจที่เพิ่มขึ้นจากการโจมตีศัตรูตามธาตุนะครับอันเนี้ยผมจะเข้าใจว่ามันอยู่ในส่วนสร้อยนะฮะอยู่ในส่วนสร้อยอยู่ในส่วนการ์ดที่โจมตีศัตรูธาตุนู้นธาตุนี้แรงขึ้นเท่านั้นเท่านี้ประมาณเนี้ยครับสมมุติว่าผมใช้การ์ดไดนาการ์ดทองใช่ป่ะเพิ่มประมาณ 15% ใช่ไหมครับน่ะมันก็เอา 15% นั่นแหะมาเป็นฐานครับมันก็คือบวกเข้าไปอีก 15% ประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถทบได้จากหลายๆธาตุสมมุติว่าเรามีสร้อยธาตุด้วยใช่ไหมสร้อยธาตุเรา25บวกกับการ์ดอีก15อันนี้คือ40ถูกไหมครับอาจจะรวมกับบัฟอื่นๆที่เราได้จากเฟลโลหรือว่าได้จากคูโปมาเพิ่มเติมพวกนั้นนะครับคือรวมกันแล้วทบมาแล้วรวมทั้งหมดมันเกิน60มันก็จะไปอั้นอยู่แค่ 60% เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะบัฟเพิ่มให้เรา 60% นะครับเป็นตัวคูณประเภทเพิ่มดาเมจนะครับเพิ่มความเสียหายประมาณนี้ซับซ้อน แต่เข้าใจประมาณนี้ครับอันนี้คือแปลตรงๆนะฮะแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงๆจากเกาหลีแบบเป๊ะๆมันจะได้ประมาณนี้ฮะเพราะฉะนั้นนะครับหาตัวคูณธาตุเยอะๆแบบนี้ครับยิ่งเยอะยิ่งดีถ้าไม่ถึง60เราก็จะได้ไม่ถึง60แต่ถ้าเราได้เกิน60เราก็จะได้บัฟเพิ่มดาเมจสูงสุดคือ 60% สำหรับบรรทัดนี้นะฮะถามว่าทำยากไหมผมว่าถ้าตั้งใจทำจริงๆก็ทำได้นะฮะ 60% โอเคเดี๋ยวไปให้จบเดี๋ยวไล่คอมเมนต์ทีเดียวนะครับแล้วก็มีบัฟเพิ่มเติมนะครับลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูคิดเป็นครึ่งหนึ่งนะอันนี้ปวดหัวอีกแล้วแต่ถ้าเข้าใจบรรทัดบนบรรทัดล่างก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะฮะอันนี้จะคิดจากเผ่านะครับลดความเสียหายเผ่าทุกเผ่านะครับเอามารวมกันแล้วก็หาร2ครับซึ่งมันจะอั้นไม่เกิน 25%ไม่ใช่หาร2หารเป็นถูกแล้วหาร2ครึ่งหนึ่งนะครับสมมุติว่าเรามีการเผ่าเดวิล 25% แล้วก็มีการเผาสัตว์ป่า 25% อันนี้คือ50แล้วถูกไหมครับเอามาหาร2เหลือ25อันเนี้ยเราจะลดดาเมจลงได้ 25% นะครับสำหรับทุกๆเผ่าประมาณนี้ครับอันนี้คือเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะจะไม่ได้เอาไปทบกันแต่อย่างใดเนาะประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่แรง7ส่วนของ Passive นะครับจะมีเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ก็จะได้Attack เพิ่มนะฮะ 0.1% ต่อสแต็กถ้า100สแต็กก็ได้ Attack 10% อันนี้เป็น Attack เจ้าของนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับศัตรูถ้าเป็นธาตุมืดนะครับจะเพิ่มความเสียหาย 0.02% สูงสุด 0.18 ไม่ต้องคิดตรงนี้แล้วกันเอาว่าดูสุดทางไปเลยแล้วกันเรามาถึงแรง7แล้วไปต่อให้ถึง9นะฮะเก็บ100สแต็กนะครับเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูนะฮะจริงๆมันไม่ใช่ตัวคูณนี้นะอันนี้ผมเขียนผิดจริงๆมันคือเพิ่มความเสียหายนั่นแหละนะครับเพิ่มความเสียหายแต่ว่าตรงเนี้ยมันคือเพิ่มความเสียหาย 18% เนาะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขคือคุณต้องตีธาตุมืดเท่านั้นถึงจะได้ความเสียหาย 18% ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีบัฟเพิ่มสุดท้ายคือเมื่อถูกโจมตีจากศัตรูที่เป็นเดวิลนะฮะจะได้ลดความเสียหายครับสูงสุดก็คือ100สแต็กนะครับลดความเสียหายไปอีก 13.5% นะครับอันนี้จบแล้วนะฮะถามว่าเก่งไหมมันเก่งแหละมันเก่งกับศัตรูที่เป็นเดวิลแล้วก็ธาตุมืดไงหลักๆนะฮะถ้าสมมติว่านับตัวคูณทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้างนะฮะก็ดูที่สีฟ้าเลยนะครับจะมีเพิ่มความเสียหาย 50% นะครับศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 90% นะครับอันนี้แบบสุดๆ100สแต็กเลยนะเอาไว้เล่นคอนเควสนะฮะ50นะครับบวก90นะฮะแล้วก็บวกอีก60นะครับเท่าไหร่แล้ว50บวก90บวก60 200เหรอ50 90 60 200นะครับแล้วก็มีเพิ่มอีกข้างล่างนะฮะอีก 18% 18เป็น218นะฮะพร้อมกับเพิ่ม Attack 10% แล้วก็ Attack อีก 10% ของกิลตินประมาณนี้ฮะอันนี้คือบัฟดาเมจทั้งหมดที่เราจะได้จากกิลตินนะเพราะฉะนั้นมันเยอะมากครับตัวคูณมันเยอะมากๆโอเคเก่งไหมเก่งกับเดวิลแล้วก็ธาตุมืดนะฮะเป็นไงผมบอกแล้วกิจบอสจะมาโอ้โหของจริง นี่เรามียานทิปใช่ไหมพอดีคุณไอดีแซดด้วยนะครับสร้อยแดง4ช่องต้องมานะตีมืด 18% ยกเอาไปคำนวณตีทุกธาตุของสกิล3หรอมีเขียนบอกตีมืด 18% ยกไปคำนวณในตีทุกธาตุของสกิล3ตีทุกธาตุของสกิล3เหรอครับสกิล3หมายถึงอันนี้ใช่ไหมฮะแรง7นี้ใช่ไหมครับเหรอนั่นแปลว่ามันเป็น
มันเป็นตีธาตุสิครับใช่ไหมมันเป็นบัฟตีธาตุ18%อย่างนั้นเหรอโอ้อันนี้ซับซ้อนอุ้ยถ้าแบบนั้น จริงๆแอบไม่ดี อยากให้ตัวคูณนี้เป็นตัวคูณแบบไอ้นี่นะเป็นตัวคูณแบบเพิ่มความเสียหายนั่นแปลว่าตัวเนี้ยเป็นตัวคูณเพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีธาตุถูกไหมอ๋อแปลว่าอันนี้ผมเขียนถูกแล้วดิเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูธาตุมืดอู้ถ้าเป็นตัวคูณแบบนี้นี่แอบไม่ดีเพราะว่ามันเหมือนมันโดนอั้นสเกล หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะขอคิดดีๆก่อนอ๋อไม่สิอันนี้ตัวคูณธาตุคิดแยกโอเคแต่ว่าเอาไปคิดรวมกับ 60% ตรงนี้ได้ด้วยถูกไหมครับอ๋อโอเคเข้าใจแล้วแปลว่ามันคือตัวคูณนี้ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นอีกตัวคูณหนึ่งตอนแรกนึกว่าเป็นตัวคูณแบบเพิ่มดาเมจโอเคถ้างั้นเขียนอย่างนี้คือตรงและตรงตัวและเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูธาตุมืดโอเคเพราะฉะนั้นเราทำเพิ่มหาเพิ่มอีก 42% ถูกไหมครับรวมกับ 18% ข้างล่างแต่ต้องเป็นศัตรูธาตุมืดนะถ้าศัตรูไม่ใช่ธาตุมืดปุ๊บตรงนี้หายนะฮะตรงนี้หายต้องไปหา 60% จากที่อื่นแทนโอเคขอบคุณครับโอ้เข้าใจแจ่มแจ้งผลรวมการ์ดรวมครับข้อมูลเยอะจัดตัวนี้ข้อมูลมันลึก ตัวนี้แม่งลึกตัวนี้ลึกจริงสกิล3มันบัฟแอมดาเมจตามผลรวมสกิลมันกว้างตีโดนทุกตัวพร้อมกันใบหมู่แรงด้วยกิลตินลงอารีนาดีไหมผมว่าดีนะส่วนตัวผมว่าดีโดยเฉพาะช่วงนี้นะแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนตัวกันหรือเปล่าคือตอนเนี้ยมีคนเอาอะไรลงบ้างนะฮะอินเฟอร์โนโกธิก ธาตุมืดทั้งนั้นเลยนะ เอาอินเฟอร์โนลงโกธิกลงโอ้โหหวานเจี๊ยบถ้าสมมติว่ากิลตินเยอะเนี่ยอินเฟอร์โนกับโกธิกแม่งอยู่ไม่ได้แน่นอน ในอารีนาเนี่ยตอนนี้มันก็เลยยังน่าลงนะแต่ถ้าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันถ้าสมมติว่าเขาปรับเปลี่ยนเมตากันไปใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าดาเมจแรงอยู่นะครับดาเมจแรงอยู่นะดาเมจแรงอยู่มีดีบัฟด้วยมีดีบัฟใบก็ป่วนนะฮะคือผมมองว่าถ้าสมมติว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์หนึ่งครับว่าคนใช้ลงอารีนาเยอะไหมถ้าสมมติว่าคนใช้ลงอารีนาเยอะผมว่าจำเป็นต้องใช้กิลตินไปสู้เพราะว่ามันจะแก้ทางกันครับมันแก้ทางเรื่องล้างดีบัฟประเภทจิตใจถูกไหมมันแก้ทางกันเองครับโดนใบแล้วมันก็ล้างทิ้งใช่ไหมล้างทิ้งให้เราสู้ต่อประมาณเนี้ยถ้าเราไม่มีกิลตินไปสู้เราโดนใบก็เงิบเหมือนกันครับสำหรับคนขี้เกียจทำสร้อย6ธาตุกิลตินแสงทำให้สกิล3เปลี่ยนตีธาตุ1ธาตุเป็นแอมเปอร์เซ็นต์ตรงๆลดภาระได้ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะเนี่ยสงสัยอย่างหนึ่งแต่ว่ายังคิดไม่สุดครับคือตัวเนี้ยมันคนละตัวคูณกับธาตุถูกไหมครับแต่เข้าใจที่อธิบายครับแต่หมายถึงว่าตรงเนี้ยตัวคูณตัวเนี้ยมันคนละตัวถูกไหมตัวเนี้ยมันคือเพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีศัตรูแต่ว่าถ้าเรามีธาตุด้วยมันก็คือได้ทั้ง2อย่างถูกไหมครับมันจะแรงกว่าถ้าหนูตรงธาตุด้วยแล้วก็ได้ตัวคูณตัวนี้ด้วยก็จะแรงกว่าคนที่มีธาตุแต่มันไม่ตรงธาตุถูกไหม งงที่ผมอธิบายไหมเอาว่าถ้าตรงธาตุก็จะแรงกว่าอยู่ดีถูกไหมใช่ไหมขอบคุณครับนั่นแปลว่าถ้าจะเอาสุดก็ต้องให้ธาตุตัวคูณธาตุมันตรงกับธาตุที่เราไปตีด้วยไม่งง นั่นแหละสำหรับคนที่จะเอาสุดจริงๆธาตุก็ต้องตรงด้วยเนาะประมาณนี้รับลูกแก้วกิลติน5 เม็ดใจเย็นก่อน โอ้รีวิวเพิ่งเสร็จตัวเดียวเหลืออีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวใจเย็นตัดสินใจก่อนกิลตินแสงอารีนาเดือดมากใช่ไหมครับลีดสกิลเอื้ออารีนาตั้งลีด4 ก๊อตตีก๊อตอื่นยับใช่ไหมครับผมยังไม่เคยดูเลยนะเดี๋ยวขอดูหน่อยยังไม่เคยเจาะลึกเลยผลต่อเฟลโลที่ร่วมทางยกเว้นก๊อตลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูเดวิลมนุษย์และก็เหนือธรรมชาติลงยกเว้นก๊อตแต่ว่าอันนี้ผลต่อเฟลโลเดี๋ยวข้ามไปอันนี้มันไม่นับก๊อตเนาะผลต่อกิลติน
ตามจำนวนเฟลโลที่ร่วมทางลดความเสียหายที่ได้รับ 8% ต่อจำนวนเฟลโล1 คน เปิดใช้งาน Effect Synergy ปีศาจมนุษย์เหนือธรรมชาตินี่คือเดมิกอสเนาะอันนี้เดมิกอสผมได้คำตอบแล้วเหนือธรรมชาติคืออะไรตอนแรกก็งงอยู่เปลี่ยนเลยละกันเดมิกอสนะฮะ 40%เพิ่มแม็กแท็กเมื่อโจมตีศัตรูปีศาจมนุษย์แล้วก็เดมิกอสจริงๆมันก็ตรงๆกับอารีนาตรงๆกับ PVP เนาะเก่งกับคนแล้วก็เดมิกอสเก่งกับปีศาจคนแล้วก็เดมิกอสเพิ่มแม็กแท็กต่อจำนวนเฟลโลก็อตในทีมรวมกิลตินด้วยสะสมได้ก็คือ 80% ใช่มันคือบัฟตรงนี้เลยเหมาะกับอารีนาคือมันตีโคตรแรงนะฮะถูกไหมเก็ตแล้วโอเค ทำไง60ใช่ไหมโอเคเห็นภาพแบบนี้ขอบคุณครับมอนมืดทำตีไฟ60ได้บัฟดาเมจ60มอนมืดตีมืด60บัฟดาเมจ60ตีมืด60แรงขึ้น120ถูกครับใช่แบบที่พี่แบบที่พี่หมีอธิบายแบบนั้นถูกครับแบบนี้เลยผมพยายามจะอธิบายเป็นแบบนี้แหละนะ แต่กำลังงงในตัวเองอยู่นะ แต่คือเรื่องนั้นแหละถ้าธาตุตรงด้วยก็คือยิ่งแรงแต่ถ้าธาตุไม่ตรงอย่างน้อยมันก็ได้ตัวคูณมาส่วนหนึ่งแบบนี้สร้อย 8% คูณ4การ์ดทอง12 2 ใบเดี๋ยวต้องคิดดีๆนะอันนี้ผมสะดุดตรงการ์ดทอง2 ใบเพราะว่าการ์ดทองเราจะไม่สามารถทำให้มันธาตุตรงกัน2 ธาตุได้ถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอพักกิลตินแป๊บนะฮะแต่ว่าสรุปจบแล้วแหละเดี๋ยวปิดท้ายก่อนแล้วเดี๋ยวขอเข้าเกมแป๊บนึงคือของกิลตินนะครับมันจะเก่งก็คือ PVP เก่งแน่ๆมันแรงฮะมันแรงมากได้ตัวคูณเยอะมากใน PVP เนาะแล้วก็เก่งกับเดวิลธาตุมืดนะครับผลร่วมนะครับที่จะตีเดวิลธาตุมืดแรงขึ้นมันเยอะมากครับรวมๆคือ200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ200 กว่าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับได้แอคแท็กอีกนะครับแอคแท็ก 10% แล้วก็ได้แอคแท็กส่วนเพิ่มจากตัวคูณตาม Attack ของกิลตินอีกนะครับซึ่งมันเยอะมากครับ200 กว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่มีตัวไหนให้ตัวคูณได้เยอะขนาดนี้แล้วครับมันเป็นเมตาที่ไว้ตีเดวิลตีมืดเป็นหลักนะฮะประมาณนี้สำหรับกิลตินเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเน้นคอนเควสเน้นทำอันดับครับกิลตินต้องมีฮะต้องมีไม่งั้นเราตกอันดับคอนเควสแน่ๆนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาเล่นทั่วไปผมว่าเดี๋ยวอนาคตมันมีตัวที่เก่งกว่าแน่นอนอันนี้ย้ำเลยว่าแน่นอนสำหรับการที่เราไม่ได้ตีเดวิลแล้วก็ธาตุมืดนะครับเราจะใช้ตัวอื่นแทนกิลตินได้แต่ว่าถ้าสมมติเป็นเดวิลธาตุมืดเราก็จะวกกลับมาใช้กิลตินเสมอเพราะบัฟแม่งเยอะมากนะครับแรงมากประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวขอลองคำนวณในเกมแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งผมกำลังคิดว่าถ้าสมมติว่าใช้ธาตุเดียวกัน2 ใบแต่ว่าเป็นแบบเป็นทองกับฟ้าหรือว่าทองกับม่วงอะไรเงี้ยแต่ม่วงไม่เคยเห็นนะแต่เป็นทองกับฟ้ามันจะทำ60ไหวไหมนะสมมติว่ามืดนะสมมติว่าตีมืดเอามืดตอนนี้เรามีมืดใบหนึ่งอันนี้ฮะ 16.8 เดี๋ยวลองบวกดูก่อน 16.8 ก็ต้องบวก18ของกิลตินใช่ไหมครับบวก18ของกิลตินเป็น 34.8 แล้วนะแล้วก็หามืดอีกใบน่าจะเป็นสีฟ้ามีไหมนะมันจะได้สมมติว่าเป็นสีฟ้าผมคุ้นว่ามันได้ไม่ถึงเนี่ยไม่ถึง 10.38 โฮลี่มันจะได้เยอะกว่าขอดูแป๊บนี่ป่ะมันจะได้ประมาณนี้ป่ะ 9.43 สมมตินะบวกไปก่อน9บวก 9.43 เดี๋ยวเอาขึ้นจอดีกว่าเอา18ของกิลตินก่อนจะได้จากอะไรบ้างนะฮะของกิลตินก่อนตั้งต้น18นะครับกิลติน18
กิลติน18แล้วก็การ์ดนี้การ์ดทองนะฮะ16.8บวกกับการ์ดฟ้า9.43ทศนิยมเยอะจริงๆ18บวก16.8บวก9.43หุ้ยเกือบแล้วนะขาดอีกแค่10กว่าเองเนี่ยฮะมันจะจบที่สร้อยได้เลยดิได้ไหมจบที่สร้อยแล้วครับจบที่สร้อยอีกแค่10กว่าเองครับจริงๆถ้าสร้อยได้สัก20ก็จบแล้วใช่ไหมตีมืดการ์ดฟ้าอ๋ออยู่ EP 19ใช่ไหม18 19โมอาเหรอไลท์18บวกเดี๋ยว อะไรไม่ใช่อันนี้คำนวณตัวเลขฮะ การ์ดม่วงมืดฟ้ามืดอ๋อมีใช่ไหมฮะสรุปคิดไปคิดมาหน้าเว็บไม่มาเอากัน สวัสดีคนอันแลด้วยครับทองแท้แต่คนละธาตุได้ไหมได้เป็นตัวคูณแต่ว่ามันไม่สุดครับถ้าเอาสุดก็ให้ตรงธาตุเลยก็ได้ฮะเรามีการ์ดฟ้าตรงธาตุใช่ไหมกิลตินทำให้เราใส่การ์ดทองเอลิเมนต์ได้เข้าใจครับม่วงมืดไม่มีนะไม่งั้นก็ต้องรอฟ้ามืด แปลกๆอะไรคือฟ้ามืด รอฟ้ามืดรอกลางคืนไม่ใช่นะฮะรอการ์ดฟ้าการ์ดมืดนะฮะสีฟ้าหรือมันมีเขียวป่ะจริงๆเขียวก็เพียงพอนะสมมติผมเอา 9.43 ออกไปก่อนมันจะขาดเท่าไหร่สมมติไม่เอา 9.43 เอาออกไปครับถ้ามีแค่นี้2ตัวคูณ ใช้การ์ดทองอย่างเดียว18บวก 16.8 ลบ 60มันจะขาดอยู่แค่ 25.2 เองครับผมว่ามันจบที่สร้อยได้เลยใส่ธาตุเดียวใส่ธาตุมืดแต่ว่าต้องเป็นการ์ดทองครับมันจะขาดอยู่แค่ถ้า26คือจบเลยครับเนียนกริปถ้าได้นะทำสร้อย 26% 26%หาร4ก็ต้องได้ประมาณสัก8ใช่ไหมได้7ได้767676ได้แล้ว7766จบฟ้ามีแล้วใช่ไหมแต่มันล้นครับอ๋อฟ้ามืด18.2ใช่ไหมครับไม่ได้พามใช่ ผมน่าจะข้ามไปสวัสดีคุณรัฐาด้วยครับม่วงมืดไม่มีอ๋อการ์ดมืดเขียวก็มีใช่ไหมฮะก็ได้นะหรือว่าจบที่สร้อยเลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครไม่ไหวทำการ์ดทองก็ใช้การ์ดอื่นผสมกันเพิ่มเข้าไปก็ได้แต่ถ้าแบบไม่ได้ขนาดต้องไปทำ60เป๊ะหรอกถึงคุณไม่ถึง60มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็ดาเมจหายไปหน่อยเดียวใช่ไหมก็ทำเท่าที่ไหวแหละอย่าไปแบบเครียดมาก เอาว่านี้ผมลองคำนวณแบบสุดให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเรามีการ์ดทองทำการ์ดทองมามันจะสุดได้เลยยังมันสุดนะมันสุดจะจบที่สร้อยการ์ดทองสุดแล้วถ้าตรงธาตุมีครบทุกธาตุแล้วครับก็ทำสร้อยทุกธาตุให้มันได้ 26% จบนะฮะอันนี้คุณก็ใช้ได้หมดแล้วแต่เราจะต้องทำอย่างนั้นเยอะทำไมเนาะเพราะว่ากิลตินมันก็ใช้แค่กับมืดครับคุณก็ทำแค่มืดก็พอส่วนตีตัวอื่นเดี๋ยวมันก็ใช้ก๊อปตัวอื่นนะประมาณนี้แล้วกันอันนี้มันก็ง่ายอยู่นะสำหรับทำธาตุมืดนะครับโอเคการ์ดไดนาสตองนะฮะสตองยังการ์ดไดนาทองตั้งขายเลยแล้วกันผมมีอยู่ใบหนึ่ง ขายของการ์ดมืดเขียวใช่ไหมบวก20ได้ 7.94ขอบคุณครับนี่แหละเดี๋ยววันนี้ผมจะทำสร้อยมืดนะฮะรู้แล้วจะใช้คู่กับกิลตินให้มันตึงๆยังไงนะต้องทำสร้อยมืดครับ7766แต่ถ้ามี8ก็ดีนะถ้ามีเริ่มต้น8ก็เหมือนทำง่ายขึ้นอาจจะ8666อย่างนี้ก็ได้ป่าววะ8666พอป่ะ6 คูณ 3 บวก 8พอครับ8666ก็ได้หรือว่า
8765ก็ได้นะมันก็ได้หลายเลขผสมให้มันได้ 26%อ่ะจบ6767ก็ได้ประมาณนี้นะฮะไปตัวต่อไปดีกว่าจริงๆตัวต่อไปผมค่อนข้างจะไม่ชอบนะอันนี้บอกตรงๆ บอกตรงๆค่อนข้างจะไบแอดนะฮะ จะเป็นการรีวิวที่ค่อนข้างจะไบแอดหน่อยคือผมไม่ชอบอะไรที่มัน ing ครับเยอะๆตัวนี้ไลมานะครับไลมาแต่ว่าอันนี้คือเราต้องรออยู่ดีนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เรทอัพมันจะเรทอัพกิลตินก่อนใน14วันแรกนะครับแล้วก็ผ่านไป14วันถึงจะเรทอัพตัวนี้นะแต่ถามว่าต้องกดไหมผมว่าถ้ากดมาคุณก็อาจจะเป็นเมตานะครับแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นฮะคำว่าเมตามันต้องแลกมาด้วย ing ครับคุณไม่ได้แบบกดมาแล้วเก่งเลยทันทีฮะมันต้องให้แบบทุกอย่างครับโอกาสมันประจวบเหมาะครับ ได้ทุกอย่างตรงหมดนะฮะซึ่งมันค่อนข้างจะสุ่มเยอะตัวเนี้ยมันสุ่มแทบจะทุกสกิลเลยความสุ่มมันเยอะมากๆไรมากไม่อยากฮะ RNG ต้องดาวสูง RNG อยู่ดี ดาวสูงก็ RNG โอเคครับมาฮะรีวิวผมมีนี่มาไหมมีลีดเดอร์มาด้วยนะครับมาฮะไลมานะครับที่ดาว1จริงๆมันเก่งตั้งแต่แรง1เลยนะคือบัฟมันตึงตั้งแต่แรง1แล้วครับแต่ว่ามันสุ่มครับมันสุ่มแล้วก็มีเป็นอาณาเขตเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือคูลดาวน์นานครับคูลดาวน์นานการอัพแรงอัพดาวทำให้คูลดาวน์สั้นแล้วก็ได้บัฟได้บ่อยขึ้นแบบนี้ครับแต่ว่าบัฟเปอร์เซ็นต์มันเยอะอยู่แล้วแหละเยอะตั้งแต่แรกเลยนะฮะแต่มันไปติดที่คูลดาวน์แทนนะฮะโอเคที่แรง1นะครับที่สกิล Awake นะฮะเป็นดีบัฟนะครับกลางอาณาเขตใช่ไหมใช่กลางอาณาเขตครับอาณาเขตแห่งความมืดนะฮะ30 วินะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 44% จากไลมานะฮะแล้วก็เจ้าของแล้วก็เฟลโลนะครับเนี่ยเห็นไหมบัฟมันตึงตั้งแต่แรกเลยครับแต่คูลดาวน์แม่งนานจัดนะฮะ120 วิติด30 วิแต่คูลดาวน์120 วิครับแต่ว่ามันต้องลดคูลดาวน์ด้วยแรงอื่นๆนะครับที่เราต้องอัพขึ้นมาให้สูงๆครับเดี๋ยวมันจะลดคูลดาวน์ตรงนี้ช่วยได้นะฮะโอเคแล้วก็อีกแรงหนึ่งนะครับอีกสกิลหนึ่งนะฮะกลางวงแหวนพลังนะฮะรอบตัว5 วิทำความเสียหายอันนี้ทำความเสียหายแก่ศัตรูเนาะ777%นะครับแล้วก็ศัตรูโดนทุกๆ 0.5 วิเพราะฉะนั้น777%เนี่ยมันคูณ10เนาะโดน10 ครั้งนะฮะแล้วก็เมื่อกดใช้สกิลสุ่มดีบัฟให้ศัตรูรอบๆนะฮะอันนี้เป็นการสุ่มนะครับเป็นการสุ่มซึ่งดีบัฟนะฮะจะมีโอกาสตามนี้เลยนะฮะ30%ถ้าใครที่ชอบไปกดแพ็กเซลครับคุณอาจจะคุ้นๆอะไรประมาณอย่างนี้นะ เปอร์เซ็นต์โอกาสเยอะๆนะหลายๆอย่างนะประมาณนี้นะฮะโอกาส 30% นะฮะลดหลบหลีกศัตรูนะฮะแล้วก็โอกาสอีก 30% นะครับก็จะเป็นการลดโจมตีของศัตรูนะฮะแล้วก็อีก 20% นะฮะจะเป็นทำให้ศัตรูติดมึนนะครับแล้วก็ 20% ที่เหลือนะฮะจะเป็นศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 45% จากไลมาเจ้าของแล้วก็เฟลโลนะครับ15 วิเนี่ยฮะคุณต้องสุ่มให้ได้20ตรงเนี้ยครับมันถึงจะได้บัฟเพิ่มความเสียหายเนาะที่เป็นบรรทัดสีฟ้าตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะช่วยได้ตรงนี้ช่วยได้นิดนึงแล้วกันนะฮะช่วยได้อีกนิดนึงนะครับโอเคแล้วก็มาที่ก็อดเดย์ตรงนี้สุ่มนะโมจิมาเวลาแปลกวันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุดครับมาเร็วฮะสวัสดีคุณอนุกุลด้วยครับกิลตินถ้าเน้นฟิลบอสคนข้ามไหมผมว่าไม่ค่อยเวิร์กนะกับบอสแต่ว่าถามว่ามันได้ไหมเดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวข้ามมานิดนึงจริงๆมันเน้นเก็บสแต็กแทบทั้งหมดเลยครับถ้าสมมุติว่ามาถึงเราวิ่งไปหาบอสแล้วตีบอสเลยมันจะไม่แทบไม่ได้อะไรเลยนะตรงเนี้ยต้องเก็บสแต็กแต่อย่างน้อยเราจะได้แท็ก 10% เนาะแล้วก็ได้แท็กจากกิลติน 10% ได้แค่นั้น ได้แค่นั้นที่เหลือมันสแต็กทั้งนั้นเลยครับไม่ค่อยเวิร์กฮะผมว่าบอสฟิลไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงสีฟ้าดูจากสีฟ้าก็ได้ผมไฮไลท์สีฟ้าเป็นตัวคูณดาเมจเนาะตรงเนี้ยพึ่งพาสแต็กอันนี้ก็พึ่งพาสแต็กอีก2อันเนี่ยก็พึ่งพาสแต็กทั้งนั้นเลยจะมีแค่ตรงเนี้ยครับมีแค่ 10% แล้วก็ 60% ตรงนี้ฮะที่ไม่ได้ใช้สแต็กก็ถ้าสมมติเราโอเคกับบัฟ 60% ถ้ามันคิดว่ายังไม่มีตัวไหนที่มันดีกว่านี้ครับก็ใช้กิลตินได้ก็มองแค่ 60% ไปก่อนก็ได้ครับอาจจะเวิร์กในช่วงนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตมันมีตัวมาตบถ้าม
มองว่าจะเอาเมตาในตอนนี้ผมว่ามันก็พอได้นะพอได้เอา 60% ตรงนี้แต่ว่าคุณต้องไปทำของนะครับให้ธาตุมันตรงนะฮะไม่ใช่ให้ธาตุมันตรงให้มันมีตัวคูณธาตุนะครับให้มีตัวคูณธาตุเยอะๆในตัวนะครับประมาณนี้ฮะถ้าสมมุติว่าเราทำของมาได้ 60% ตรงนี้มันก็โอเคพอได้นะครับแต่ผมเฉยๆนะผมไม่ได้ว้าวอะไรกับมันมากเพราะว่าตรงเนี้ยศัตรูไม่ได้ติดตลอดนะมีช่วงไม่ติดด้วย 3.75 วีนะแต่มันก็พอได้อยู่นะครับประมาณนี้พอได้แต่อาจจะไม่นานสวัสดีคุณบิ๊กกี้ด้วยครับสรุปตัวหน้าตู้ใหม่ตีเกมไหมเดี๋ยวสรุปช่วงท้ายให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก่อนจะจบแล้วโอเคตรงนี้มีบัฟนะครับสำหรับแรง2ผมข้ามกอดเด็ดไปใช่ไหมกอดเด็ดไม่มีอะไรหรอกนะฮะข้ามมาเลยแล้วกันที่แรง2นะครับมีบัฟเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับให้ตนเองเจ้าของแล้วก็เฟลโลนะฮะให้ไลมานะฮะเพิ่มขึ้น 5% นะครับแค่นี้แหละ โอเคจริงๆมันเพิ่มก็อดเทรดเนาะก็อดเดทเทรดนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ที่แรง3อันนี้ช่วยได้นะฮะแรง3เนี่ยช่วยได้ซับซ้อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวฟังดีๆนะก็คือเมื่อใช้ Shadow Ring นะฮะมันคือสกิลของแรง1นะครับที่มันสุ่มนี่แหละนะฮะที่สุ่มแพ็กเซลอะ 30% 30 20ตรงเนี้ยฮะมันจะทำให้มันมีความแน่นอนมากขึ้นนะฮะจากการสุ่มล้วนๆเนาะมันจะแน่นอนมากขึ้นนะครับก็คือเมื่อนะฮะฝ่ายเราได้เปรียบจำนวนนะฮะก็คือเรามีพวกเยอะกว่าศัตรูนะฮะเอาง่ายๆจำนวนของเราเยอะกว่าศัตรูนะฮะจะปรับใหม่นะฮะก็คือมีโอกาส 5% นะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นตามแรงเนาะแรงสูงสุดอยู่ที่ 45% นะครับโอกาสตรงนี้นะฮะจะช่วยให้นะฮะเราจะมอบดีบัฟนะครับลดหลบหลีกแล้วก็บล็อกนะครับและรับความเสียหายแรงขึ้นนะฮะพร้อมกันทั้งหมดเลยให้ศัตรูนะก็คือติดหลายๆอย่างติดอะไรบ้างนะฮะติดอันนี้ลดหลบหลีกนะครับติดลดหลบหลีกแล้วก็ลดบล็อกอันนี้เป็นบรรทัดเดียวกันเนาะลดหลบหลีกลดบล็อกอยู่บรรทัดเดียวกันแล้วก็ได้ตรงสีฟ้าข้างล่าง2อย่างนะฮะได้2บัฟศัตรูติด2ดีบัฟนี้พร้อมกันนะครับโอกาสจะอยู่ที่สูงสุดคือ 45% นะครับสุ่มในสุ่มอีกทีนึงนะฮะโอเคประมาณนั้น คือถ้าสุ่มติด 45% ก็ศัตรูติด2บัฟนี้เลย2ดีบัฟนี้เลยแต่ถ้า 45% นี้ไม่ออกนะฮะก็ไปลุ้นข้างบนว่าจะออกอันไหนใน4อันเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็โอกาสส่วนที่เหลือจะสุ่มมอบเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะโอเคระหว่างดีบัฟหลบหลีกบล็อกหรือว่าความเสียหายแรงขึ้นโอเคมันจะตัด2บรรทัดนี้ทิ้งไปนะฮะลดโจมตีแล้วก็มึนงงจะตัดออกไปจะเหลือแค่สุ่มไม่ติดลดหลบหลีกลดบล็อกก็เป็นได้รับความเสียหายแรงขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะอาจจะเหลือโอกาส 50-50 เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้บอกมาเนาะอาจจะเหลือครึ่งนะฮะประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องเป็นเงื่อนไขที่ฝ่ายเรามีจำนวนเยอะกว่าศัตรูนะครับถึงจะได้เนาะก็เหมาะกับอะไรคอนเควสไหมคอนเควสนะฮะเราเยอะกว่าศัตรูอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็บอสฟิลป่ะจริงๆมันก็หลายๆที่นะมันน่าจะออกข้างบนป่ะวะผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันข้างล่างจะเป็นเงื่อนไขไหนอาจจะเป็น PVP หรือเปล่านะฮะก็คือเมื่อศัตรูนะครับมีจำนวนมากกว่าเรานะฮะจะกลายเป็นแบบนี้แทนนะฮะโอกาส 5% นะครับสูงสุด 45% ทำงานเหมือนข้างบนนะฮะจะมอบดีบัฟนะครับจะเลือกใหม่นะฮะจะเป็นมึนงงนะฮะแล้วก็ลดโจมตีแทนก็คือ2อันกลางตรงนี้นะครับลดโจมตีแล้วก็มึนงงนะจะถูกยัดใส่ศัตรูให้2บัฟพร้อมกันเลยนะฮะ2ดีบัฟพร้อมกันแต่ถ้าไม่ติดตรง 45% ตรงนี้นะครับมันก็จะไปสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะไม่เป็นมึนงงก็เป็นลดโจมตีประมาณนี้อาจจะเป็น PVP ป่ะแล้วเราพวกน้อยกว่าผมมีคำถามนะฮะโอเคมันบอกมาแล้ว ไม่เป็นไรถ้าใน PVP เริ่มต้นมันก็คือจะออกข้างบนป่ะผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขไหนมันจะออกข้างล่างวะเนี่ยข้างล่างอาจจะเป็นลงดันป่ะลงดันทั่วไปอะไรประมาณเนี้ยเนาะลงดันทั่วไปเราลงเฟลโลได้ตัวเดียว2ตัว3ตัวหรือลงไม่ได้สักตัวไม่ได้เนี่ยลงไม่ได้สักตัวก็ไม่มีไรมาป่ะวะถูกไหม คิตตันฮอก็ไม่มีไรมาก็ไม่มีเงื่อนไขนี้ก็คือมันก็เหลือแค่ลงดันที่มันลงเฟลโลได้2ตัวหรือ3ตัวเนาะจำนวนมันก็จะน้อยกว่าศัตรูแหละจะกลายเป็นสตันหรือว่าลดโจมตีแทนประมาณนี้ฮะถ้าลงดันเนาะจะเป็นข้างล่างแต่ถ้าเป็นคอนเควสหรือว่า PVP มันจะเป็นข้างบนนะเด็กประมาณนี้แล้วกันนะฮะของเฟส3ก็คือทำให้
มันล็อกได้เนาะล็อกได้ระดับหนึ่งไม่ได้ล็อกได้100%นะครับล็อกได้ไม่ถึงครึ่งนะเกือบครึ่งนะฮะว่ามันให้ออกผลในสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละนะครับก็คือศัตรูได้รับความเสียหาย 45% นั่นเนี่ยที่เราจะโฟกัสเนาะประมาณนี้มีโอกาสออกเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ที่แรงค์4นะครับแรงค์4สุ่มกลับมาอีกแล้วนะฮะปล่อยพลังแห่งน้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวหมุนวงโคจรสร้างความเสียหายอันนี้ทำดาเมจนะทำดาเมจนะฮะแล้วก็เนี่ยครับจะมีการทำนายดวงชะตานะฮะของเจ้าของนะแล้วก็เฟลโลแต่ละตัวนะครับบัฟจะหายไปเมื่อยกเลิกโอเคอันนี้ข้ามนะฮะก็คือจะสุ่มนะครับสุ่มบัฟให้เจ้าของแล้วก็เฟลโลนะครับโอกาส 40% จะเพิ่มโจมตีนะครับเพิ่มแอคแท็ก 38% นะครับติดไป22วิถือว่าดีนะฮะจริงๆมัน22วินี่มันก็เร็วอยู่นะใช่ไหมคือติด22วิแล้วก็ถ้าเราทำลดคูลดาวน์มามันก็น่าจะได้ต่อเนื่องเลยแต่ว่าตรงนี้มันสุ่มนะครับก็คือ40จะได้ attack 40% จะได้โจมตีนะฮะแล้วก็อีก 40% จะได้ลดความเสียหาย 50% นะครับ22วิเนาะแล้วก็โอกาส 20% ตรงเนี้ยจะเป็นลดคูลดาวน์สกิล 66% นะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีแรงค์ข้างหน้ามาซ่อมให้นะ โอกาสสุ่มตรงนี้เนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับตรงนี้ค่อนข้างสุ่มในแรงค์4นะฮะถือว่าหวังผลยากนิดนึงนะครับสำหรับแรงค์4เนาะแล้วก็มี passive skill นะครับทุกๆ1วินะฮะไลมามีโอกาสได้ stack flow นะฮะ1ขั้นคูลดาวน์สกิลจะลดลงตามจำนวนของ stack ที่มีนะครับอันเนี้ยสำคัญนะฮะของแรงค์4นะสะสมได้25 stack นะครับคงสภาพ stack ไว้ได้15วิสูงสุด55วิที่แรงค์สูงสุดแล้วก็ทุกๆ1วินะฮะ stack จะเริ่มลดลง1ขั้นเริ่มลดลง1ขั้นตามโอกาสสำเร็จเมื่อ stack หมดนะครับจะเริ่มนับ1ใหม่วนไปเรื่อยๆนะฮะมีโอกาสที่สแต็กจะเพิ่มแล้วก็มีโอกาสที่สแต็กจะลดนะฮะแล้วก็มีผลผูกพันนะครับกับเวลาในชีวิตจริงนะฮะยิ่งเวลาใกล้เที่ยงคืนนะครับโอกาสที่ได้สแต็กเพิ่มจะได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนลดลงนะครับโอกาสที่สแต็กจะลดเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราไปใช้ตอนกลางวันนะฮะก็คือตอนเที่ยงนะฮะโอกาสสแต็กลดนะครับจะเกิดบ่อยขึ้นนะแล้วก็โอกาสสแต็กลดจะเกิดบ่อยขึ้นนะฮะโอกาสที่จะได้สแต็กจะได้ยากขึ้นนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยภาพมันคือเอาไว้ใช้ตอนใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับใกล้ๆเที่ยงคืนนะฮะตัวนี้นะไม่เหมาะกับการเล่นกลางวันนะฮะแล้วก็ที่แรงค์5นะเดี๋ยวผมยังพูดไม่จบตรงลดคูลดาวน์ตรงเนี้ยมันช่วยครับมันช่วยสำคัญก็คือเราจะไปใช้หลักๆก็คือเราจะเอาลดคูลดาวน์ของสกิล Awake ครับให้มันน้อยที่สุดฮะให้มันใช้ได้บ่อยมากขึ้นนะครับเพราะว่าสกิลเนี้ยมันจะทำให้ศัตรูโดนดาเมจแรงขึ้น 44% เนาะตรงเนี้ยเราพยายามจะลดคูลดาวน์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับตรงแรงค์4ตรงเนี้ยก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ที่แรงค์5นะฮะสวนกลับศัตรูที่โจมตีนะครับอันนี้มีการสวนกลับนะฮะดาเมจถือว่าแรงนะสูงสุดก็คือ 2,284% เลยแรงมากนะฮะมีแถมอีก 301% นะฮะแล้วก็เมื่อไลมาตุยนะฮะจะมอบคามิกให้เจ้าของนะครับแล้วก็เฟลโลอันนี้คือไลมาต้องตุยก่อนนะถึงจะได้นี้นะมีโอกาสสูงสุด 30% นะครับที่จะบล็อกไม่ได้เพิ่มบล็อกแต่เป็นการล้างความเสียหายที่จากการโจมตีของศัตรูนะครับโอกาสสำเร็จจะค่อยๆลดลงนะตามระยะเวลาบัฟที่เหลืออยู่ยิ่งเวลาบัฟเหลือน้อยโอกาสที่จะติดน้อยลงเรื่อยๆนะฮะประมาณนี้อันนี้คือไลมาต้องตุยก่อนนะถึงได้บัฟนี้เนาะแล้วก็ที่แรงค์6นะครับแรงค์6เมื่อใช้สกิล Luna of Fate Luna of Fate คือสกิลแรงค์4กำหนดบัฟอันนี้ไงนี่ฮะอันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นแรงค์แก้กรรมนะฮะเป็นแรงค์แก้กรรมของการสุ่มนะฮะจะทำให้บัฟนะครับที่ให้เจ้าของแล้วก็เฟลโลนะครับตามระยะเวลาที่ร่วมทางกับไลมานะครับจะฟิกไปเลยเนาะก็คือช่วงต้นนะครับในการต่อสู้นะฮะจะเป็นมอบบัฟโจมตีนะครับฟิกเลยไม่ต้องไปสุ่มแล้วนะฮะก็คือได้โจมตีเลยในช่วงต้นของการต่อสู้นะฮะนับยังไงนะครับก็คือ0 ถึง 45 วินะครับจะได้บาร์แบงแท็กเนาะแล้วก็45 ถึง 90 วินะครับช่วงกลางการต่อสู้นะฮะได้เอฟเฟกต์ลดความเสียหายที่ได้รับแทนนะฮะแล้วก็ช่วงท้ายนะครับตั้งแต่90 วิขึ้นไปนะฮะจะกลายเป็นลดคูลดาวน์สกิลนะครับประมาณนี้
อันนี้คือจะฟิกไปเลยนะตามระยะเวลาในการต่อสู้นะครับแล้วก็ที่แรง7นะฮะยืมพลังแห่งดวงดาวนะบนท้องฟ้ามาสร้างเศษพลัง11ชิ้นนะฮะซึ่งอันนี้เอามาทำอะไรนะก็คือเมื่อเจ้าของนะได้รับความเสียหายมันจะเอาเศษไอ้ที่สร้างมา11ชิ้นเนี่ยมารับดาเมจแทนนะแต่ว่าเราต้องโดนดาเมจเกิน 15% นะครับมันถึงจะทำงานประมาณนี้ฮะเราก็จะไม่เลื่อนไม่ลดนะครับถ้าเราโดนดาเมจเกิน 15% เราเลื่อนไม่ลดมันจะเอาเศษพลังตรงเนี้ยมารับดาเมจแทนเรานะครับแทนเจ้าของนะฮะแล้วก็เศษมันก็จะลดลงไปทีละ1ครั้งนะฮะในต่อการที่เอาเศษมารับดาเมจแทนเรานะครับประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายนะครับเพิ่มระยะดีบัฟของสกิล Fortune Signal ก็คือ Awake ถูกไหม Fortune Signal ใช่ก็คือจาก30วิเนาะมันจะเพิ่มขึ้นไปนะครับเพิ่มขึ้น 50% จาก30วิเป็น45วิอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็เมื่อใช้สกิล Fortune Signal มอบบัฟ Aspect ให้เจ้าของ Fellow 12วินะครับอัพแรงเต็มได้28วิจะได้บัฟความเสียหายสกิลบวก 88% อันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่รู้จริงๆคือความเสียหายสกิล 88% มันทับกับในตัวเราหรือเปล่า คือมันเกือบจะเต็มเลยนะ 88% เนี่ยมันเต็ม100ใช่ไหมมันอั้น100ไม่รู้ว่ามันทับไหมถ้าไม่ทับผมว่าโอเคแต่ถ้าทับอันเนี้ยก่ำนะถ้ามันทับนะทับดาเมจสกิลของเราอันนี้คือก่ำนะฮะถ้าไม่ทับก็ถือว่าดีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่เคยเทสนะครับโอเคประมาณนี้ก็ถ้าดูตัวเนี้ยผมว่าแหวนมันจะแตกต่างจากกิลตินเนาะคือตัวเนี้ยคือกิลตินอ่ะมันจะเน้นลดคูลดาวน์เน้นไอ้นี่เนาะเน้นอะไรวะเน้นก๊อตอ่ะที่ไม่ใช่เอฟเฟกต์ก๊อตอ่ะปลุกพลังก๊อตเน้นปลุกพลังก๊อตแล้วก็ลดคูลดาวน์นะครับแต่ว่าไลม่าเนี่ยมันจะเน้นเอฟเฟกต์ปลุกพลังก๊อตเนาะแล้วก็ลดคูลดาวน์มันจะฟิก2อย่างแบบนี้นะครับแหวนมันเลยต่างกันทีเนี้ยตัวเนี้ยจริงๆผมว่าเอฟเฟกต์ปลุกพลังก๊อตอาจจะสำคัญกว่าลดคูลดาวน์ก็ได้นะเว้ยเพราะว่าลดคูลดาวน์อ่ะมันมีบัฟเพิ่มเยอะเนาะมีบัฟเพิ่มเยอะแล้วถ้าหมดเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งผมจริงๆอยากเอาเอฟเฟกต์ปลุกพลังก๊อตก่อนนะครับแล้วก็ลดคูลดาวน์เป็นลำดับรองเนาะแต่ถ้าทำได้ทั้งคู่คือดีสำหรับตัวนี้นะแต่เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันเงื่อนไขมันซับซ้อนครับเงื่อนไขในการใช้มันซับซ้อนถามว่าบัฟดีไหมมันก็ดีโอเคบัฟมันโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีคำถามไงตรงความเสียหายสกิลตรงเนี้ยมันทับกับความเสียหายสกิลส่วนตัวของเราหรือเปล่าถ้าทับอันนี้คือกำแต่ถ้าไม่ทับก็ดีนะฮะถือว่าดีโอเคตัวเทพ45วิ อันนี้ตัวไรแล้วไปเข้าห้องน้ำไรมากครับไรมากจบแล้วถ้าเล่นช่วงเที่ยงคืนไม่ทำลดคูลดาวน์ก็ได้จริงเหรอ ต้องเล่นกลางคืนใช่ไหมสวัสดีคุณเจนรอด้วยครับสวัสดีคุณสินธนาด้วยครับสวัสดีคุณอนุชาด้วยครับเดี๋ยวขอย้อนอ่านแป๊บหนึ่งนะผมเพิ่งมาสรุปซอฮาวาต้องเอาถ้าเน้นคอนเควสต้องเอา ถ้าเน้นคอนเควสนะแต่ถ้าไม่เน้นจริงๆเอาส่วนตัวนะส่วนตัวผมว่าไอตัวเฟลโลลิมิเต็ดอ่ะไม่ต้องเอาทุกตัวก็ได้เว้ยเพราะว่ามันเก่งขึ้นทีละนิดทีละหน่อยอ่ะนึกออกว่าถ้าอันดับเราไม่ตกจริงๆก็ไม่จำเป็นแล้วก็ใช้ตัวเก่าได้แต่ถ้าสมมติว่าเราแข่งอ่ะแบบการแข่งขันมันสูงปี๊ดอย่างเงี้ยมันสูงมากครับแบบมันเฉือนกันอ่ะมันก็จำเป็นแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้แข่งกันตึงขนาดนั้นนะครับก็ข้ามได้มันลิมิเต็ด เจ็บปวดกันไปเท่าไหร่นะกับคำว่าลิมิเต็ดของมันต้องมีนะฮะ สวัสดีครับไรมากผมว่ากระโปงใครเปิดหลุดเลสเตรียมซับน้ำตากำอ่านว่าอะไรตัวใหม่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่นะฮะโซฮาวามันชื่อโซฮาวาสายฟรีแค่เปิดเก็บยังยับใช่ไหมก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบครับด้วยความที่มันมีความไม่แน่นอนสูงครับเรียกว่ามัน RNG ฮะมันเหนื่อยฮะคือถ้าสมมติว่าคุณกดมานะอาจจะก่ำกว่าตัวเก่าก็ได้หรืออาจจะเก่งกว่าตัวเก่าก็ได้ขึ้นอยู่กับ RNG ล้วนๆนะครับRNG เยอะครับถึงแม้ว่าจะอัพแรงเต็มยังไงก็ตามครับมันก็ยังมีความ RNG อยู่ครับโดยเฉพาะนะฮะบัฟเพิ่มโจมตีตรงเนี้ยใช่ไหมบัฟเพิ่มโจมตีตรงเนี้ยฮะ
ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้ไม่ได้ ing ตรงนี้มันไปฟิกเรื่องระยะเวลาเนาะซึ่งมันคอนโทรลค่อนข้างยากแล้วกันมันบัฟโจมตีก่อนสุดท้ายมันไปบัฟลดคูลดาวน์แทนประมาณนี้นะฮะส่วนไอ้บัฟนี้นะครับศัตรูได้รับความเสียหาย 45% อันนี้เยอะมากเลยนะ 45% นะครับแต่แม่งสุ่มนะดีบัฟเนี่ยเยอะแต่ไม่แน่นอนนะฮะมันสุ่มครับติดมั่งไม่ติดมั่งบทจะติดรัวๆมันก็เก่งไงแต่ว่าถ้ามันไม่ติดอะครับไม่ติดรัวๆก็ก่ำนะฮะประมาณเนี้ยผมไม่ค่อยชอบความไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมน่าจะข้ามแต่ถามว่าดีไหมมันดีแหละมันดีเริ่มคุยเรื่องเมตาไปหรือยังเหรอเพิ่งเข้ามามีพูดไประหว่างทางบ้างครับแต่เดี๋ยวกำลังจะสรุปให้ฮะแต่เจ๊สวยยังไฟหน้าใหญ่ เดี๋ยวเรากดเอามาทำอะไร ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนด้วยนะฮะเห็นไหมเนี่ยชุดนอนไม่ได้นอนนะฮะเจ๊สวย ไรมาขี้เกียจอย่าเปิดอยากลงเอเลสไตล์เหรอเนี่ยครับประมาณนี้สำหรับไรมาก็ใครกดก็ลองดูครับเก่งไหมเก่งแต่มีความไม่แน่นอนสูงนะฮะแล้วก็ผมไม่แน่ใจตรงความเสียหายสกิลบวก 88% ตรงเนี้ยทับกับเราหรือเปล่าถ้าทับกับเราตรงนี้คือได้น้อยมากนะฮะเพราะผมทำมาก็เกือบ100แล้วอะเกือบ100อยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่แต่ถ้าไม่ทับอันนี้ถือว่าแรงนะฮะแรงมากแต่คิดว่าทับนะ โอเคเดี๋ยวดูปิดท้ายนะครับปิดท้ายก็คือเป็นลีดเดอร์นะครับลีดเดอร์ของไรมาเป็นไงทุกๆ30วินะฮะจะมอบบัฟโซเดียกเพิ่มแม็กแท็กบวก 12% ให้เฟลโลบางส่วนนะฮะไม่ได้ให้ทั้งหมดนะให้บางคนนะฮะเท่ากับผลรวมของแรงค์ของเฟลโลโอ้โหดูมันเอาทุกอย่างมาคำนวณนะ เหมือนดูฮวงจุ้ยนะเอาแรงค์ทั้งหมดของเฟลโลนะฮะแต่ละตัวที่ได้รับยังไงนะเท่ากับผลรวมของแรงค์เฟลโลนะครับทั้งหมดนะรวมสูงสุด30วินะครับก็คือถ้าแรงค์เต็มก็น่าจะสูงสุดแหละนะ30วินะครับแล้วก็หากไม่มีประเภทนั้นๆจะข้ามไปลำดับถัดไปโอเคมันมีลำดับนะในการแจกนะมันจะแจกก๊อตก่อนนะฮะตามด้วยระยะไกลนะฮะแล้วก็เมจแล้วก็นักดาบนะฮะสายประชิดแล้วก็โจรนะครับโจรสเกลนะฮะแอสเซสซินสุดท้ายก็ถึงจะเป็นพระนะครับเหมือนไม่ค่อยถูกกับพระเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยให้บัฟพระนะให้คนอื่นก่อนนะไม่รักพระแล้วก็บัฟสแต็กสะสมให้เจ้าของนะครับตามธาตุของเฟลโลที่ร่วมเดินทางอันนี้ตามเฟลโลที่เราเอาลงแปลว่ามันต้องมีเฟลโลด้วยสิใช่ไหมนับก๊อตไหมนะอาจจะนับนะมันไม่ได้เขียนว่ายกเว้นก๊อตเนาะก็คือถ้าเฟลโลที่ร่วมทางมีหลายธาตุสมมติมี2ธาตุอย่างเงี้ยฮะก็จะได้สแต็ก2อย่างป่ะเนี่ยฮะจะได้อะไรบ้างโอเคได้ทุกอย่างแต่ว่ายิ่งเป็นธาตุเดียวกันมันก็จะยิ่งทบไปเยอะถูกไหมถ้าเป็นธาตุไฟก็เพิ่มดาเมจธาตุไฟนะครับ 3% ต่อ1สแต็กนะฮะ1เฟลโลตัวหนึ่งที่เป็นธาตุไฟก็ได้ 3% เนาะ2ตัวเป็น 6% ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งก็เพิ่มดาเมจธาตุน้ำแข็งนะถ้าเป็นเฟลโลสายฟ้าก็เพิ่มดาเมจธาตุสายฟ้าก็คือเพิ่มดาเมจตามธาตุนั่นแหละเอาง่ายๆธาตุไหนก็ธาตุนั้นนะฮะแต่มันจะมีธาตุที่เป็นมัลติอิเลเมนต์เนาะก็คือมีแบบทุกธาตุนะอันนี้อาจจะเป็นลดความเสียหายแทนนะครับไม่ได้เพิ่มความเสียหายทุกธาตุนะจะกลายเป็นลดความเสียหายแทนนะอันนี้ดูดีๆนะแปลว่าก็ต้องฟิกธาตุนะฮะถ้าอยากได้ดาเมจเพิ่มประมาณนี้ฮะก็ถือว่าโอเคนะได้เป็นลีดเดอร์ที่ได้เพิ่มดาเมจตัวหนึ่งเพราะว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีแล้วที่ลีดเดอร์ที่มันจะเพิ่มในเรื่องของดาเมจเนาะหลังๆมันจะเป็นเรื่องของเพิ่มป้องกันเพิ่มลดความเสียหายอะไรพวกนี้แทนนะครับตัวนี้ก็จะเข้ามานะฮะเป็นอีก1ลีดเดอร์ให้เราเลือกแล้วกันนะครับโอเคกระต่ายมันเข้าในเกมวันไหนสวัสดีคุณวาด้วยครับโอเคครับสรุปนะเดี๋ยวผมน่าจะกำลังจะสรุปจบแล้วนะฮะกิลตินไปแล้วนะเดี๋ยวลองย้อนดูแล้วก็ไลมาจบแล้วนะครับโอเคกลับมาที่หน้านี้นะฮะเดี๋ยวขอสรุปก๊อตหน่อยนะแล้วเดี๋ยวสรุปเรื่องอื่นให้นะครับก็สรุป2ตัวนี้นะครับผมจะกดกิลตินนะฮะส่วนว่าใครที่อยากได้2ตัวนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าดวงดีคุณอาจจะได้ตั้งแต่ Day 1นะทั้ง2ตัวเนาะส่วนทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ต้องแรงสูงทั้งคู่นะครับแรงน้อยคือกำนะฮะอันนี้บอกเลยแรงน้อยคือกำนะครับแรงน้อยคือแทบเล่นไม่ได้เนาะตัวหนึ่งกิลตินนะครับภาพรวมคือเป็นการสะสมสแต็กเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นบอสฟิลได้อยู่มีภาพในการเล่นบอสฟิลได้อยู่สำหรับกิลตินเนาะถึงแม้ว่าจะสะสมสแต็กไม่ทัน
นะครับก็ยังมีบัฟให้ 60% นะครับเพิ่มได้เป็น 60% เนาะแต่มีเงื่อนไขนะครับคือคุณต้องมีเป็นตัวคูณตัวนี้นะครับก็คือเพิ่มความเสียหายต่อธาตุตึ๊ดๆอะไรก็ได้นะครับรวมกันให้ถึง 60%ไม่ใช่สิต้องลบออก18มันคือ 42%ก็คือทั้งตัวต้องมี 42% กี่ธาตุผสมกันก็ได้นะครับแล้วก็เล่นที่แรง7นะครับอันเนี้ยจะเล่นบอสฟิลได้อย่างน้อยคุณได้ตัวคูณเนี่ย60เนาะได้ 60% เป็นอย่างน้อยนะฮะแต่ว่าตัวคูณที่มันต้องสะสมสแต็กมันจะแทบไม่ค่อยได้สำหรับบอสฟิลถ้าจะเล่นนะครับผมมองว่ามันเล่นได้ในระยะสั้นนะอนาคตมันโดนเพนกวินตบอยู่แล้วครับตัวคูณมันน้อยไปนะฮะในการเล่นบอสฟิลนะแต่มันจะเก่งมากๆนะฮะในคอนเควสที่บอสเป็นเดวิลแล้วก็ธาตุมืดหรือว่าลงดันทั่วไปบอสเป็นเดวิลธาตุมืดเล่นได้หมดนะครับโอเคหมดแต่ถ้าเป็นธาตุอื่นก็ไม่ตึงเท่าไหร่สำหรับผมแล้วกันถือว่าไม่ตึงเท่าไหร่แล้วมีเงื่อนไขในการใช้ค่อนข้างยากต้องมีตัวคูณธาตุแต่ว่าในตอนเนี้ยเราอาจจะรู้สึกยากเพราะเรายังไม่ค่อยได้ทำเนาะแต่เดี๋ยวอนาคตครับตัวคูณธาตุจะเป็น1สิ่งที่มันเป็นเบสิกที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับตัวคูณธาตุยังไงในตัวเรามีอยู่แล้วโดยเฉพาะการ์ดนะฮะตอนนี้การ์ดหลายๆคนน่าจะยังไม่ค่อยมีเนาะก็ต้องทำขึ้นมานะครับการ์ดตัวคูณธาตุก็จะเริ่มสำคัญขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้ฮะกิลตินเหมาะกับตัวมืดเนาะเหมาะกับมืดเดวิลนะฮะเล่นบอสฟิลได้ระยะสั้นๆนะครับในช่วงนี้นะฮะแล้วก็คอนเควสเป็นเมตานะครับตัวเดวิลมืดโอเค PVP เล่นได้นะครับ PVP กิลตินเก่งนะฮะมีบัฟเพิ่มดาเมจโคตรแรงนะฮะในการลงกับกอ4ตัวเนาะลงเป็นกอ4ตัวกิลตินโคตรเก่งนะใน PVP นะครับมีดีบัฟ CC ประเภทจิตใจนะก็คือใบนะฮะสาบใบได้ประมาณนี้ฮะกิลตินก็น่ากดอยู่นะครับสำหรับผมน่าจะกดนะฮะกิลตินโดยเฉพาะคอนเควสเป็นหลักแล้วกันส่วนบอสฟิลผมให้กลางๆนะไม่ได้แบบมองว่ามันเด่นอะไรสำหรับบอสฟิลนะโอเคนะครับต่อมาไลม่านะฮะไลม่าผมไม่ได้กดนะครับแต่ว่าถามว่าเก่งไหมเก่งนะฮะแต่ว่าเป็นตัวที่เข้าใจยากซับซ้อนนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะครับให้โฟกัสในการทำลดคูลดาวน์แล้วก็หาแหวนนะครับออฟเอฟเฟกต์ปลุกพลังก๊อตเยอะๆให้เยอะที่สุดนะครับทำยังไงก็ได้ให้1เลยคือ awake นะครับอยู่ได้นานที่สุดแล้วก็ลดคูลดาวน์ awake ให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับไลม่าเนาะก็ต้องเล่นที่แรงสูงนะครับแรงต่ำๆบัฟมันแรงแต่มันอยู่แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็รอคูลดาวน์นานแถมสุ่มโคตรเยอะนะครับเป็นตัวที่ RNG น่าจะเยอะที่สุดในตอนนี้แล้วนะฮะสำหรับไลม่าเนาะถ้าคุณเล่นคุณได้บัฟเยอะนะฮะแต่ว่าก็ต้องลงหลายรอบสมมุติไปลงคอนเควสนะครับอยากได้บัฟแรงๆต่อเนื่องเนาะอยากได้บัฟแรงๆให้ได้ดาเมจสูงสุดนะครับคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการวนหน่อยเพราะว่ามันสุ่มครับบางทีมันก็อาจจะไม่ได้บัฟแรงอย่างที่เราอยากจะได้นะฮะก็ต้องวนไปเรื่อยๆครับค่อนข้างจะหัวร้อนอยู่สำหรับผมนะตัวนี้ก็ผมข้ามดีกว่านะฮะผมข้ามเพราะว่าไม่ชอบความสุ่มไม่ชอบความสุ่มนี้นะฮะประมาณนี้สำหรับไลม่านะใครสุ่มก็เป็นตัวบัฟดาเมจที่ดีตัวหนึ่งแต่ว่ามัน RNG เยอะนะครับโอเคเพนกวินยังไม่รีวิวเอาว่ามันเก่งแล้วกันนะฮะบัฟมันเยอะเอาสั้นๆเพนกวินเพราะว่าผมก็จะพูดบ่อยว่าให้ข้ามไปรอเพนกวินเนาะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆว่ามันเก่งยังไงนะฮะมันมีบัฟนะอันนี้ผมสรุปเอาเฉพาะบัฟที่มันเพิ่มดาเมจก่อนนะครับก็คือนี่ฮะที่แรงค์2นะครับถ้าได้30สแต็กนะจะได้บัฟตัวคูณนะครับเพิ่มความเสียหาย 60%ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 60% อันนี้สูงสุดนะหลังจากเก็บสแต็กครบสกิลนี้ต้องเก็บสแต็กนะฮะแต่ว่านะครับมันก็มีสกิลที่ไม่ต้องสแต็กเหมือนกันนะอันนี้จะมีที่แรงค์3นะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 30% นะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกวินาทีละ 1% เนาะซึ่งบัฟเนี่ยมันติดตัวเรา30วินะครับที่แรงสูงสุดนะก็คือสูงสุดก็ได้ประมาณ 59-60% ประมาณนั้นนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มดาเมจจะมีตรงนี้อีกนะครับเพิ่ม Attack 15% นะฮะที่แรงสูงสุดนะคิดตาม Attack ของเพนกวินนะครับแล้วก็อีก1อันนะฮะเพิ่มความเสียหาย 50% นะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะฮะก็คือถ้าเลือดเราน้อยลงนะฮะมันก็จะไม่ถึง 50% ประมาณนั้นนะครับยิ่งเลือดเยอะก็ 50% มันคือกาบิจา ถูกไหมมันคือตัวคูณกาบิจาคูณแบบมีเงื่อนไขนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้โคตรแรงนะครับประมาณนี้อันนี้ไม่ต้องสะสมสแต็กเห็นไหมมันก็จะมีตัวคูณที่มันไม่ต้องสะสมสแต็กด้วยแล้วก็สะสมสแต็กด้วยแต่ตัวคูณมันเยอะมากครับสำหรับเพนกวินเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมันเลยไม่ต้องสงสัยเลยทำไมตัวนี้มันถึงเก่งนะฮะตัวคูณมันเยอะนะครับประมาณนี้นะครับโอเคคร่าวๆนะฮะแล้วก็มีดีบัฟด้วยมีดีบัฟแช่แข็งมีซีซีพูดผิดมีซีซีแช่แข็งฮะเอาไว้เล่นกับการ์ดสถานะเนาะแล้วก็นี่ฮะมีตึงอยู่กับที่ฮะ immobilize นะครับ
มี2อย่างอันนี้ผมไม่รู้อ่ะมันเป็นประเภทอะไร Immobilize อ่ะแต่ว่าแช่แข็งนี่น่าจะเป็น Element เนี่ยฮะประมาณนี้สำหรับสายกายตัวนี้โคตรเหมาะเนาะมีแช่แข็งนะฮะมีแช่แข็งให้เราเล่นการ์ดเวทได้เนาะประมาณนี้ฮะของก๊อตนะครับสรุปก็คือถ้าคำแนะนำผมนะสำหรับสายฟรีสายงบน้อยนะครับคุณข้ามได้ทั้งคู่นั่นแหละนะฮะกิลตินกับไรมาเนาะอาจจะกดเวลคอฟเฟอร์มาก่อนนะครับเดี๋ยวเวลคอฟเฟอร์เข้าเกมเนาะกดเวลคอฟเฟอร์มาเล่นปั้นมันนะฮะปั้นน้องหน่อยนะปั้นน้องมาสัก6 ดาว7 ดาวนะครับแล้วก็เล่นไปมีระยะเวลาเว้น2 เดือนนะครับจนกว่าเพนกวินจะเข้าค่อยไปกดเพนกวินในเกมก็ได้นะสำหรับสายฟรีสายงบน้อยนะประมาณนี้นะครับส่วน2ตัวนี้ข้ามได้เลยนะครับไม่แนะนำให้ปั้นแล้วกัน2ตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางและ RNG มันเยอะครับโอเคแล้วก็ส่วนของเฟลโลจริงๆเฟลโลผมไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะเฟลโลอะแต่ว่าถ้าเป็นเฟลโลลิมิเต็ดครับจะมีคำแนะนำเดียวก็คือถ้าคุณอยากเกาะเมตาต้องเป็นท็อปเสมอนะฮะคุณก็ต้องกดแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ข้ามได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับโอเคแล้วก็คูโป้นะครับคูโป้นะฮะคูโป้เดี๋ยวคูโป้ในเกมยังไม่มาใช่ไหม30นี้นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอวันที่13นู่นเลยแล้วก็ลุ้นนะฮะว่าลากาน่าจะมาหรือยังถ้าลากาน่ามาต้องกดให้ได้นะครับกดให้ได้จริงๆกดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าแค่จะบอกว่ามันเป็นเมตานะครับถ้ามาก็กดไปมันเป็นคูโป้ตัวปกติตู้ปกตินะครับถ้ามาก็ควรกดเลยนะฮะถ้าได้ก็เติบโตก่อนคนอื่นนะตัวเมตานะครับลากาน่านะแล้วก็ตัวลิมิเต็ดนะครับคูโป้ลิมิเต็ดเดี๋ยวที่จะเข้ามาในเกมเป็นชุดนักเรียนลูตานะครับถ้าเราไม่ได้เน้นคอนเควสต้องติดท็อปนะครับข้ามได้นะฮะลูตานะแล้วก็วาคารีนนะครับวาคารีนตรงข้ามกันถ้าเน้นคอนเควสไม่ต้องใช้วาคารีน ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับคอนเควสเนาะมันเหมาะกับลงดันน่ะแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้จำเป็นเลยนะฮะสำหรับวาคารีนเนาะมองไม่เห็นภาพบัฟน้อยนะครับเงื่อนไขเยอะต้องตีมอนนะครับเพื่อเพิ่มระยะเวลาบัฟมันสั้นคูลดาวน์นานนะครับประมาณนี้ฮะต้องตีศัตรูลูกน้องเยอะๆครับถึงจะเห็นผลนะสำหรับวาคารีนนะฮะอันนี้มันเข้าหน้าเว็บเนาะก็ลองตัดสินใจดูสำหรับผมว่าข้ามได้ทั้งหมดนะครับทั้งลูตาแล้วก็วาคารีเนาะส่วนสายฟรีสายงบน้อยนะครับเดี๋ยวรอลูซี่เข้าเกมนะฮะกระต่ายนะฮะวันที่อันนี้คาดเดาเป็นวันที่13 สิงหานะครับถ้าเข้าเกมคุณควรกดนะฮะเพราะตัวนี้ตัวเมตานะครับในเกาหลีก็ยังใช้กันอยู่นะสำหรับกระต่ายนะฮะเป็นตัวที่เก่งมากๆเก่งมากๆลงได้ทุกโหมดราวเลยนะฮะยกเว้นอารีนา มีวงเล็บยกเว้นอารีนามันไก่นะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยฮะก็ถ้าสมมติว่ากดลูซี่แล้วคุณก็รอไปเป็นนี่เลยนะฮะรอเป็นแม่มดนะครับน่าจะในอีก2 เดือนนะครับน่าจะเข้าหน้าเว็บก่อนแล้วก็เข้าเกมเนาะประมาณนี้ก็รอกดให้ได้นะฮะแม่มดยังไงก็ต้องมีตัวนี้คือทุกคนต้องมีนะครับสำหรับแม่มดเนาะมันคืออารมณ์ประมาณเชอร์รี่บอสซอมคูณ2ครับประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นทุกคนตอนเนี้ยทุกคนที่มองว่าตัวเองจำเป็นยังต้องใช้เชอร์รี่บอสซอมอยู่ครับอนาคตคุณก็ต้องใช้แม่มดครับประมาณนั้นโอเคจบนะฮะสรุปโอเค โอ้โหวันนี้ยาวมากนะกระต่ายมันเข้าเกมประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะคาดเดานะ13 สิงหาไรมาไม่ได้โกรธมันจะหลุดเลทมาให้เองเป็นไปได้ เป็นไปได้ครับเจ๊ไรมาแกคือเทพีแห่งชะตาลิขิตถ้าไม่สุ่มมันจะไม่ตรงคอนเซปต์โอเค เข้าใจประมาณนี้ครับโอเคฮะเดี๋ยวขอดูบัฟในเกมแป๊บมีเวลาเหลือไหมเหลือ15 นาทีโอเคได้เดี๋ยวก่อนเข้าเกมฮะเดี๋ยวก่อนเข้าเกมเดี๋ยวผมจบเรื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะมาไลฟ์วันพรุ่งนี้แล้วก็ค่อยเจาะลึกในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เพิ่งทำมานะฮะดูแบบวิวแบบไหนถนัดกว่าเลเวลอยู่ข้างบนหรือว่าเลเวลอยู่ข้างๆอันเนี้ยผมทำแบบนี้เพราะว่าตอนที่ผมกดดูในมือถือผมดูไม่รู้เรื่องฮะผมดูแบบเนี้ยไม่รู้เรื่องเลย ตอนที่แบบเปิดดูในมือถือนะไม่ดูไม่รู้เรื่องจริงมันต้องดูแบบว่าไล่ซ้ายไปขวาถ้าดูในมือถือมันเป็นแนวตั้งผมดูแบบเนี้ยถนัดกว่าเนี่ยฮะกาดิทอรัสใช่ไหมกาดิทอริอุส ไม่รู้แม่งเรียกยากมากอย่างเงี้ยฮะผมก็จะรู้ว่ามันจะได้อะไรเป็นสเต็ปอย่างงี้ฮะคนเลิกเล่นเยอะไหมสวัสดีคุณมิสเตอร์เจด้วยครับก็มีไปมาฮะแต่ไปน่าจะเยอะกว่านะ ล้อเล่น ไม่เยอะนะสวัสดีคุณพันลบด้วยครับถ้าดูในมือถือผมดูเป็นวิวนี้แล้วกันนะประมาณนี้นะฮะโอเค
เอาไหนดีนะครับ PVP อันนี้แน่นอน อันนี้สำหรับ PVP เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกไอ้นี่ก่อนดีกว่าไหมบอกวิธีการได้มาก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวจะได้เข้าใจภาพเดี๋ยวตอนที่เล่าไปจะได้เห็นภาพครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอเปิดจอเล็ก Red Finger ขึ้นมานะฮะแป๊บนึงนะโอ้ยผมยังลงดันไม่จบเลยมาแล้วฮะ Red Finger ออกดันเลย ไม่เยอะเพราะตอนนั้นเลิกไปเยอะแล้วโอเค ขอบคุณครับโอเคฮะมันเคยเลิกไปเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้เลยคนเลิกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมลองนี่ให้ดูก่อนนะฮะที่มาของ Set Option นะครับมันจะมาจากของรุ้งนะฮะหรือว่าของม่วงนี่แหละนะครับมันจะได้มาแบบสุ่มนะฮะสุ่มแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับในแต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวผมมีอธิบายให้ว่าอะไรมันได้ออฟอันไหนบ้างเนาะเนี่ยครับมันก็จะสุ่มครับ1 ใน 7เนี่ยฮะได้มาแค่อย่างเดียวเท่านั้นเนาะแล้วก็เราจะใช้วิธีนะครับบวกทบกันไปเรื่อยๆนะฮะก็จะได้ไล่เลเวลของเซตออปชันไปนะมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลของมันเนาะอารมณ์คล้ายๆแหวนเฟลโลนั่นแหละครับเป็นเลเวลที่บวกทบกันแต่ว่าในอาวุธนะครับในอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะได้แค่1ออฟเท่านั้นแล้วก็มันจะได้เริ่มต้นที่เลเวล1มาก่อนนะครับเลเวลนะฮะสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามการตีบวกนะครับถ้าบวกถึงขั้น15เลเวลจะเพิ่มเป็นเลเวล2ถ้าบวกถึงขั้น20จะกลายเป็นเลเวล3นะครับประมาณนี้โดยส่วนใหญ่นะอาวุธเราก็จะบวก15ใช่ไหมฮะเพื่อทำให้เซตออปชันเป็นเลเวล2นั่นแหละส่วนชิ้นอื่นๆถ้าบวก15ก็เป็นเลเวล2เหมือนกันนะแต่ว่ามันทำไม่ค่อยได้เพราะว่าทรัพยากรมันไม่พอมันบวกยากแต่ถ้าใครเล่นสุดนะก็บวกเยอะๆฮะบวก20ทุกชิ้นคุณตึงแน่นอนนะฮะประมาณนี้นะครับส่วนออปชันนะครับมันสุ่มถ้าสุ่มมาแล้วเราไม่ถูกใจทำอะไรกับมันได้ไหมรีเซ็ตได้นะครับมันจะมีเศษผงในการรีเซ็ตออฟอันนี้ได้อยู่นะครับก็คือเปลี่ยนออฟเปลี่ยนเป็นออฟอื่นประมาณนี้ฮะมันจะมีผลผูกพันก็คือรีเซ็ตได้เนาะแล้วก็บวกตีบวกเยอะๆเพิ่มเลเวลได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีทุกชิ้นเลยนะครับที่เป็นของรุ้งนะฮะตอนนี้มันจะมีอยู่กี่ช่องนะมันจะมีอยู่2ช่องที่ยังไม่ได้มีอาวุธหลักอาวุธรองเสื้อกางเกงได้หมดเนาะถุงมือรองเท้าได้สร้อยแหวนได้หมดนะครับเข็มขัดก็ได้นะฮะเอมเบมไม่ได้อาร์คไม่ได้ต้มหูได้นะครับต้มหูได้แล้วก็เหรียญตา2เหรียญได้นะครับส่วนเครื่องประดับอาวุธนะฮะไม่ได้2ช่องนี้นะยังไม่ได้แต่ว่าไอช่องสุดท้ายอันนี้รู้สึกจะได้นะอันนี้ได้อันนี้มันคือ Resonance ใช่ไหมอันนี้ได้หินอันนี้เป็นหินครับอันนี้หินได้ฮะได้แปลว่ามีโคตรเยอะนะฮะแต่ว่าของที่จะมาในแพทเราผมคิดว่ามันคงยังไม่หมดนะมันจะค่อยๆทยอยมาในช่วงแรกอาจจะยากอาจจะผสมยากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับมันก็จะบวกทบกันไปเรื่อยๆได้เนาะในตอนแรกของม่วงที่เข้ามาอาจจะมีแค่อาวุธใช่ไหมอาวุธแล้วก็เสื้อแค่2อย่างตรงเนี้ยยังไม่ต้องซีเรียสทำก็ได้ครับก็มองว่ามันก็เป็นส่วนเสริมแหละทำให้เราเก่งขึ้นแต่ว่าถ้าจะเอาเลเวลเยอะมันจะเหนื่อยเกินไปฮะรอแบบหลายๆชิ้นเข้ามาผสมกันนะรอสัก 2-3 แพทให้ของมันเริ่มเข้ามาเยอะๆครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำบวกเลเวลตรงนี้กันนะฮะแล้วก็ในการสุ่มนะฮะในการสุ่มออฟมันจะมีผลกับการคราฟของและเนาะคือก่อนหน้าเนี่ยเราคราฟของแล้วเราตีบวกเยอะๆเราตีบวกชิ้นไหนได้เยอะเราใช้ชิ้นนั้นถูกไหมครับแต่ต่อไปเราจะมีอีก1แฟกเตอร์ครับมีอีก1เงื่อนไขที่เราจะดูก็คือมันเป็นออฟที่เราต้องการหรือเปล่าเนาะในเซตออปชันเนาะถึงแม้ตีบวกเยอะแต่เซตออปชันมันไม่ตรงเราต้องเหนื่อยในการรีนะครับซึ่งรีเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะฮะแต่ในเซิร์ฟไทยผมคิดว่ามันคงไม่ยากขนาดนั้นฮะแพ็กเซลรับจบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูน่าจะมีหินดีมาขายในแพ็กเซลนะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ประมาณนี้ก็ตีบวกเยอะๆก่อนตีบวกเยอะตีบวกชิ้นไหนได้เยอะมันก็จะได้เซตออปชันที่เป็นเลเวลเยอะประมาณนี้เนาะบวก15บวก20นะครับโอเคมาทีนี้มาพูดถึงหน้านี้ก็จะเข้าใจภาพมากขึ้นเนาะเลเวล1ไม่ได้ผลอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอจิบน้ำแป๊บ
อะไรนะ เอาบวก21เอาเอฟเฟกต์อาวุธ ไม่ต้องขนาดนั้นเราเอาสวยงามนะต้อง30สิครับโอ้21มันจะไปสวยอะไรนะไทยน่าจะมีถึงเข็มขัดใช่ไหมสวัสดีคุณเฮลโลเวอร์ด้วยครับทักทายครับมาเมื่อไหร่เหรอแพทของรุ้งคิดว่าอีก2 เดือนนะครับแต่ว่ามันน่าจะทยอยเข้ามาคงแบบทำสุดตั้งแต่แรกไม่ได้นะต้องค่อยๆทำเนาะประมาณนี้สมมุติว่าอาวุธคุณบวก15ใช่ไหมครับคุณได้เลเวล2พร้อมใช้เลยถูกไหมแต่ถ้าเลเวล1ไม่มีผลนะฮะมันต้องเลเวล2ขึ้นไปถึงจะได้ผลนะเลเวล2ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะตามแต่ละเซตเนาะแล้วก็อุปกรณ์นะครับในช่องอุปกรณ์ก็จะมีบอกไว้ว่าในถ้าเราต้องการเซตเนี่ยครับเราสามารถหาได้จากอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างนะนี่ผมเขียนไว้อาวุธหลักรองเสื้อเกงถุงมือรองเท้าเข็มขัดสร้อยกำไรต้มหูเนาะแล้วก็เหรียญตา2 เหรียญ2 ช่องเลยนะฮะก็สามารถหาออฟนี้ได้ประมาณนี้ฮะ โอเคประมาณนี้นะแล้วก็มันก็จะมีอุปกรณ์บางชิ้นนะครับที่มันจะไม่สามารถอะไรดี ไม่สามารถไปหาบางออฟได้นะอย่างเช่นนะฮะ3 ออฟข้างหลัง4 ออฟข้างหลังเนี่ยฮะไม่สามารถหาได้จากอาวุธหลักอาวุธรองเสื้อถุงมือรองเท้าหาไม่ได้อันนี้นะฮะได้จากกำไรต้มหูแล้วก็เหรียญตา2 เหรียญนะครับแล้วก็หินเรโซแนนซ์เท่านั้นประมาณนี้ฮะประมาณนี้ในการหาเนาะทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงแถวๆเนี่ยตรงนี้ป่ะตรงนี้ด้วย ตรงนี้หาจากต้มหูไม่ได้นะฮะ4 ออฟนี้เนาะไม่มีต้มหูไม่มีสร้อยไม่ใช่ไม่มีแหวนไม่ใช่สร้อยไม่มีแหวนกำไรนะฮะไม่มีกำไรนะฮะแล้วก็ไม่มีต้มหูเห็นป่ะมันจะมีความยากในการไขว้ของครับก็คือต้มหูกับแหวนนะฮะจะไม่มีทางออก4 อันนี้เลยแบบนี้ฮะพอเข้าใจไหมประมาณนี้ฮะประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหาของให้ตรงนะแล้วเราอาจจะหาเซตออปชันได้มากกว่า1ด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองวางแผนดีๆแต่ในช่วงแรกก็มองแค่เป็นอย่างๆไปก่อนครับเดี๋ยวพอของมันเริ่มเยอะครับจำนวนอุปกรณ์ที่มันมีเข้ามาเป็นของรุ้งนะยิ่งเยอะยิ่งมองออปชันได้เยอะนะครับประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวมาลงดีเทลดีกว่านะลงรายละเอียดในแต่ละออฟนะอันแรกนะฮะชื่อแม่งอ่านยากมากนะ Gladiatorius นะฮะอันนี้จะเหมาะกับการตีคนแล้วกันนะเพิ่มดาเมจคนนะฮะแล้วก็ลดดาเมจคนก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่ามันก็ต่างกันแค่ตัวเลขเนาะประมาณนี้ครับยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งได้เยอะนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะทบไปนะฮะสมมติว่าเราถึงเลเวล8เนี่ยคุณก็บวกไปเลยไล่บวกไปเลยครับสุดท้ายคุณจะบวกเท่าไหร่ก็ตามนี้ฮะ2 บวก 3 บวก 4 บวก 5ประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะฮะเปอร์คูนัสแวนการ์ดนะฮะอันนี้จะเน้นแบบสแตทพื้นฐานเพิ่มโจมตีเพิ่มดีเฟนส์เพิ่มหลบเพิ่มเพนเพิ่มคลิเพิ่มเคลื่อนที่เร็วอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นเบสิกอ่ะผมว่าอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบไหนจะเอาแล้วอ่ะผมเอาที่มันเป็นเฉพาะทางเลยดีไหมแต่นะมีแต่คือใส่งบน้อยอ่ะมันก็โอเคคุณทำเซตเดียวได้ทุกอย่างถูกป่ะแต่มันไม่สุดแต่ว่าถ้าเป็นแบบสายสุดนะฮะใครที่อยากสุดทุกโหมดนะฮะแปลว่าคุณต้องมีเซตสำหรับ PVP 1 เซต เซตสำหรับตีบอส1 เซตอะไรแบบนั้นอันนี้อีกเซตหนึ่งพูดถึงไปแล้วก็มาเลยแล้วกันอันนี้เป็นเซตตีบอสนะครับก็คือเก่งกับบอสนะฮะก็แปลว่าเซตเนี่ยเอาไว้ใช้ตีบอสนะฮะตีบอสแรงขึ้นโดนบอสดาเมจเบาลงนะฮะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เซตอื่นๆนะฮะผมย้ำนะเราสามารถเลือก2 เซตได้นะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเรานะเราจะทำ2 เซตเลยก็ได้นะอย่างอันเนี้ยสมมตินะคุณบวก20สัก4 ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ถึงเนี่ยคุณบวก20 2 ชิ้นแล้วก็บวก15 1 ชิ้นนะครับแล้วเป็นออฟนี้ทั้งหมดนะอันนี้คุณก็ได้เลเวล8แล้วถูกไหมบวก20ได้เลเวล3บวก15ได้เลเวล2ก็บวกกันไปหรือไม่ก็บวก15 4 ชิ้นก็ได้เลเวล8แล้วครับจากออฟนี้นะก็ใช้แค่4 ชิ้นเองมันก็ยังเหลืออีกหลายชิ้นฮะก็ไปเอาออฟอื่นต่อได้ประมาณนี้ครับทีนี้เดี๋ยวไล่ต่อนะอันนี้จะเป็นอีกออฟนึงแล้วออฟที่เหลือนะครับมันจะตันอยู่แค่เลเวล6นะฮะจะมีแค่3 ออฟแรกเท่านั้นนะฮะที่จะตันถึงเลเวล8เนี่ยฮะที่เหลือก็จะเป็นเลเวล6
ซึ่งในตรงเนี้ยมันจะมีอันตึงๆอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะยังไม่ได้สะกดชื่อเลยเดี๋ยวสะกดชื่อก่อนอันนี้อะไรวะฟาไบสุจูดีคัตนะฮะ ชื่อแม่งอ่านยากมากโอเคอันนี้เป็นเซตตีบอสนะฟาไบสุนะอีกเซตหนึ่งเบงยันทิสนะฮะผมไปค้นมาเว้ยไอ้พวกเนี้ยมันคือคำอ่านแบบเป็นภาษาลิทัวเนียนะลิทัวเนียนะฮะบังเยนทิสนะครับอันนี้ได้อะไรนะฮะอันนี้มันเน้นหลบนะครับเน้นหลบเน้นลดดาเมจจากการหลบแล้วก็มีฟื้นฟู SP แล้วก็ลดความเสียหายลงนะครับจากค่าหลบนะครับคิดเป็น 10% ถ้าเราหลบ 10%ก็ได้ความเสียหายลดลง 1% นะครับถ้า 20% ก็ได้เป็น 2% ประมาณนี้คิดประมาณนี้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะฮะโคลอสซัสนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกนะฮะเป็นเซตบล็อกลดความเสียหายนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะฮะประมาณนี้เลยก็ยิ่งบล็อกเปอร์เซ็นต์เยอะก็ยิ่งลดความเสียหายเยอะเนาะก็คล้ายๆกันกับหลบนะครับคล้ายๆกันอีกเซตหนึ่งนะครับอีกเซตหนึ่งโชอูตุสนะฮะอันนี้โชอูตุสเซตนี้ดีมากนะฮะเซตนี้ของดีเลยนะครับโชอูตุสนะฮะเซตนี้เพิ่มคริเรทเพิ่มคริแดมเพิ่ม ACC นะครับแล้วก็มีดาเมจนะฮะดาเมจคลีนฮิตเพิ่มขึ้นนะครับ 0.3% ทุกๆ 10% ของค่า ACC ตรงเนี้ยมันจะเป็นคำตอบและว่าทำไมนะครับเซิร์ฟต่างประเทศเขาเน้นเพียวเนาะเพียวสแตทถ้าทำ ACC แม่งก็ใช้ ACC หมดเลยทั้งรองเท้าทั้งถุงมืออะไรประมาณนั้นคือเขาจะเอาตัวคูณนี้เพิ่มขึ้นไปด้วยประมาณเนี้ยฮะสมมุติว่าคุณ ACC 90% ใช่ไหมครับคุณก็คูณไปนะคุณได้2บรรทัดเลยนะฮะ 0.8 นะเนี่ยคูณ9นะครับคูณ9กรณีที่เราทำ ACC ได้ 90% จะได้ดาเมจคลีนฮิตนะครับเพิ่มขึ้นไป 7.2% ประมาณนี้ฮะอันนี้สำหรับแรงค์เลเวล6นะฮะเป็นเซตนี้ฮะโชอูตุสนะฮะแล้วของเซิร์ฟนอกเมื่อกี้เขาบอก20กันเยอะไหมส่วนใหญ่จะมีแค่อาวุธนะเดี๋ยวไปส่องให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็เซตต่อมาอันนี้ก็เป็นของ PS นะครับหรือว่าเซตเพนนะฮะคล้ายๆกันกับคินฮิตครับอันนี้ก็แล้วแต่สายแล้วแหละใครที่เล่นคินฮิตใครที่เล่น PS เนาะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเซตนี้ชื่อว่าอะไรวะเกลียอูโตยัสนะเกลียอูโตยัสเพิ่มคลิเรทคลิแดมเหมือนกันนะครับแต่อีกช่องหนึ่งมันจะเพิ่มเป็นเพนแทนนะฮะแล้วก็เพิ่มดาเมจเนี่ยก็เปลี่ยนจากคินฮิตเป็น PS นะครับคิดแบบเดียวกันอันนี้ก็ต้องทำเพนสูงๆเนาะทำเพนเปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับใครที่ทำเพนได้ 90% อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะได้ตัวคูณตรงนี้เยอะประมาณนี้ฮะโอเคแล้วก็เซตต่อไปนะครับโครโนเบลโดวัสนะฮะเซตนี้จะเน้นลดคูลดาวน์แต่เซตเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันทับกันกับเสื้อกับกางเกงของเราหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่คิดว่าอาจจะทับนะเพราะว่ามันเขียนแบบเดียวกันเลยนะครับก็เลยคิดว่าทับแต่ผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะประมาณนี้อันนี้มันจะลดคูลดาวน์สกิลแล้วก็ลดคูลดาวน์คูโป้เนาะเพราะฉะนั้นเซตเนี่ยถ้ามันทับจะไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แล้วก็เซตต่อมานะฮะมานอสเทชมีนะฮะเซตนี้เป็นเซตเด้ง SP เซตเด้ง SP จริงๆมันก็ดูมีประโยชน์อยู่นะสมมุติว่าเราทำได้2เซตแล้วอุปกรณ์เราเหลือจะทำอีกเซตสักเซตหนึ่งนะครับเซตนี้ก็อาจจะโอเคอาจจะเวิร์กเนาะในการที่ทำเด้ง SP อาจจะเป็นเซตลำดับที่3ที่เราจะทำนะครับต้องอุปกรณ์เยอะหน่อยถึงจะค่อยมามองเซตนี้ละกันนะครับเซตนี้นะครับเพิ่ม Max SP นะครับเพิ่ม SP Recovery แล้วก็มีโอกาสที่จะลดการใช้ SP อันนี้คล้ายๆออฟแหวนพวกแหวนกาบิจาอะไรพวกนั้นเนาะซึ่งที่เลเวล6ครับก็ทบไปได้ถึง30เนาะ10บวก20เป็น 30% เลยนะฮะโอเคเฮ้ยมันทบปะวะอันนี้ไม่แน่ใจว่ะมันไม่ได้บวกอันนี้ไม่ชัวร์แล้วกันว่า4กับ6เนี่ยมันจะบวกกันเป็น30หรือมันจะคิด 20% เนาะเทสยากด้วยนะฮะไม่รู้อันนี้ไม่รู้เอาว่าอย่างน้อยๆก็ 20% แล้วกันนะมีโอกาส 20% ที่จะลดการใช้ SP ลงครึ่งหนึ่งนะครับมีผลคล้ายๆพวกแหวนกาบิจานะฮะอีกเซตหนึ่งนะครับเกรโชออร่านะฮะเซตนี้เป็นเซต Attack Speed นะครับแต่ว่ามันจะมีการเพิ่มคริดาเมจด้วยเผื่อใครอยากได้ดาเมจสุดนะครับเซตนี้อาจจะเป็นคำตอบเนาะสำหรับเซตที่3นะฮะที่จะทำนะก็เป็นเพิ่ม Attack Speed นะครับเพิ่มคริดาเมจนะครับตามค่า Attack Speed ของเรานะยิ่ง Attack Speed เยอะยิ่งเพิ่มคริดาเมจเยอะเนาะตัวคูณคือ 0.7% ทุกๆ 10% ของค่า Attack Speed นะครับแล้วก็ได้เคลื่อนที่เร็วด้วยนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับที่เลเวล6ก็ได้เป็นเพิ่มขึ้น 1.3% คลิแดมเพิ่มขึ้น 1.3% นะครับทุกๆ 10% ของ Attack Speed นะครับโอเคแล้วก็เซตสุดท้ายนะครับกีดิโมนะครับสกีดัสนะฮะอันนี้จะเป็นเซตดีเฟนส์แล้วก็คอนนะฮะเพิ่มถึกแล้วกันเป็นเซตถึกนะฮะเพิ่มดีเฟนส์เพิ่มคอนเพิ่มแม็กเลือดนะฮะแล้วก็เพิ่มอะไรอ่ะเพิ่มฮิลที่เราได้รับแล้วก็ฮิลที่เราฮิลเพื่อนนะฮะ2อย่างเลยทั้งไปทั้งกลับนะฮะคิดเป็น 7% แต่ว่าถ้าเป็นในอารีนาขึ้นเป็น 50% เลยนะครับแล้วก็ที่เลเวล6จะเป็น 10% ข้างนอกนะแล้วก็ในอารีนาเป็น 50% ประมาณนี้ฮะทีเนี้ยเฮ้ยเลื่อนเยอะเกินลำดับในการทำนะถ้าผมมองนะเซตที่ควรเป็นเซตแรกนะครับเซตที่ควรเป็นเซตแรกผมว่าควรจะเป็นเซตเนี่ยถ้าเล่น PVE ก่อนแล้วกัน PVE ผมเชียร์เซตนี้นะเซตตีบอสเซตตีบอสแต่ว่าถ้าสายงบน้อยจะเล่นเซตนี้ก็ผมว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันก็เล่นได้นะครับมันก็ได้ครอบคลุมหลายอย่างดีเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเน้นผมว่าเอาเซตตีบอสเราเน้นคอนเควสเน้นลงดันอะไรพวกนี้เนาะเซตตีบอสน่าจะเวิร์กนะครับน่าจะตอบโจทย์เพราะเปอร์เซ็นต์ที่ได้มันเยอะแล้วก็เซตรองนะฮะเซตรองสำหรับผมว่าสำหรับผมนะอย่างผมเล่นนักดาบผมอาจจะเอาเซตนี้เป็นเซตที่2ถ้าเล่น2เซตนะครับก็เล่นเนี่ย1อันเนี้ย1อันเนี้ย2ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ส่วนเซตที่3ตามงบแล้วฮะถ้าไหวก็ไปต่อไม่ไหวก็หยุดที่2เซตแต่ถ้าไหวผมอาจจะแล้วแต่อาชีพอีกถ้าสมมติว่าเล่นหอกเนี่ยผมอาจจะไปเอา SP เพราะหอกผม SP ไม่ค่อยพอใช้เนาะอันนี้อาจจะเป็นเซตที่3สำหรับการเล่นหอกผมก็จะเล่นสนุกเนาะใน PVE นะครับมันก็จะบาลานซ์ขึ้น SP เด้งประมาณนี้ฮะแต่ถ้าจะเอาสุดคุณอาจจะวนกลับมาเอานี้ไหมเอา Attack เอาทั้งบอสทั้ง Attack แล้วก็ Clean Hit ประมาณเนี้ยฮะจริงๆขึ้นอยู่กับ Mix นะแล้วก็ดวงด้วยนะฮะมันไม่ใช่ว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราจะได้อย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวตอนที่มาก็ลองมองก่อนเราอาจจะเลือกซับเซตหนึ่งหรือไม่ก็ให้เกมพาไปนะฮะเกมพาเราไปเซตไหนก็ไปเซตนั้นอาจจะง่ายกว่า เอาตามเกมแค่ว่าให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราได้มันเวิร์กไหมชื่อของเซตที่เราได้มามันเกลือหรือมันเวิร์กก็อาจจะกลับมาดูจากตารางเนี่ยฮะก็น่าจะพอจะช่วยอะไรได้บ้างเนาะประมาณนี้ฮะประมาณนี้โอเคเนาะถึงแม้มันไม่สุดแต่มันมีเซตกลางมันก็ถือว่ายังดีอยู่นะสำหรับผมนะสมมติว่าผมอยากได้เซตตีบอสแต่ผมได้เป็นเซตโจมตีแทนผมก็ได้นะไม่ได้แย่เนาะถ้าการรีมันแพงนะฮะก็ยอมอดทนใช้ไปก่อนได้นะจนกว่าเราจะฟาร์มเศษมารีได้ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะประมาณนี้สำหรับเซตออปชันนะครับของรุ้งนะโอเคกลับมาในเกมผมน่าจะบัฟหมดพอดีนะฮะนี่ไงหมดพอดีมาออกเลยแล้วกันมาครับทำของฮะทำของไอที่จะทำกิลตินนะฮะคุณต้องทำสร้อยมืดแล้วครับสร้อยมืดคือสิ่งจำเป็นในการเล่นกิลตินนะฮะถ้าอยากเป็นเมตาคอนเควสกดกิลตินไม่พอครับต้องทำสร้อยมืดด้วยฮะสร้อยนี้ได้เท่าไหร่ 12% ไม่พอต้องทำประมาณ 26% เนอะที่ผมคำนวณไว้ต้องทำมืด 26%เริ่มเลยแล้วกันนะคุณคิดว่าซิลเวอร์ผมจะพอไหม 178M จะพอไหมเนี่ยอ๋อเซิร์ฟนอกโอเคส่องได้ขอโทษครับลืมเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนที่จะกลับมาทำของนะเดี๋ยวเปิดให้ดูกัน Red Finger คือถ้าจะดูแบบตึงๆแบบเนี้ยก็ต้องดูคอนเควสเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะทำคอนเควสแหละเพราะของรางวัลคอนเควสมันดีเนี่ยฮะพอเห็นไหมส่วนใหญ่จะบวก15เด้อใช่ไหมอาวุธบวก29นะ โอ้ทันไหมเนี่ยอาวุธบวก29อันนี้หอกนะอันนี้สายหอกอาวุธบวก29นะครับเพราะฉะนั้นเขาเลเวล3แล้วเห็นไหมเนี่ยฮะ
สีม่วงๆมันจะขึ้นเป็นเลเวล3เลยเดี๋ยวผมเปิดเป็นจอเล็ก Red Finger นะเนี่ยครับเลเวล3แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นอื่นนะฮะบวก15ก็จะเป็นเลเวล2เนี่ยฮะโอ้ยเขาบวก15ทุกชิ้นเลยว่ะจริงๆก็ได้นะเนี่ยต้มหูยังบวก15เลยเนี่ยต้มหูบวก15เลเวล2เหรียญตาก็บวก15ทุกอย่างนะฮะอุ้ยแต่ว่าหินนี้บวก20ว่ะอันนี้เป็นชิ้นใหม่น่าจะยังไม่เข้าเราเร็วๆนี้นะฮะเลเวล200เป็นหินเรโซแนนซ์อันนี้บวก22แม่งทำไมโหดจังวะเข็มขัดบวก16นะครับก็ส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นบวก15เนาะชิ้นอื่นๆทำบวก15ส่วนอาวุธทำให้บวกเยอะที่สุดอันนี้เป็นสูตรสำเร็จของเขานะแต่ว่าถ้าชิ้นอื่นมันเผอิญไปถึงบวก20มันก็ไม่ได้แย่นะผมว่าดีนะดีนะอันนี้เหรียญตานะครับเดี๋ยวจะเข้าในแพทเราแล้วเดี๋ยวจะเข้าแพทจะเข้าในเซิร์ฟของเราในแพทหน้าแล้วครับเหรียญตานี้2 อัน2เหรียญนี้นะฮะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เด็กอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันอาร์คเหรียญตานี่อยู่ตรงนี้ช่องหนึ่งนี่อันนี้ช่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้ช่องหนึ่งตรงนี้ตรงนี้โอ้โหแล้วมันอยู่กันคนละที่เลยเนี่ยฮะนี่2เหรียญนี้ฮะตีบวกได้ทำกรอบหนามได้ออฟได้ออฟเอาครินะครับเอาครินี่เขาเอาออฟอะไรวะดูแป๊บเดี๋ยวขอดูแป๊บนะผมสงสัยว่าอันนี้เขาเอาออฟอะไรวะคลิถูกแล้วคลิเลดเอาออฟคลิเลดโอ้ยแต่เขาไม่สีส้มว่ะแปลว่าส้มมันยากใช่ไหมเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเราจะทำสีส้มกันนะฮะไม่ง่ายอ่ะแพทหน้านะครับของเราน่าจะวันที่13สิงหาถ้าเดานะครับ13สิงหาเข้ามาปลดเลเวล180ใช่ป่าววะ170มายังไง170ก่อน170ยังไม่มีของรุ้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีอุปกรณ์เข้ามา2ชิ้นซึ่งมันยังไม่เกี่ยวกับของรุ้งนะครับจะเป็นชิ้นเนี้ยที่เดี๋ยวเราจะทำคลิเลตนะฮะเพิ่มแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นนี้นะครับ2ชิ้นนี้นะทำคลิเลต2ชิ้นยังไม่รุ้งนะครับเป็นของฟ้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับเซตออปชั่นทำไปก่อนใช้ก่อนอาจจะยังไม่ต้องเปลืองมากก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวตอนเป็นของรุ้งเราต้องทำใหม่ใช่ไหมประมาณนี้นะครับอย่าเพิ่งไปเปลืองขวดล็อกเยอะแหละผมว่านะเราทำตอนรุ้งเลยดีกว่าตอนรุ้งก็190ก็จาก170ก็2แพทเองใช่ไหม180 190 2แพทเองรอ2 เดือนนะฮะค่อยโถมแล้วก็190ทำเยอะครับจริงๆเราเริ่มทำตั้งแต่180แล้วล่ะ180เราก็ทำอาวุธก่อนอาวุธมันใส่ได้170แต่ว่าแพทที่มันมามันคือ180นะทำอาวุธทำเสื้อนะฮะอาวุธกับเสื้อเหมือนเดิมอาวุธกับเสื้อเข้าก่อนเนาะแล้วก็ถุงมือตามมาป่ะถุงมือก็เข้าเลยเหรอ170ถุงมือเข้าเลยเหรออาวุธเสื้อถุงมืออีกชิ้นหนึ่งมันเป็นสร้อยป่ะไม่ใช่ถุงมือมันทำพร้อมอะไรแล้ววะถุงมือมันไม่ได้ทำพร้อมสร้อยเหรอเดี๋ยวขอดูแป๊บลืมนะถุงมือมันมาพร้อมอะไรถุงมือใช้เศษเขียว
ถุงมือมันต้องพร้อมสร้อยสิใช่ไหมถุงมือพร้อมสร้อยโอเคถูกแล้วถุงมือพร้อมสร้อยก็คนละแพทถุงมือกับสร้อยแต่สร้อยมันเป็นเลเวล180ว่ะเราลองคราฟดูเลยแล้วกันจะได้รู้มันใช้อะไรใช้ก้อนสีทองทำอาวุธนะครับแล้วก็เสื้อก็ใช้แบบอาวุธแบบเดียวกันส่วนถุงมือเฮ้ยถุงมือก็ทำได้เลยดิทำได้เลยนะฮะแปลว่ามันมาพร้อมกันเลยว่ะอาวุธเสื้อถุงมือนะครับแพทเดียวเนี่ยฮะอันเดียวกันเลยเนาะมา3ชิ้นเลยนะฮะ3ชิ้นเลยส่วนอาวุธรองมันจะแยกของไปกางเกงใช้ชิ้นเดียวกันกับอาวุธรองแล้วก็รองเท้าก็เหมือนกันว่ะอาวุธรองกางเกงรองเท้าครับใช้แบบเดียวกันก็คือแยกแพทเลยเข็มขัดก็แยกไปเหลืออะไรไหมเหลือแหวนสร้อยอ๋อแล้วก็ต้มหูด้วยนะต้มหูเป็นแพท190สร้อยแหวนใช้แยกเลยครับแต่สร้อยน่าจะเหมือนกับเข็มขัดปะเป็นเศษคริสตัลฟ้าใช่สร้อยกับเข็มขัดใช้แบบเดียวกันโอ้ยอันนี้สับสนเนาะแผ่นหน้าของมันทำไม่เหมือนกับแผ่นนี้นะจำได้ละไปดูดันเมมหน่อยนี่ต้องเป็นดันนี้นะครับเลเวล160อันนี้ทำอะไรได้บ้างเลเวล170สิ170ดันเมมเลเวล170นะครับคราฟอาวุธเสื้อถุงมือนะฮะอันนี้นะเลเวล170ก็น่าจะมาในแพท180แล้วก็เลเวล175ถ้ามันมาเลยนะคุณก็ทำเลยปะวะทำได้ครบเลยนะเนี่ยบอสมันก็เลเวล175มันอาจจะอยู่ในแพท180พร้อมกันเลยเปล่าทำอะไรได้บ้างนะหรือว่ามันไม่รู้นะผมไม่รู้มันจะย่อยทีละ5เลเวลหรือเปล่าในแพทในอนาคตนะฮะแต่ถ้ามาทีเดียว10เลเวลเนี่ยคุณทำของฉ่ำเลยนะฮะอันนี้คืออาวุธเสื้อถุงมืออันนี้คืออาวุธรองแล้วก็กางเกงรองเท้าเลยปะใช่ปะอาวุธรองกางเกงรองเท้าใช่เนี่ยส่วนอันนี้เข็มขัดกับสร้อยเข็มขัดกับสร้อยเวล180เวล185นี้ถึงจะเป็นแหวนนะฮะแหวนทำที่หลังเลยอะทำหลังๆเลยอะอุ้ยแปลว่าแหวนนี่ใช้ยาวนะที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ถ้าแพทมันมา180นะฮะเราได้ทำของ6ชิ้นเลยนะฮะถือว่าโอเคไหมไหวกันไหมแพท180อาวุธรองกางเกงแล้วก็รองเท้าอ่ะครบเลยใช่อาวุธรองกางเกงรองเท้าใช้เศษเดียวกันนะฮะไปหนักที่อาวุธใช่ไหมถ้าแพท170ไป180อะครับทำของ6ชิ้นเลยนะแต่ถ้า170ไป175อาจจะแบ่งทำทีละ3ชิ้นอันนี้ผมไม่รู้แล้วไม่รู้แพทแล้วมันจะไปทีละ5หรือจะไปทีละ10แต่ถ้าไปทีละ10คือ6ชิ้นเลยนะครับสแตทอะไรหรอข้างบนอันไหนฮะ
สแตทหลักถ้าเป็นอาวุธเป็นตีบอสครับจริงๆเหมือนกันนะฮะเหมือนกับที่เราทำนี่แหละอาวุธมันจะเหลือแค่ตีบอสอยู่แล้วอาวุธเหลือแค่ตีบอสอยู่แล้วอาวุธรองก็เป็นตีบอสอย่างเดียวครับส่วนเสื้อก็เป็น clean hit pierce เหมือนกันฮะเสื้อส่วนกางเกงเป็นคลีแดมแต่ว่ากางเกงมันจะเป็น 15% ก็ต้องไปทำใหม่กางเกงจาก9จะขยายเป็น15ครับ15ส่วนถุงมือก็เป็น clean hit pierce เหมือนเดิมนะฮะส่วนรองเท้ามันจะเป็นสกิลแต่ว่าสกิลมันก็จะแรงขึ้นสกิลคืออันแรกใช่สกิลจะเป็น 8% ครับรองเท้าเหมือนเดิมออฟเดิมครับไม่ไหวไม่มีโทเค็นอ่ะโมจิย้ายมาเข้าบูโรสเหรอเขารับอยู่ผมยังอยู่กิลนี้อยู่เลยโอ้ยแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วหัวกิลไม่ทำเควสกิลนะบ่นกับใครได้บ้าง หัวกิลไม่ทำเควสกิลเดี๋ยวดูก่อนถ้ากิลแตกเดี๋ยวไปนะดักที่อาวุธสนแต่บวกด้วยใช่ไหมครับมันเพิ่มออฟเซตอย่างอื่นผลน้อยกว่าใช่ไหมอ๋อไม่หรอกผมว่าเขาเอาสุดนะหมายถึงคนที่เขาบวกใช่ไหมตอนนี้น่าจะสุดแล้วแต่ว่าก็เข้าใจครับเข้าใจได้ว่าในช่วงแรกเราอาจจะต้องเลือกสักอย่างใช่ไหมแต่อย่าลืมนะฮะถ้าจะเรียงความสำคัญนะเดี๋ยวผมบอกให้ก่อนถ้าจะเรียงความสำคัญนะครับออฟหลักนะฮะรีไม่ได้นะครับปิกออปชันนะถูกไหมเอาแล้วผมไม่มีอาวุธอะไรแบบนั้นด้วยเดี๋ยวสลับจอมาก่อนสลับจอมาแป๊บนะฮะอาวุธหลักอะเหมือนเดิมนะครับฟิกออปชันมันรีไม่ได้นะฮะผมว่าฟิกออปชันยังคงสำคัญนะส่วนเซตนะครับเซตออปชันผมว่ามันรีได้นะครับเซตออปชันเนี่ยมันรีได้ไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรารีเอาแต่ฟิกออปชันมันรีไม่ได้ครับต้องหาฟิกออปชันท็อปก่อนอยู่ดีแหละอย่าไปให้ความสำคัญกับเซตออปชันเป็นลำดับหนึ่งนะเดี๋ยวจะทำของผิดครับอย่างนั้นดีกว่าไหมเอาฟิลออปชันก่อนนะครับเอาฟิลออปชันเนาะแล้วก็ define off อันนี้ไม่เป็นไรรีได้ดาวไม่ตันไม่เป็นไรนะฮะเจาะได้ยังไงความสำคัญจะอยู่ที่ฟิลออปชันแล้วก็ตีบวกนะฮะส่วนว่าตีบวกเยอะกว่าหรือเอาฟิลออปชันท็อปเอาไหนก่อนแล้วแต่นะครับแล้วแต่ถ้าเรามองแบบเอ็นเกมสุดๆเลยเราจะเล่นจนวันที่เกมแตกสลายนะฮะจนเกมปิดนะก็เลือกฟิกออปชันนะแต่ถ้าโอเคไม่เอาวันนี้ก่อนว่ะก้าวตีบวกเยอะประมาณนั้นแล้วกันจริงๆของผมก็ก้ากึ่งนะก็ไม่ได้สุดทุกอันเนี่ยอย่างชิ้นเนี่ยก็ไม่สุดมันคือ 6% ใช่ไหมแต่ผมตีบวกเยอะผมก็ใช้นี้ไปก่อนประมาณนี้ครับได้แล้วแต่เราแต่ว่าถ้าสำคัญจริงๆส่วนที่มันรีไม่ได้มันคือฟิกออปชันครับรีไม่ได้นอกนั้นรีได้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ส่วนตีบวกก็รีได้เหมือนกันตีไม่ติดก็รีไปเรื่อยๆแต่มันเปลืองแค่นั้นเองครับถ้าเรารู้สึกว่างบเราไม่ไหวว่ะเราตี15ชิ้นนี้ได้แล้วแต่ว่าฟิลออปชันมันอ่อนนะฮะก็ใช้ได้นะจริงๆมันก็ใช้ได้แค่ว่าให้เรารู้ไว้ว่าสิ่งที่เราทำครับเราอาจจะเปลืองทรัพยากรกับของที่มันอาจจะไม่เอ็นเกมแค่นั้นเองประมาณนั้นแต่คำถามได้ดีมากนะฮะว่าแล้วท็อปเซิร์ฟนะฮะเขาใช้ของสุดไหมเราลองไปส่องดูส่องนักหอกนี่แหละนะขี้เกียจดูคนอื่นแล้วสุดไหมสุดนะครับอาวุธสุดอยู่นะดาบแรงขึ้นอีกแล้วสวัสดีคุณเมดบ็อกเลยครับแพสซีฟดาบไม่มีเงื่อนไขใช่แพสซีฟดาบก็ได้บัฟด้วยนะอันนี้ท็อปนะครับอันนี้ท็อปนะอันนี้ไม่ท็อปครับอันนี้14มันท็อป15ครับนี่เนาะอันนี้เขาเลือกที่จะไม่ท็อปนะฮะหรือ15มันยากนะจริงๆผมลองไปส่องมาแล้วมัน 0.2% 0.5% โอกาสที่จะได้มันยากครับอันนี้ท็อปนะฮะ 12% กางเกงไม่ท็อปกางเกง14รองท็อปนะฮะถุงมือไม่ท็อปว่ะถุงมือ11นะฮะถุงมือมันท็อปเท่าไหร่วะ12ป่ะถุงมือท็อป12เหมือนกับเสื้อท็อปถุงมือไม่ท็อปรองเท้าก็ไม่ท็อปเนาะ
เฮ้ยท็อปเปล่าวะรองเท้าเฮ้ยท็อปดิ8ท็อปแล้วท็อปแล้ว8ท็อปแล้วอืมรองเท้าท็อปส่วนแหวนจริงๆไม่ได้ซีเรียสเนาะแหวนอะไรก็ได้สร้อยเหมือนกันสร้อยแหวนอะไรก็ได้อ่ะแปลว่ามันไม่ได้ท็อปทุกชิ้นนะครับบางชิ้นก็ไม่ท็อปแต่ว่าก็เกือบสุดนะไม่มีเอ็นเกมใช่ไหมเดี๋ยวของหลังรู้มีของจักรวาล จริงๆผมจะบอกว่าไม่น่ามีนะฮะไม่น่ามีเพราะว่าผมไปดูแนวทางเกมที่เขาวางไว้แล้วครับเขามีการมาประกาศกับผู้เล่นแล้วนะในเกาหลีอ่ะบอกว่าในการพัฒนาของต่อไปเนี่ยเขาไม่อยากจะทำของขึ้นเป็นสีอื่นแล้วน่าจะไม่มีสีให้ใส่แล้วมั้งครับมีครบทุกสีแล้วหรือเปล่าไม่รู้มีหมดแล้วมีทองมีแดงมีลุ้ง มีม่วงเขียวฟ้า หมดแล้วนะไม่เหลือสีให้ลงแล้วไม่ใช่ไม่เกี่ยวเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าโอเคในแนวทางในการอัพของขึ้นไปเป็นอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันง่ายในการพัฒนาเกมแต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากทำเพราะว่าเขาอ่ะคิดถึงผู้เล่นที่เล่นมาครับเพราะว่าของที่เขาทำตรงเนี้ยเขาลงทุนกับมันไปเยอะประมาณนี้ครับเขาบอกว่าไม่อยากให้มูลค่าที่แบบลงทุนไปอ่ะมันถูกด้อยค่าประมาณนั้นครับเขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีแผนนะครับในการพัฒนาตัวละครในถัดไปเนี่ยในแบบอื่นไม่ได้เป็นการที่เราเอาของพัฒนาขึ้นไปเป็นอีกขั้นหนึ่งครับแต่เดี๋ยวเขาหาทางอื่นเข้ามาแทนซึ่งตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือเจาะรูเพิ่มเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่ไปเลยนะ ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะตอนนี้นะส่วนว่าออปชั่นอะไรต่างๆมันจะสอดแทรกใส่เข้ามาเพิ่มไหมตอนนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้อันนี้คือแนวทางที่เขาจะทำครับเพราะว่าพอมันเป็นของลุงครับมันเปลืองมากครับมันเปลืองมากคุณต้องตีบวกอะครับตีบวกเราก็รู้อยู่แล้วบวก15ไม่ได้ง่ายเลยครับโคตรยากเลยครับแถมต่อไปเราต้องทำถึงบวก20นะฮะมันก็เหนื่อยอะอย่างน้อยมันก็ต้องมีชิ้นหนึ่งที่บวก20ใช่ไหมอาวุธอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับดังนั้นก็พอรู้แหละพอเป็นของลุงผมก็คิดว่าคงใส่สุดได้แหละสำหรับใครที่แบบอยากเล่นระยะยาวเนาะเพราะว่าของลุงเขาก็ให้ความมั่นใจมาแล้วนะทีมงานเขาประกาศมาแล้วว่ามันน่าจะไม่มีของที่เป็นขั้นต่อไปแล้วครับจริงๆคือมันพลาดใส่สีลุงแล้วหาสีที่สวยแล้วกว่าไม่ได้เฉยๆสวัสดีคุณทัศน์ด้วยครับเอาขิงชิ้นเดิมเอาของชิ้นเดิมอัพขั้นโดยที่ไม่ดรอปคุณภาพมีของใส่ของเล่นจุกจิกใช่ป่ะแบบเบสแอนด์โซใช่ป่ะเนี่ยเขายังไม่ได้ประกาศเพิ่มนะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาแนวทางนะน่าจะไปก๊อปเกมไหนมาสักเกมแหละ ประมาณนั้นแหละนะสวัสดีคุณคิวสติ๊กด้วยครับประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอลงดันไว้ก่อนมาเดี๋ยวทำของดีกว่าตอนนี้ผมลงดันหาเศษฟรีอยู่นะ ลงชั้น1จะคราฟเสื้อมาไอ้นี่ฮะมาทานเซนลงทิ้งไว้เรดฟิงเกอร์เนี่ยฮะใครที่แบบบอทไว้เนาะกลัวเปลืองไฟนะกลัวมือถือร้อนจัดได้นะเรดฟิงเกอร์คุ้มนะครับตกวันละ10 บาทลื่นๆเลยโปเกาหลีหาแนว โปรไทยหาชื่อแพ็กเซล นะแบ่งหน้าที่กันนะฮะฝั่งเราเน้นขายของเน้นทำเงินนะ ชุดอารีนาเหรอหมายถึงทำในแพทนี้หรือในแพทของลุงครับหมายถึงแพทไหนของเกมนี้มันลึกฮะเดี๋ยวอธิบายผิด สวัสดีคุณเอวีด้วยครับ 30% เกมนี้ไม่เท่า 30% เกมอื่นเนี่ยจริงนะฮะมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าอ่านไหวจริงครับ 30% เกมนี้แม่งแตกรัวๆถ้าเป็นแผ่นเนี้ยผมใช้ประมาณนี้ครับของอารีนาเนี่ยฮะสร้อยแดงครับสร้อยแดงสร้อยมืดฮะต้องมาฮะเข็มขัดมันเป็นเข็มขัดเฉพาะทางนะเข็มขัดเบอร์2แล้วก็โล่เบอร์2ครับโล่เบอร์2เข็มขัด2ครับที่เหลือก็ใช้ของเราแหละประมาณนี้ฮะ
ประมาณนี้ส่วนรองเท้าจริงๆแล้วแต่นะจะใช้รองเท้าวิ่งหรือรองเท้าทั่วไปก็ได้ถ้าเล่น3-3ผมไม่ได้ใช้รองเท้านี้ถ้าเล่น3-3ผมใช้รองเท้า ACC อ๋อเสื้อเกงสร้อยอันนี้ฮะสร้อยทำนี้ก่อนเลยครับอันนี้ใช้ยาวครับสร้อยมืดเนี่ยของโคตรดีฮะอันนี้ดูเซตการ์ดลงดันได้ครับทำไมช่วงนี้คนหายเยอะใช่ไหมอาจจะซึมครับเดี๋ยวรอวันที่30ฮะเดี๋ยวน่าจะกลับมาลงดันตีบอสไม่ลงดันกลับมาบอสฟิลสวัสดีคุณแตงด้วยครับชุดแดงไม่ใช้ฮะไม่ใช้ผมเอาลดคูลดาวน์นะผมยังคงทำลดคูลดาวน์อยู่ครับสำคัญอยู่ฮะโอ้ยยิ่งมันถึกมันยิ่งต้องลดคูลดาวน์เปล่าอันนี้อารีนาใช่ครับนี่อารีนาแต่ว่าถ้าเล่นมือจะเป็นปรับนิดนึงนะครับเปลี่ยนรองเท้าอารีนาเล่นมือผมเปลี่ยนรองเท้าอ๋อแต่ว่าลืมบอกไปเอมเบลมของนักดาบนะครับจะใช้อย่างนี้นะ Endurance กับคอร์สการ์ดนะครับอีก2ช่องอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะอย่างน้อยให้มันออกแบบนี้ครับ Endurance กับคอร์สการ์ดอยู่ด้วยกันนะ 7K ซึมมันเป็นทุกเกมช่วงเนี้ย ซึมทุกเกมที่มันเปิดมานานแล้วนะตอนนี้ซึมทุกเกมแต่คนก็ไปมาแหละหมุนไปหมุนมาผมยังอยากกลับไปเล่นเลย 7K อ่ะแต่ว่ายังหายดีไม่ได้เขามีแบบสอบถามที่ส่งให้หัวกิวเหรอผมบ่นเรื่องตีบวกอ๋อแบบรวบรวมที่หัวกิวใช่ไหมสวัสดีคุณมิสเตอร์แซกแมนด้วยครับเรทตีบวกแม่งแย่จริงสวัสดีคุณออลลี่ทูดีด้วยครับโมจิสุดหล่อโอ้เอาทิ้งเลขบัญชีไว้เลยครับ ทิ้งเลขบัญชีไว้ได้เลย อยู่โลกไหม อ่ะโอเคการ์ดนะฮะการ์ดลงดันเนาะถ้าลงดันเมมล่าสุดอ่ะผมใช้อันนี้นี่ฮะเป็นโฮลี่ผมใช้โฮลี่2 ใบเนี่ยครับเพราะว่าบอสมันเป็นโฮลี่เนาะเป็นธาตุไม่ได้ใช้การ์ดสกิลแล้วอ่ะตอนนี้เลิกใช้ไปละการ์ดสกิลเพราะว่ามันล้นละช่อง 7K ซับกลับมาเล่น 7K กับผมไหมเหรออยากเล่นอยู่หาไอดีอยู่ครับหาไอดีอยู่เดี๋ยวรอดูไอดีที่แบบมันทัดเทียมกับไอดีที่เคยเล่นอยู่อะครับไอดีเก่าผมอะถ้าได้ประมาณแนวนั้นอะสักประมาณ4 หลักปลายหรือว่า5 หลักต้นๆฮะพอได้ไอดีเดิมโมจิเล่นไม่ได้แล้ว 7K มันเติมตอนไหนเคิงตอนนั้นอ๋อแหวนไง ประเด็นคือแหวนครับแหวนน้อยไม่สนุกครับนี่ใช้การ์ดแบบนักดาบได้ไหมได้ดิครับได้หมดเลยตามนี้ได้หมดเลยจริงๆได้ทุกอาชีพเลยนะครับของเรายังไม่6 เดือนเลยก็ซึม จริงเหรอไม่แต่บางเกมเขาเดือน2 เดือนก็ซึมแล้วไม่แล้วเราจะไปขิงเขาทำไมวะ ทำของดีกว่าทำของมาผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวลองดูนะครับกราฟโล่แบบนะจริงรองเท้าผมทำเสร็จแล้วน่าจะไม่ทำแล้วมั้งขี้เกียจแล้วอ่ะรองเท้าทำยากทำโล่ดีกว่าคลิกละ 10M นะซิลเวอร์จะพอไหมเนี่ย 10% 8% ซิลเวอร์หมดครับ 10% อยากได้แพ็กเซลซิลเวอร์อ่ะโอ้เกลือยับเลยว่ะ8% 9% 9อุ้ย12ยากนะใช่ไหมไม่ออกเลยนะฮะ 12%
9%เดี๋ยวเราดูแต่หนามแล้วกันนะ9% 9% 8% 8 ไม่มี12เลยนะฮะโคตรยากเลย 10% มันรู้สึกเหมือนไม่เติบโตเฮ้ยหนามมาเพียบเลย10 9 12มาเลยฮะ1ชิ้นขายได้ไหมจริงๆผมว่าจะขายแล้วนะถ้าได้แล้วเนี่ยผมมีแล้ว2ชิ้นเดี๋ยวดูก่อนขายได้เปล่า3 ดาว 10% ขายไม่ได้ไหนวะ12 8% 10 9อุ้ยของเยอะเกินว่ะ 9% 12% ขายไม่ได้ ของดีๆมาขายไม่ได้จริง สวัสดีคุณซันจิด้วยครับ โล่จะทำเดวิลอีกชิ้นเดียวแล้วน่าจะพอแล้วครับผมยังไม่มีโล่เดวิลครับ คือผมว่าจะทำเล่นระยะสั้นครับโล่อะเพราะว่าเดี๋ยวแพท170มันก็ต้องทำใหม่แล้วอะเฮ้ย180ไม่ใช่170 880ครับทำใหม่แล้วอะทำโล่ใหม่ก็เลยยังไม่อยากไปเปลืองมากอะโห20ไปเลยปะลืมเปิดเสียงว่ะไม่เร้าเลยโอ้โหโอเค สภาพนี้ไม่ต้องเปิดเสียงเห็นป่ะผมบอกแล้วผมเชื่อนะ ผมเชื่อเรทตีบวกเกมนี้ครับแม่งไม่ตรงแน่นอนนะถ้าตรงมันจะไม่เป็นอย่างนี้เลยโอ้แล้วตีตั้งนาน 12% มันเพิ่งจะมาชิ้นเดียวย่อยครับผมขี้เกียจขายนะย่อยหมดเลยแล้วกัน3 ดาวเมื่อกี้มันขายได้ไหมนะ10% น่าจะขายไม่ได้มั้ง2 ดาวมันขายไม่ได้นักดาบไม่ค่อยจะมีคนเล่นด้วยนะฮะย่อยทิ้งไป3 ดาวขายได้ไหมขายไม่ได้นะครับจับย่อย4 ดาวก็เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะจะย่อยก็เสียดายนะเก็บไว้ดูเจ็บปวดเล่นๆเดี๋ยวขอคัดของก่อน3 ดาวโอเค3 ดาวไม่มี 12% เลยโอ้ครับมาเพียบนะฮะมีชิ้นหนึ่งแต่ไม่หนามอันนี้มันชิ้นเก่าด้วยว่ะผมล็อกเอาไว้ชิ้นเก่าโอเคครับใหม่ฮะ9%เอ้ากดไปโดนอะไรแป๊บนึงนะโดนกับตัว สวัสดีคนมาโดนด้วยครับโดนกับตัวถึงรู้ว่าบวกเล่นๆติด15สบายใช่ไหมแต่จะใช้แตกบวก3 เดี๋ยวจะเชื่อแพงสุดน่าจะหอกหอกใช่ไหมฮะผมก็ลืมไปเลยทำไมผมไม่คราฟของอาชีพอื่นวะใช่ปะจริงผมมีแล้วนะของที่จะใช้ผมคราฟทำไมวะงงเลยเนี่ยฮะมีเตรียมไว้แล้วครับบวก12แล้วด้วยนะฮะ
อาจจะลุ้นเผื่อได้3 ดาวเลยมั้งเนาะแต่มันไม่ได้หรอกยาก ยากครับยากการ์ดทองจาก10 ไป 20ประมาณเตรียมไว้สัก10,000ครับประมาณ10,000อาจจะไม่พอนะครับถ้าดวงดีอาจจะพอไม่พอหรอก10,000ไม่พอต้องมากกว่านั้นประมาณสัก15,000เพราะว่าแค่11 ไป 12ก็เป็น1,000แล้วอ่ะเก็บไว้ทำม่วงใช่ไหม ไม่ผมจะเจาะครับจะเจาะทำสร้อยฮะผมต้องการเนี่ยนี่จะทำอันนี้ฮะนี่แต่เหมือนจะยังไม่ครบนะวิ่งขายอีก3อ่ะขายอีก3แต่ว่าซิลเวอร์หมดแล้วครับยังต้องย่อยวะต้องย่อยของไม่พอคือตอนเนี้ยผมน่าจะขาดใบไม้กับหนังนะนี่ไงใบไม้ขาดจริงด้วย วันนี้มีดัน6 โมงเย็นไหม วันหยุดไม่มีหรอกเนาะมันมีแค่เสาร์อาทิตย์มันมีแต่เสาร์อาทิตย์จะทำยังไงให้เราผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะช่วงที่แบบว่าซิลเวอร์ขาดแคลนอ๋อผมรู้แล้วกิวใบไม้ใบไม้กับหนังพวกนี้เราขาดเยอะคือถ้ามีซิลเวอร์ครับทุกอย่างจบนะผมจะย่อยอย่างอื่นมาแปลงเป็นใบไม้กับหนังนะฮะแต่ตอนนี้ซิลเวอร์แค่จะใช้ยังไม่พอเลยครับเครียดเลยวะกล่องอะไรอ๋อโอเคกล่องเกลือขาดอีก3 อันไม่ค่อยได้เล่นติดโลกใหม่ อ๋อช่วงนี้โลกใหม่กำลังคลึกคลื้นใช่ไหมฮะแต้มกิลมันรวมไหมหรือของใครของมันของใครของมันครับแต่ว่าของหัวกิลมันจะมีแต้มกิลที่เอาไว้ซื้อบัฟต่างหากเฉพาะหัวกิลมันจะช่วยอะไรได้ไหมวะของวัตถุดิบจากในกิลนะฮะแล้วไหร่โอ้ได้36หาเพิ่มได้อีกชิ้นเดียวเท่านั้นแหละไม่พอเลยครับคือผมมีเยอะมากเลยเศษเนี่ยแต่ว่าขาดวัตถุดิบอะตอนนี้ซิลเวอร์มีแต่ไม่มีใบไม้ซึ่งถ้าเรามีซิลเวอร์เราจะย่อยของได้แต่หนักอยู่นะเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นก่อนหน้านี้ผมขาดแค่อย่างเดียวก่อนหน้านี้ขาดหนังอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ขาด2 อย่างเลยหนังก็ไม่ได้มีเยอะใช่ไหมเนี่ยขาดเหมือนกันนะใบไม้ก็ขาดทำไงวะเนี่ย500
แต่อาทิตย์หน้าน่าจะไม่ขาดแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวเราลงล่าบอสฟิลนะฮะกล่องดอกคูณ2แต่เราจะรอกันไหวหรือเปล่าลงเคออสใช่ไหมเคออสผมรอแพทหน้าเดี๋ยวค่อยโถมกุญแจดีกว่าเดี๋ยวมันดรอปการ์ดครับแพทหน้าใช้ได้ซื้อ ไดก็ไม่มี ไดมี3 ไดมอนด์เนี่ยหมดเหมือนกันย่อยแปลงได้ครับแต่ว่ามันใช้ซิลเวอร์เยอะครับไม่พออยู่ดีอ่ะผมว่าผมต้องมีอีกสัก200 ล้านอ่ะ200 ล้านฮะถึงจะพอแต่ตอนนี้ปัญหาคือกุญแจก็หมดเนี่ยกุญแจเหลือ0เลยเกี้ยงกุญแจหมดวะซื้อได้2 ดอกเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรนะ2 ดอกนี้อาจจะพรุ่งนี้นะอาจจะพรุ่งนี้เฮ้ยไดมอนด์ผมยังไม่ได้ซื้อกุญแจเลยเดี๋ยวต้องรีบหาไดมอนด์แล้วอ่ะเคออสผมรอแผ่นหน้าจนกุญแจมี600จริงอ่ะ แผ่นหน้าตลอดไปแผ่นหน้าได้ใช้จริงๆแล้วอยากให้เกมเก็บเวลง่ายกว่านี้พอย้ายอาชีพวนเวทกระดานเบื่อใช่ เวทมันเบื่อแต่ว่ามันมีช่วงง่ายนะมันมีช่วงง่ายก็คือว่าเราตีมอนแล้วมันได้คูณ3 คูณ 5ครับแบบนั้นอ่ะได้ช่วงนั้นก็จะไวเลยฮะมันจะมีช่วงคูณมาเป็นพักๆนะผมเหลือทางเดียวมันก็ต้องย่อยว่ะถ้าไม่ย่อยเราก็ไปต่อไม่ได้โอ้แล้วย่อยก็ได้วัตถุดิบโคตรน้อยเลยฮะเนี่ยผมย่อยไป62 ชิ้นฮะครับขึ้นมากลับมาได้น่าจะแค่5 ชิ้นเท่านั้นมันคุ้มตรงไหนวะเนี่ยการย่อยเกมนี้นี่แบบสูบเลือดสูบเนื้อว่ะ9 10 8ไม่ช่วยนะแป๊บหนึ่งเฮ้ยใกล้แล้วขาดกี่ชิ้นขาด2มาย่อยให้หมดเลยแล้วกันไม่เอาอะไรละเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวค่อยทำใหม่อ่ะย่อยเลยย่อยหมดเลยครับหมดคลังเดี๋ยวผมน่าจะต้องย่อยนี่ด้วยว่ะต้องย่อยวัตถุดิบด้วย2 ชิ้นปึ๊บเกลือตอนนี้ขาดใบไม้ก่อนหน้านี้ไม่เคยขาดใบไม้เลยนะครับเพิ่งมาขาดช่วงเนี้ยเดี๋ยวคำนวณดีๆก่อนนะว่าเราขาดกี่อันเดี๋ยวทำแล้วไม่จบนะคันอีก8%เอ๊ะ8%อ๋ออยู่นี่
4 ชิ้นผมต้องคราฟอีก14 ชิ้นครับอีก14 ชิ้นถูกต้องอีก14 ชิ้นครับอีก14 ชิ้นถึงจะเจาะรูได้กว่าจะเจาะรูได้ชิ้นหนึ่งนี่เหนื่อยมากเลยเนาะ14 ชิ้น25คูณ14จริงไม่ต้องหรอกสักคูณ12ลบ10 290580โคตรหนักสุดท้ายเดี๋ยวซินเวอร์อาจจะขาดนะฮะเดี๋ยวลองลุ้นดูก่อนมาย่อยไป580สวัสดีคุณฟัฟฟี่ฟุกด้วยครับ ผมคิดว่าระบบเก็บเลเวลเกมนี้ทำออกมาค่อนข้างดีถึงจะน่าเบื่อตอนเก็บเควสบอร์ดแต่โดยรวมทำให้การย้ายไปเก็บเลเวลอาชีพต้องวางแผนทรัพยากรดีๆเหมือนจะบังคับตัวหลักตัวเดียวใช่บังคับเกมกึ่งบังคับตัวหลักตัวเดียวจริง โดยเฉพาะเรื่องเจาะการ์ด เจาะการ์ดนี่แม่งเปลืองจัดผมใช้แค่3 ดาวรอเปลี่ยนของแพทใหม่นะ4 ดาวเยอะไปหน่อยสำหรับสายฟรีเอ้ากลายเป็นสายฟรีแล้วกำมาย่อยต่อ5,000 15,000ผมจะเสียซิลเวอร์กับตรงเนี้ยเยอะมากเลยครับพอเราทำอาวุธรองแล้วก็ขาดใบไม้เนาะคือผมมาพลาดตรงทำกางเกงไปเยอะมากเอ้ยทำไอ้เนี่ยรองเท้าอะรองเท้าคือมันกว่าจะได้คือนานมากแล้วของอ่ะผมทำตั้งแต่2 ดาวตลอดเลยไม่เคยมี3 ดาวมาให้ง่ายๆเลยฮะต้องไล่ขึ้นตั้งแต่2 ดาวมันก็เลยเปลืองเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวชิบหายผิด ผิดต้องทำใบไม้เวนไปครับเป็นหนังอันนี้ด้วยความเคยชิน ไม่เป็นไรนิดหน่อยโอเคอยู่ด้วยความเคยชินไปกดเป็นใบไม้ให้เป็นหนังเฉยจริงๆขี้เกียจทำออฟเพื่อเปลืองน้ำหวานใช่แต่ว่าสร้อยทำได้นะครับจริงๆแล้วอะสร้อยทำได้แล้วก็สืบทอดไปไงทำสร้อยทำแหวนไม่เป็นไรหรอกเอาอีกแล้วผมมาครับทรัพยากรให้คนดูอีกแล้วฮะ ตลอดเลยมันไม่เคยพอใช้อ่ะไม่ไม่ไปช่วยหลงแล้วไม่มาเป็นเพลงเลย มาเป็นเพลงจริงเคออสอะแพทเนี่ยผมใช้ไปบางส่วนแล้วนะผมใช้ไปแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่พอครับทรัพยากรคือผมมาไปพลาดตรงทำรองเท้าครับหนักรองเท้ามันใช้ใบไม้กับหนังใบไม้มันก็เลยหมดไปด้วยแต่ผมเหลือเขี้ยวกับก้อนหินนะเพียบเลยฮะจริงๆถ้าเราไปคราฟอะไรที่มันใช้เขี้ยวกับก้อนหินคือคราฟทิ้งคราฟเล่นทิ้งกว้างๆเพื่อเอาหินมาอัพดาวก็ได้นะจริงๆทำอย่างนั้นได้นะแต่มันดูแบบไร้ความหมายไปหน่อยวะ ผมว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ทำของม่วงไปเลยดีกว่าทีเดียวเนาะนี่ไงซินเวอร์ก็ร้อยหล่อครับแต่ผมว่าพอเว้ยคิดว่าพออาจจะย่อยได้อีกสักชุดหนึ่งด้วย
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่น่าจะได้นะผมคิดว่าพอนะแต่เดี๋ยวต้องย่อยอีกชุดหนึ่งนะฮะโอเคไปต่อครับจริงอยากได้ที่มันขายได้บ้างเนอะเฮ้ย12%ขายได้จะได้เอาไปขายไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหชีวิตไม่เคยขายได้เลย12%ขายได้มันมีอยู่จริงป่าวะระหว่างเลดฟิงเกอร์กับ LD เหรอตัวไหนสมูทเลดฟิงเกอร์ครับดีกว่าเยอะเลยผมเคยใช้ทั้งคู่แล้วฮะเคยสปอนทั้งคู่ด้วยเลดฟิงเกอร์ดีกว่าครับอันนี้ไม่ใช่เพอสปอนนะแต่ลองใช้เองเดี๋ยวจะเข้าใจครับลื่นกว่าแล้วมันก็ไปตายอยู่ตรงแถวเนี้ย ไปตายตรงบวก 6 บวก 7อะไรวะเนี่ยโอ้เกมแม่งจะตีบวกให้หน่อยเยอะๆหน่อยก็ไม่ได้ย่อยทิ้งไปโล่ผมน่าจะอาจจะไม่ได้ทำเดวิลแล้วว่ะในแพทเนี่ยดูแล้วทรัพยากรไม่พอทำทรัพยากรหมดก่อนจะเหลือหน่อยนึงขาด4 ชิ้นได้10%ทีเนี้ยขาด2 อย่างเลยนะฮะเดี๋ยวต้องคราฟอีก2 ชิ้นนะแต่ดูทรงแล้วโล่ผมไม่น่าจะได้ทำแล้วขาดหนัง12ขาดไม่เยอะนะ2ใช้24เดี๋ยวผมย่อยให้มันพอดีเลยแล้วกันขี้เกียจย่อยแล้วอ่ะมา12บวก20คูณ2 64 ชิ้นส่วนอันนี้24กับ24พอครับซินเวอร์พอแบบพอดีเลยเหลือนิดหน่อยเอาไว้ออฟเฮ้ยเดี๋ยวไม่เสร็จใจร้อนอันนี้ทำหนังก่อนแล้วเดี๋ยวย่อยทำใบไม้ฮะใบไม้อีก48
ของดีห้ามขาย น่าจะทำให้แลกกัน จริงเมื่อยมือมาก น่าจะมีให้แลกแบบแดงไปแดงเลยเนาะต้องมานั่งแบบวนไปวนมาเหมือนแบบยูเทิร์นไกลอ่ะเหนื่อยเลยมาใช่ไหมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณอะไรแบบนี้ quality of life ไม่ค่อยจะมีเลยว่ะเกมเนี่ยได้แล้วฮะ2 ชิ้นพอดีเป๊ะคำนวณมาพอดีเป๊ะเห็นปะใบไม้50ของตี10ปึ๊บโอเคเกลือเหมือนเดิมไม่สนใจนะฮะเราต้องการแค่นี้วันนี้มีแพ็กเซลไหมมีไหมครับไม่แน่ใจเลยยังไม่ได้แวะไปดูเลยแต่มันมีของเมื่อวานนะที่ว่าเป็นแพ็กสุ่มใช่ปะอ๋อนี่ไงมี9 บาทกับ29 บาทเอ้าสรุปมันรีวันเว้ยเมื่อวานผมกดดูมันซื้อไม่ได้วันนี้ซื้อได้เฉยแพ็คที่เป็น9 บาทกับ29 บาทครับเดี๋ยวเราจัดไหมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวขอทำนี้ก่อนมาเอาทีละอย่างอันนี้ก่อนอยากเห็นเซลล์โอเควันนี้คุณดูบูด้วยครับนี่เดี๋ยวผมจะทำสร้อยเส้นหนึ่งฮะนี่ครับสร้อยนี้ฮะอันนี้ฮะเจาะเลยโอเคกว่าจะได้นะฮะสร้อยเส้นเนี่ยผมซื้อมานะครับดึงจากตลาดมาจำเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วน่าจะ500 ไดมั้งมันเป็นคลีดาเมจท็อปนะครับ340 370แล้วก็เป็น3 ดาวหนามฮะก็เลยซื้อมาประมาณ500 ได500 600ประมาณเนี้ย500 600แล้วก็ว่าจะขึ้น4 ดาวนานมากแล้วครับเป็นเดือนแล้วฮะเพิ่งจะได้ขึ้นวันนี้แหละเพราะว่าวอกแวกนะไปทำหลายชิ้นไปทำชิ้นอื่นโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวมานั่งรีด้วยซินเวอร์ที่เหลืออยู่ 21M 100 อีกแล้ว100เหรอพอเปล่า กลัวจะไม่พอนี่ฮะเป้าหมายเดี๋ยวผมจะหาดาร์กนะครับหาดาร์กเอา 26% นะครับเพื่อจะใช้กับกิลตินหน้าเว็บนะฮะเอาให้สุดนะมันต้อง 26% มันจะพอดีตามที่เราคำนวณเอาไว้นะแต่จริงๆได้25มันก็ได้นะมันต่างกันนิดหน่อยนิดเดียวเองไม่เท่าไหร่หรอกก็25เป็นขั้นต่ำแล้วกันหาดาร์กเอาจริงเหรอ100 ล้านไม่พอนั่นแหละดิ เริ่มกลัวแล้วไม่แน่หรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอตั้งต้นที่ดาร์ก8แล้วกันนะชีวิตมันจะได้ง่ายขึ้นหน่อยแต่จริงรีสร้อยมันควรจะได้2 แถวก่อนป่ะหมายถึงว่าได้ตรงๆ2 แถวก่อนป่ะแล้วค่อยไปต่อเฮ้ยโอ้โหเราพูดถึงแม่งได้เลยเว้ย67ได้แล้วเอาไหมจริงๆผมอยากได้87อะไรอย่างเงี้ยแต่67มันได้นะเฟเดการ์ดอยู่ในร้านแรงกิ้งจะปรับเป็นแบบนอนเทรดตามเกาหลีใช่แล้ววันที่30ใช่ครับถูกต้องเอาไหมแต่จริงๆถ้าเราได้67ก็โอเคนะ667บวก6บวก7มันจะได้26ตามเป้าที่เราอยากได้แล้วนะ67ล็อก8หรอเอาไงดีอะ67จริงๆเปอร์เซ็นต์มันโอเคอยู่แต่กลัวว่า7มันจะไม่มาอีกเลยเพราะว่า7มันยาก7มันไม่ถึง1 6มาบ่อยแน่หา6ง่ายนะฮะหา7ยากจริงเหรอ เดี๋ยวได้ขวดใช่ไหมหรือผมล็อกเปิดช่องบันทึกไหมเปิดช่องบันทึกได้นะเผื่อกลับมาไม่ได้ดีไหมเปิดไว้แล้วกันนะเผื่อมันกลับมาไม่ได้ครับไปรีใหม่หา8ดีกว่าเนาะหา8มันทำให้เราไปถึงเป้าหมายง่ายกว่าโอเคจัดไป
รอเงินอ่ะ เออ มันไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวน้องจะเข้ามาแล้ววันที่30นะ แต่ผมยังไม่มีซิลเวอร์เลยครับไลนิ่งเฮ้ยจริงๆผมมีหนทางหาซิลเวอร์เว้ย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราปั๊มซิลเวอร์กันนะครับ ลืมเลยมันมีวิธีนี้ด้วย มา มันต้องได้8เดี๋ยวว่า8เป็นไปได้ไหม8จริงๆบางทีเราไม่ต้องเสียขวดเลยด้วยซ้ำนะบางทีมันก็ออกดาร์ก4 แถวเลย เฮ้ยโอ้โหมาจริง อีกแถวทำไมมันเป็นโฮลี่วะไม่เคยเอาไหมฮะ เอาไหมเฮ้ยได้แล้วนะ ที่เหลือเป็น6หมดเลยยังได้เลยนะ เดี๋ยวแพ็กเซลเงินก็เข้าอ่ะจริงเหรอแต่ได้อยู่ เออ เอาไหมเอาแล้วนะ อันนี้เอาแล้วนะ มันดีกว่าเดิมก็ตึงนึงเดียวเองนะแต่มันมีผลกับจิตใจเว้ยเพราะที่เหลือมันออก6หมดเลยได้ เอาไหมเฮ้ยถ้าอย่างนี้ผมว่าพอเว้ยซิลเวอร์เราพอไปเอา5%5ไม่เอาฮะขั้นต่ำต้อง6อุ้ยโฮลี่8ทำไมไม่ดาร์ก โอ้โหขอดาร์กดาร์ก5อีกแล้ววะอะไรของมันวะเอา6ดาร์กดาร์กดาร์กเริ่มรัวเฮ้ยมาทุกธาตุนะฮะยกเว้นดาร์กโอ้โหไฟ8เอิร์ธ โฮลี่เอ้าดาร์ก6มาโอเคครับเหลืออีกแถวเดียวฮะบททดสอบจิตใจจากเบื้องบนเหรอดีกว่าแค่4ดีกว่าแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะคอมโบกับตัวกิลตินครับที่จะมาหน้าเว็บเดี๋ยวมันจะใช้ผลเนี่ยเป็นตัวคูณดาเมจด้วยครับเนี่ยฮะความเสียหายต่อศัตรูธาตุครับมันจะเป็นฐานในการคิดดาเมจนะของสกิลแรง7ของกิลตินนะฮะต้องทำดัก26% ดัก26เอ้ยโอ้โหดัก8มาได้ไง เดี๋ยวมาได้ไงก่อน โอ้โหแล้วช่องสุดท้ายด้วย โอ้บททดสอบจิตใจว่ะจริงว่ะ พอเลิก กดเลยฮะใช้งานออปชั่นฮะเปลี่ยนฮะโอ้8866ฮะของจริงว่ะขวดพอด้วยซิลเวอร์พอด้วยเฉยเลยเก็บขวดไว้ไหวโอเคเกินไป เอา32เลยใจเย็นก่อนฮะต้อยมันยากครับอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย8 บวก 8 บวก 6 บวก 6เฮ้ย28แล้ว32เลย ใจเย็นก่อนนะอันนี้มันเกิน26ก็พอแล้วครับแค่นี้พอแล้วฮะพอแล้วไปก่อนโอ้มือสั่นเลยมาได้ไงวะแล้วส้มออกช่องสุดท้ายเฉย4%คันพอแล้ว เล่นสตรีมเมอร์สวยแล้วโอเคนิดเดียวเอง4%นะโอ้ยมันได้2ส้มนะครับประเด็นคือมัน2ส้มฮะ2ส้มมันยากอยู่นะเนี่ยมันเล่นซัสซินเวอร์ผมหมดพอดีเลยนะวันนี้คือแบบทุ่มทุกอย่าง 170M นะฮะกลายเป็นสร้อยเส้นนี้ก็โอเคนะถือว่าจบแต่ว่าโล่เนี่ยผมว่าคงไม่ไหวแล้วอะทำไม่ไหวแล้วกุญแจก็หมดซิลเวอร์ก็หมดครับถึงมีกุญแจก็ไม่มีซิลเวอร์ทำไม่ได้แล้วตอนแรกว่าจะทำโล่เดวิลนะฮะแต่ว่าแพทนี้ผมทำไม่ทันแล้วอะของหมดเนี่ยมีที่เตรียมไว้แต่มันต้องเจาะรูครับเจาะรูก็อีก 3-4 วันไม่ทันครับไม่ทันผมคงเล่นได้แค่สร้อยเนาะได้แค่สร้อยแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวก็ต้องทำเอ็มเบมเลยเอ็มเบมยังไม่ได้เลย
MM ยังใช้ของเก่าอยู่เลย ของใหม่ยังไม่มีออฟตรงเลยสีส้มเลย พอแล้ว เราติดสีส้มมากไปนะตอนนี้เราเสพติดแล้ว เสพติดสีส้มนะเกินไปเปลืองนะจริงๆมันมีอะไรให้ทำไหมเดี๋ยวคิดก่อนนะหาอะไรคันๆทำดีกว่าต้องทำอะไรไหมเนี่ยจริงๆผมจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยเราควรหยุดใช้ได้แล้วนะ พวกขวดทนทานหรือว่าพวกค้อนเนี่ยเราควรพักได้แล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้ในแพทหน้านะครับแพทหน้าอีก2แพทเนี่ยใช้เยอะเลยนะอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำเซตออปชันใช่ไหมเราต้องทำบวก15ทุกชิ้นยิ่งดีเพราะฉะนั้นของพวกเนี้ยมันจำเป็นแล้วล่ะจำเป็นแล้วเราอยากได้บวก15หลายๆชิ้นเทสคอนเควสใช่ไหมโอเคได้เลยครับคอนเควสฮะได้จัดไปแต่ว่าอันนี้ขอเป็นใส่เป็นเลเวล1ไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ไหวจะอัพเวลอะโอ้โหดูใช้แค่4 ล้านผมยังไม่มีเลย อะไรเนี่ยทำได้ไหมจริงๆทำได้นะทำได้โอเคเดี๋ยวแชร์สูตรปั๊มซินเวอร์ด้วยเลยแล้วกันสำหรับยุคที่ซินเวอร์ขาดแคลนนะฮะเศรษฐกิจฝืดเคืองมาสำหรับคนที่หมดจริงๆแล้วกันนะใครที่แบบซินเวอร์หมดนะฮะทำประมาณนี้ได้แต่จริงๆไม่ควรทำบ่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้นะครับเนี่ยฮะรับต้มหูมาขายนั่นเองนะ ดูนี่ครับรับมาขายฮะมันจะขายได้สักเท่าไหร่กันเชียวนี่ได้ชิ้นละ40,000ครับอยู่ก็ได้อยู่นะนี่เห็นไหมซินเวอร์มาแล้ว300,000นะสำหรับคนที่ร้อนนะคนที่ร้อนซินเวอร์ทำแบบนี้ได้ผมต้องการหาเท่าไหร่นะต้องการหาประมาณ4 ล้านเมื่อกี้ผมได้400,000ใช่ไหมก็ทำอย่างเงี้ย3,000เศษนะฮะ100 ชิ้น100 ชิ้นไง4 ล้าน160รับของหน้าเว็บเหรอ รับไปหมดแล้ว160เกินนานแล้ว80 อันใช่ไหมโอเคประมาณนี้สำหรับคนที่ขาดแคลนจริงๆนะฮะแต่ถ้าเก็บไว้ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเป็นแพท190ซึ่งอีกไกลอีกนานมากนะเดี๋ยวเราก็ได้ใช้นะเศษต้มหูนี้สามารถคราฟเป็นเศษต้มหูขั้นต่อไปที่เอาไว้ใช้สำหรับคราฟต้มหูสีรุ้งได้นะครับต้มหูรุ้งมาเดี๋ยวจบวันนี้เดี๋ยวไปคอนเควสนะฮะ พอดีคอนเทนต์นาถายาจกกันเดี๋ยวนี้ไม่มีซินเวอร์เลย ต้องหาอะไรทำแบบนี้แล้วเนี่ยตอนแรกเงินขาดตอนนี้ของทำหูขาด ขาดทุกอย่างสวัสดีคุณดูมเดย์ด้วยครับทำไมตัวลิมิเต็ดเขาเอาเข้าเกมเลยใช่ไหมไม่ขายหน้าเว็บกินยาผิดนั่นน่ะสิครับคือคูโป้ผมเข้าใจได้เว้ยแต่ว่าเป็นโล่งงเหมือนกันนะถ้าคูโป้คือมันเลยคิวมันมาแล้วครับก็เลยแบบย้อนเขาเข้าอันนี้โอเคแต่เป็นโล่จริงๆแล้วโซฮาวามันคือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของแพทอาจจะใจดีก็ได้ครับนะนานๆก็ใจดีกับผู้เล่นบ้างผมไม่ได้นับเลยนะแต่ว่าผมดูจากเศษเอาน่าจะเกินแล้วละมั้งเดี๋ยวลอง
เอาขายได้ทีละ100ถูกไหมโอเคได้แล้วครับ4 ล้านที่ต้องการ เออ เห็นไหมบอกแล้วมีสูตรหาซิลเวอร์อย่างเร่งด่วนนะฮะ อันนี้ป่ะอันนี้ โอเคได้แล้วครับเลเวล10ทำไปทำไมก็ไม่รู้เออ เลเวลไม่ได้มีผลนี่หว่าตาลโมจิ 4 ล้านเนี่ยเอาไว้ทำไมเยอะต้อยเหรอสตรีมเมอร์สายดิ้นรนเงินหมดของหมดหาได้เรื่อยๆมีหนทางไปต่อเรื่อยๆฮะมันต้องอย่างนี้ฮะต้อยผมไม่ได้ค้าไว้หลายอันนี่ต้อยนี่เนาะเหมือนเตรียมไว้เพื่อจะทำหลายๆท่านนั่นแหละครับ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะหยุดแค่นี้ไม่ทำแล้วขวดหมดเดี๋ยวไว้ค่อยไปทำแพทหน้าดีกว่าผมว่าจะทำแค่2 ธาตุแค่นั้นแหละตอนนี้มีไฟกับมืดเอาแค่นี้ครับที่เหลือก็ใช้เป็นของไอ้นี่เลย ใช้ของบอสเลยนะครับเดี๋ยวจริงๆแผ่นหน้าก็มีให้ทำนะครับคุณทำสร้อยได้นะทำสร้อยใหม่ได้นะมีสร้อยฟ้าที่เป็นสร้อยขอบชีทมาแล้วแผ่นหน้ามาแล้ว165ใช่ไหมนะฮะได้ทำใหม่เดี๋ยวได้ทำใหม่บอสตรงนี้มันจะเป็นรู้สึกว่า14คือขั้นต้นใช่ไหม14-18%นะ14-18%ก็พอได้นะใช้แก้ขัดแผ่นนี้มัน10%ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นขั้นต่ำเป็น14%แล้วครับแต่ใครจะไปหวัง14ฮะเราต้องหวัง18ท็อปอยู่แล้วครับเดี๋ยวทำสร้อยฟ้ามาใช้แก้ขัดส่วนสีทองก็เอาไว้เก็บไว้นะจริงๆผมอยากเชียร์ให้เก็บไว้ไม่ต้องไปย่อยทิ้งนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราเล่นตัวใหม่เล่นตัวรองหรืออะไรเงี้ยครับก็โยกของไปใช้ได้มาเนี่ยมาคอนเควสดีกว่าครับเอ้าสร้อยหายเลยเว้ยสร้อยหายมันต้องเป็นอันนี้PVE แล้วก็คอนเควสเมม PVP โอเคครบมาฮะคอนเควสมีใครเล่นนักดาบแล้วเล่นมือไหมฮะคอนเควสรอบนี้ผมเล่นออโต้เลยนะอยากรู้มีใครเล่นมือป่ะขอดูแต้มแป๊บโอเคแต้มพอซื้อบัฟคือรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันออโต้ได้เลยของนักดาบนะกดยา SP ด้วยกดทำไมไม่รู้ก่อนนะ กดไปเถอะทุกอย่างมีผลหมดมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมเทสมาแล้วนะคือคูโป้นะครับเนบิวลัสเทียบกับไดนานะฮะอันเนี้ยเนบิวลัสแรงกว่าค่อนข้างเห็นชัดเลยนะครับผมก็งงเหมือนกันทำไมไดนามันไม่แรงนะ ลองแล้วเนบิวลัสแรงกว่านะฮะอันนี้ลองแล้วเผื่อว่ามี2ตัวนะฮะแล้วเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งเนาะเลือกเนบิวลัสนะครับแรงกว่าเยอะนะส่วนเป็นโล่จริงๆผมว่าจะเอาอามาเรียออกว่ายน้ำเพราะมันไม่มีตัวน้ำแข็งเลยยังช่างใจอยู่ใช้ใครดีวะใช้ตาปลิ้นแล้วกันลองดูตาปลิ้นลงมาจะดีไหมแล้วก็ใช้อารีนเวลคอปเปอร์นี่ไงเวลคอปเปอร์ได้ใช้ยาวๆเห็นปะทำมาก็ได้ใช้ครับยังไงก็ได้เล่นฮะเพราะว่ากว่ามันเป็นตัวล่าสุดอะครับมันคงไม่ได้โดนตบแบบกระเด็นออกไปเร็วขนาดนั้นอะก็ยังใช้อยู่อย่างอารินก็ยังใช้เนาะโกธิกเดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนหรือถ้าผมไม่ได้กดอะไรมากโกธิกก็ยังใช้เดี๋ยวผมน่าจะถอดราดาแล้วก็ใส่เป็นกิลตินมาแทนกิลตินก็มาลงแทนตำแหน่งราดาเนี่ยจบนะฮะนี่ก็จบเหมือนกัน
ผมใช้กิลตินเนบิวลัสเชอร์รี่ใช่ป่ะอ๋อกิลตินด้วยใช่ไหมอ้าวเราไม่ใช้กระต่ายเหรอมุกไดหน้าไดหลังเหรอไม่เล่นไม่ใช่ ไม่มีเนบิวลัสครับเนบิวลัสโอ้ยมุกมันถูกเกินนะ3 บาท 5 บาทไม่เล่นนะเล่นมุก500ตอนแรกเล่นมือพอรู้ว่าปล่อยได้อะทางของฉันใช่ไหมใช้ซากุระเนบิวไดหน้าได้ไหมได้แต่ว่า จริงๆมันก็มีดาเมจคลีนฮิตนะครับมันก็ไม่ได้แย่นะถ้าเราเล่น ACC อยู่แล้วครับผมว่าดาเมจมันก็ดีแล้วมันก็ได้เด้ง SP ด้วยนะโดยเฉพาะถ้านักดาบอะครับยังไงมันก็ต้องใช้ SP เต็มๆดีกว่าแต่ลองได้นะลองได้แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้ต่างในเรื่องดาเมจนะครับแต่ว่าเชอร์รี่มันอาจจะได้เปรียบตรงเรื่อง SP ประมาณนี้ส่วนพวกนี้เดี๋ยวน่าจะรอเปลี่ยนครับคอเดเลียกับกลินเนาะอาจจะปลิวเอาเฟลโลตัวใหม่มาแทนนะดูภาพแล้วน่าจะเป็นทรงนั้นนะครับมาอ๋อแล้วก็น้องไก่สำหรับนักดาบนะครับผมเจอว่าจากที่เทสมานะฮะหลายๆมุมนะเฮ้ยลืมเปลี่ยนสกิลแป๊บนึงจากที่เทสมาหลายช่วงวินาทีผมเจอว่า2 นาที 30 วิยังแรงที่สุดอยู่สำหรับนักดาบนะครับเดี๋ยวลองดูได้ลองเทสดูได้แต่ผมลองแล้วผมไปเทสเมื่อวานนะนั่งทำข้อมูลไปแล้วก็เทสไปเมื่อวานทำข้อมูลอย่างเดียวเลยเทสไปด้วยนะคือเทสแบบออโต้ไงผมสบายผมชิลนะบอสตัวนี้ ชอบเลยนะแบบบอสออโต้ได้เนี่ยเข้าทางเนี่ยเราก็รอกดนะเรากดตอน2 นาที 30กดน้องไก่อะเดี๋ยวขอเช็คบัฟหน่อยกล้วยปิ้งข้าวต้มหมูทอดบัฟเทพธิดายา SP เดี๋ยวกด SP ขวดหนึ่งแล้วกันจริงๆ SP อ่ะไม่ต้องกดก็ได้แต่ผมแบบแค่อยากเน้นไงอยากเน้นคอนเควสเอากล้ามนมไปชนเหรอบางทีก็สนุก ใช่เหรอมานาไม่พอขนาดใช้ตีมานากดขวดดาเมจอ๋อหรอมันไม่พอใช่ไหมไม่งั้นเราก็ถอดซากุระไม่ได้หรอกครับถ้า SP ไม่พออยู่นะเนี่ยผมออโต้เลยนะมันก็ไปตีลูกน้องเองด้วยครับเนี่ยเข้าทางออโต้แบบ100%นะ2 นาทีครึ่งแล้วเป๊ะเลยกดน้องไก่ครับแล้วก็ปล่อยจอยเลยฮะไม่ต้องทำอะไรเลยบอสตัวนี้แม่งสบายตอนแรกยังคิดอยู่เลยจะเล่นยังไงวะถ้าบอสมันมาแบบเดิม แบบนี้ก็ดีนะให้เราพักบ้างนะบอสตัวนี้ขอสักเดือนหนึ่งได้ไหม ขอเดือนหนึ่งเลยได้ไหม ขออยู่นานๆหน่อยแล้วตอนนี้มันมีสปอยตัวต่อไปยังครับผมยังไม่ได้ดูเลยในแพทอัปเดตก็ไม่บอกด้วยเนาะหรือมีบอกในเกมไหมมีตีลูกน้องรอบ2อ๋อเป็นมาหนอกเหรออ๋อไปวนตัวเก่าเหรอกรรมเฮ้ยแต่ผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่เดี๋ยววันที่30เขาอาจจะอัปเดตเปลี่ยนตัวก็ได้นะเพราะเขายังไม่ได้ประกาศใช่ไหมถ้ายังไม่ได้ประกาศผมว่าปรับเปลี่ยนได้เสมอนะได้ตลอดนะรีทุกอาทิตย์ใช่แต่ว่าตัวหน้าเขายังไม่ได้คอนเฟิร์มเนาะว่าตัวอะไรดูพี่โมจิดูที่ปรับสกิลดาบใหม่หรือยังคิดว่าไงบ้างคิดว่าเก่ง PVP ขึ้นครับแต่มันก็นิดหน่อยนะไม่ได้แบบมีอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมขนาดนั้นครับแต่ว่าดาบน่าจะถือว่าได้คะแนนเยอะสุดในรอบนี้แล้วครับหมายถึงการปรับรีบาลานซ์นะดาบดูดีสุดเลยอาชีพอื่นดูเป็นสกิลที่ไม่ได้ใช้แต่ว่าดาบมีสกิลที่ได้ใช้งานจริงอย่างน้อยก็ในอารีนานะครับส่วนข้างนอกก็มีชิลล็อปปะปรับชิลล็อปมาวันที่30เนาะชิลล็อปแรงขึ้นชิลล็อปเนี่ยเป็นสกิลที่ใช้ทั่วไปเลย
ก็ถือว่าได้ประโยชน์เยอะสุดนะสำหรับนักดาบนะเราต้องเอาเท่าไหร่ดีรอบนี้70ได้ไหมถ้าวนแบบ RNG ก็ 70M นะฮะเดี๋ยวอีกสักรอบนึงมีคนเรียกร้องของกระต่ายเดือนหนึ่ง ใช่เหรอ ไม่น่ามี ปวดหัวเลยกระต่ายเนี่ยขอตัวเนี่ยเดือนหนึ่ง ไอ้บัฟกองพระไม่มีช่องใส่อะบัฟมาก็ไม่ได้ใช้อะนั่นน่ะดิคือสกิลพระมันดีอยู่แล้วไงมันเก่งอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่รู้จะปรับยังไงให้เก่งกว่านี้ฮะมันเก่งแบบตึงสุดแล้วชิลล็อบถาวรใช่ปรับรีบาลานซ์มาไงปรับรีบาลานซ์เพิ่มดาเมจครับมันน่าจะเป็นดาเมจส่วนที่มันไอ้นี่นะสะท้อนป่ะไม่ใช่สะท้อนเรียกว่าอะไรอ่ะมันชิ่งอ่ะเป็นดาเมจชิ่งคือดาเมจต้นอ่ะมันแรงอยู่แล้วนะครับแต่ดาเมจที่ปรับเพิ่มเข้ามาน่าจะเป็นดาเมจชิ่งเอาโล่ออกไม่ได้เลยบางลงมากแถมโดนบอสด้านซีรัวๆเสียจังหวะอ๋อของพระใช่ไหมครับถ้าใช้กันกระเด็นอ่ะพระมีนี่ใช่ไหมพระมีบัฟกันกระเด็นนะผมว่าใช้กันกระเด็นน่าจะได้ดาเมจแบบเสถียรนะเหมือนเรามีหน้าที่แค่ตอนแบบกดน้องไก่อ่ะตอน2 นาทีครึ่งอ่ะแล้วก็นั่งดู ไม่ต้องทำอะไรแล้วตีลูกน้องยังออโต้เลยอ่ะของนักดาบนะอาชีพอื่นผมไม่รู้นะมันเดินไปตีลูกน้องเองหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเอากระต่ายออกไหมเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูแต่ก็คิดว่ากระต่ายมันน่าจะแรงสุดนะเผื่อตัดสินใจด้วยคนที่จะกดวันที่30ครับกระต่ายต้องกดไหมเนาะสำหรับคอนเควสตัวนี้แต่ยังไงมันก็ควรจะต้องกดนะมันคือลิมิเต็ดนะครับแล้วมันเป็นเมตายาวๆเลยกระต่ายปล่อยฟาร์มอัลต้าโรดกี่วัน110หรอคือถ้าเปิด24ผมว่าสักประมาณ3 ถึง 4 วันน่าจะได้ครับแต่ว่าอยู่ที่ของแล้วก็เฟโล่ด้วยนะครับถ้าปิดมอนได้เร็วมันก็ไวฮะกดสมุดคูณด้วยเนาะกดสมุดคูณถ้าให้ดีกดเหรียญ beginner ด้วยก็ดีครับซื้อเหรียญ beginner มานั้นคูณด้วยได้ EXP คูณด้วยครับแผ่นนี้คูณ3เควสใช่ไหมทำเควสก็ไวจริงใช่วันนี้คุณแฟงเปิดด้วยนะครับทำเควสหลักเควสรองก็ได้ครับทำเควสรองไวอยู่นะครับที่มันตีมอนอะSP พอใช่ไหมครับใส่ไดหน้าอีกตัวจะแรงโอเคลองครับเดี๋ยวลองรอบหน้าแต่ดาเมจมาเลยครับนี่ฮะไหล67ผมว่ามันยังได้แรงกว่านี้นะแต่ว่านี่ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะแค่กด play again แค่นั้นเอง ไม่ได้ปรับอะไรเลยมันดาเมจมันยังไม่สุดของมันไงมันยังดูไหลต่อแต่ลองเทียบได้เอาเชอรี่ออกเหรอใช้ไดหน้าเดี๋ยวลองสลับไปสลับมาได้ครับเดี๋ยวเอาเชอรี่แทนกระต่ายก็ยังได้นะไดหน้ามาทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่คูโป้นะครับสวัสดีคุณเอเลนด้วยครับกระต่ายเข้าในเกมน่าจะวันที่13 สิงหานะครับถ้าตามรอบมันจะเป็น13 สิงหา
เหมือนตัวนี้มันรัดมาครับตัวนี้คือสเปเชียล อยู่ดีๆก็ให้ อุ้ยแต่ว่าสร้อยมืดอ่ะ ดีขึ้นเยอะจริงนะครับถ้าสมมติใครทำนะสร้อยมืดอันนี้ขนาดยังไม่มีกิลตินนะ ถ้ามีกิลตินผมว่าแม่งยิ่งฉีกเลย แต่ถ้ายังไม่นับกิลตินอ่ะ ผมได้ดาเมจขึ้นมาประมาณ5 ล้านนะครับจากเดิมที่ไม่มีสร้อยนะดาเมจประมาณ5 ล้านตึงอยู่นะ เพราะว่าดาเมจมันเพิ่มดาเมจธาตุขึ้นมา10 กว่า% เลยดาเมจ50 กว่า%แปลเป็นไฟนอลคะแนนคอนเควสก็ประมาณ10%ก็เมคเซนส์นะครับเมคเซนส์ก็คือขึ้นมาตามเปอร์เซ็นต์ที่เราได้เลย ขอซากุระเนบิลไดนารอบหนึ่งได้ครับซากุระเนบิลไดนานะ ผมจำไม่ได้แล้วกระต่ายมันเป็นสเตตอะไรวะเดี๋ยวไปดูไอ้นี่แป๊บเฮ้ยรอบนี้ผมลืมเดี๋ยวขอออกก่อนลืมกดน้องไก่ไปเนอะ ลืมขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูพอดีด้วยเลยผมกำลังสงสัยอยู่กระต่ายมันสแตทอ๋อเพนทีนี้มันจะต่างแหละเพราะว่าผมไม่มีเพนไม่งั้นเดี๋ยวใช้เป็นตัวนี้ไม่ได้แต่ไม่แน่นไม่ได้ไม่งั้นก็ตอนที่ใช้เป็นซากุระมันจะเป็น ACC ถูกไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกผมว่าได้เดี๋ยวเทียบแบบนี้เลยก็ได้แต่อะไรก็ได้ตัวนี้ดี ชอบเลยไหม ตัวนี้นี่ชอบเลยนะขอแบบนี้แหละนะขออยู่สักเดือนหนึ่งน้องไก่อยู่ได้1 นาทีตอนกด4 3 2ทันผมลองแล้วผมเทสแล้ว ผมเทสตอนอะไรบ้างวะตอน2 นาทีครึ่งใช่ไหมแล้วก็1 นาที 40แล้วก็1 นาทีครับ2 นาทีครึ่งแรงสุดของนักดาบนะ2 นาทีครึ่งดีสุดแล้วครับแรงสุดแล้วแต่รอบกดแต่ว่าอย่าไปกดตอน2 นาทีครึ่งเป๊ะนะครับคือรอให้ตีให้ครบ4 เสาก่อนนะแล้วค่อยกดมันจะตกอยู่ประมาณมันจะดีเลย์นิดนึงนะฮะประมาณ2-3 วิเนี่ยฮะตีให้ครบก่อนเฮ้ยทำไมรอบนี้มันตีนานจังวะแปลกๆเหลือเสาหนึ่งนะฮะโหรอบนี้ดีเลย์เยอะจัดเลยว่ะแปลกๆกว่ารอบนี้อยากตีกระต่ายต่ออีก2 เดือนใช่เหรอ ไอคอร์สได้ตัวละ2,500 ได้เฮ้ยจริงปะเดี๋ยวนะมันคืออันเนี้ยเหรอมันใช่อันนี้ปะอันนี้2,500 ได้เลยเหรอเฮ้ยทำไมแพงจังอะอันเนี้ยเหรอเดี๋ยวนะฮีราฟมันมาจากอะไรวะ PVP ไม่ใช่เหรอฮีราฟอ๋อเนี่ยเหรอกระต่ายนี้ใช่ไหมอ๋อเนี่ยเหรอ2,500 ได้ขายครับมีใครซื้อไหม ทำไมแพงจังอะโอ้ถ้าราคานี้นี่ขายเลยยังไม่ได้ไปเช็คราคาเลยนะผมว่าคูโป้ตัวนี้ไม่ค่อยเวิร์กว่ะในหน้านะรู้สึกดาเมจไม่พุ่งเลยอะมีคนซื้อไหม2,500
แต่คอตุ้มมันสวยดีนะ แต่ว่ามันให้แค่สัปดาห์เดียวเนาะผมว่าที่มันแพงเพราะมันอาจจะเพราะมันมีสัปดาห์เดียวนี่แหละมันวนนานอ๋อเดี๋ยวก็เหลือ500-300ใช่ไหมเป็นไปได้อาจจะด้วยความลิมิเต็ดตอนนี้แหละแต่มันก็ไม่ได้ลิมิตขนาดนั้นนะเพราะมันก็แยกตามอาชีพถูกไหมทุกอาชีพก็ได้หมดอ่ะอืม SP มันเหลือเนาะมันเหลือเพราะผมกดยาด้วยครับกดยา SP ด้วยแต่ดาเมจไม่พุ่งฮะแพ้แบบชัดเจนอยู่นะฮะ61กับ67ต่างกันเยอะเลยถ้าเทียบแบบเนี้ยคือไดนาก่ำนะ ไดนาแม่งก่ำเดี๋ยวจำ61ไว้ก็ได้ครับ61นะเดี๋ยวเอาเชอรี่มาแทน 61M จูราเต้แรงอะไร SP ไม่ขาดใช่ไหมมันมีคลีนฮิตนะครับมีดาเมจคลีนฮิตแล้วก็จริงๆมันก็มีนิดนึงถึงแม้ SP ไม่ขาดก็จริงครับแต่ว่าในจังหวะที่เราตีถ้า SP เราแบบมันไม่ได้เต็มอ่ะมันแบบแหว่งไปอย่างเงี้ยครับมีผลนะคือถ้า SP ยิ่งเด้งบ่อยครับมันก็ยิ่งช่วยนะของสำหรับนักดาบนะฮะเนี่ยแบบเติมยิ่งถี่ก็ยิ่งดีเพราะว่าเราตีรัวประมาณเนี้ยฮะในช็อตที่เราตีถ้า SP เราเต็มบัฟเฟนซี่มันได้แสดงผลเต็มที่มันอาจจะแหว่งไปในจุดบางจุดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย50แล้วเราตีพอดีอย่างเงี้ยครับบัฟเฟนซี่ก็แสดงไม่เต็มที่ครับอันนี้ต้องกดละอย่างมันจะดีเลย์ไปประมาณ 2-3 วิเนาะผมกดตอน 2.27แต่ที่เราลงกันตอนเนี้ยครับมันยังวัดอะไรไม่ได้เว้ยมันต้องไปรอวันที่30อยู่ดีเนาะวันที่30คือศึกชี้ชะตาเลย ชี้ชะตาคอนเควสตัวนี้เลยนะ30คือใครไม่กดนี่นะหล่นแน่แต่ที่หนักคืออะไรรู้ว่า9 ดาวครับใครจะทำ9 ดาวทันนะจริงๆผมว่าไปกดมาอาจจะคุ้มก็ได้นะถ้าแบบใครเหลือเหรียญฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับคุณไปกดแล้วคุณก็โถมกุญแจลานิต้าได้ลูกแก้วมาคุณขายนะครับขายมีต่านซื้อแน่นอนเขารอรับซื้ออยู่แล้วครับถ้าได้กุญแจถ้าได้ลูกแก้วกิวตินเนาะเผากุญแจไปได้ลูกแก้วกิวตินตั้งไปเลยนะฮะเซิร์ฟจีผมว่าน่าจะมีแบบหลักพันน่ะลูกละพันใดได้ไหมเพราะว่ามันคือสถานการณ์ที่โคตรบีบคั้นนะมันเหลืออยู่แค่3 วันใช่ป่ะจากพฤหัสมันเหลือแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วันเองครับต้องรีบปั้นนะ3 วันสบาย9 ดาวจริง เนี่ยมันคือการแข่งขันนะการแข่งขันสูงมากแต่ผมทำใจที่8 ดาวแล้วผมน่าจะปั้น8 ดาวไหวแต่9 ดาวน่าจะหนักถ้าไม่ได้ดรอปลูกแก้วเองเยอะๆก็คงไม่ได้ทำใจแล้วผมมีกุญแจอยู่ลานิต้าประมาณ300 ดอกนะฮะเดี๋ยวน่าจะเผาหมดแล้วก็ถ้ามันได้ก็ได้ฮะถ้าได้ลูกแก้วเยอะก็ได้ทำ9 ดาวถ้าลูกแก้วไม่ดรอปนะก็ไม่ได้ทำ ต้องรีบขายเยอะแต่เหลือน้อยนั่นน่ะดิสวัสดีคุณฟิล์มด้วยนะครับสวัสดีคุณเจนรอด้วยครับสวัสดีคุณทาโคซิลล่าด้วยนะครับไอดอลลงแทนตัวไหนได้บ้างใน4 ตัวนี้จริงๆส่วนตัวผมว่าไอดอลไม่ค่อยมีประโยชน์นะจริงๆคือบัฟที่ได้มันก็ไม่ได้เยอะนะครับถึงแม้จะมีเฟโล่8 ตัวครับแต่บัฟมันก็ยังน้อยกว่าก็ตัวอื่นนะ
64ว่ะอันนี้64แปลว่ากระต่ายดีครับกระต่ายดีสุดแต่จริงๆควรลองอีกรอบนึงนะ เพื่อดูความเสถียรแต่กลายเป็นว่ากระต่ายดีกว่าไดนานะฮะแล้วก็กระต่ายทำให้เราได้เพนแต่ผมคิดว่าการที่เราได้เพนอาจจะไม่ได้เกี่ยวว่าเราดาเมจสูงสุดครับไม่แน่เดี๋ยวผมใช้กระต่าย แต่ใช้เชอร์รี่บอสซอมเป็นตัวลีดอาจจะได้ดาเมจแรงกว่าก็ได้ตานโมจิยังอยู่ ผมไม่เคยซื้อของแพงอะเด็ครับถ้าลูกแก้วแพงๆไม่ได้ซื้ออะลูกแก้วซื้อเต็มที่ก็300ใดแอดไทยใกล้ตามเซิร์ฟนอกทันยังสวัสดีคุณโรเจอร์ด้วยนะครับน่าจะประมาณอีก 2-3 เดือนครับอีก 2-3 เดือนครับอีก 2-3 เดือนเนี่ยเลเวลยังไม่ทันแต่ว่ากาชาทันนะกาชาทันก่อนส่วนเลเวลเดี๋ยวว่ากันอีกทีน่าจะทรงนั้นเลเวลดูแล้วน่าจะต่างอยู่ประมาณ 5-6 แพทเลยครับเลเวลห่างเยอะแต่กาชาใกล้แล้วเวลมีครับสวัสดีคุณดีด้วยครับเวลตอนนี้เกาหลี205ครับแต่เดี๋ยวก็น่าจะ210เร็วๆนี้แล้วล่ะเราอาจจะมองเป็น10ไปเลยก็ได้นะของเกาหลีมันอัพทีละ5เลเวลอะแต่ตอนนี้เราอัพทีละ10ผมมองงั้นเลยใช่ไหมสรุปไดนาตัวปัญหาใช่ป่ะไดนาน่าจะไม่เวิร์กฮะคือตอนแรกอะผมใช้ไดนาเพราะว่าอยากจะเบียวไงเดี๋ยวพอกิลตินเข้ามาไดนามีตัวคูณธาตุมันจะช่วยสำหรับคนที่ไม่มีการ์ดธาตุครับใช้ไดนาก็ช่วยได้แต่ว่ามันไม่ได้บัฟตลอดเวลาเนี่ยคือปัญหามันจะทำให้มีช่วงเว้นว่างเนาะก็เลยว่าไดนางั้นมันไม่จบครับแถมเอามาลงเนี่ยตอนที่เอามาลงครับดาเมจตอนที่ยังไม่ได้มีคิวตินเนี่ยก็แย่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคือจบเลยตัดไดนาออกไปเถอะไม่ต้องไปมองเรื่องตัวคูณธาตุก็ได้ครับสำหรับไดนานะผมว่ามันอย่างแรกคือดาเมจมันต้องดีก่อนนะแล้วค่อยไปดูเรื่องตัวคูณธาตุเนาะแต่ถ้าดาเมจยังไม่ดีเดี๋ยวเราทำตัวคูณธาตุด้วยตัวเราเองไปเลยจบนะทำสร้อยทำการ์ดครับไอโปไทยกะว่าพอทันเกาหลีแล้วปิดเลย ยังรออยากให้อยู่นานๆจริงๆมันก็น่ากังวลนะมีส่วนที่น่ากังวลอยู่คือว่าถ้าทันแล้วใช่ไหมครับผมว่าเขาคงไม่ปิดหรอกแต่ประเด็นก็คือผู้เล่นจะซึมหรือเปล่ามันจะไม่มีอะไรไงไม่งั้นต้องมีอีเวนต์แล้วก็มีกิลวอร์ครับคือมันต้องมีอะไรให้เราลืมเรื่องการอัพแพทอะตอนนี้ไม่มี ตอนนี้เรายังไม่สุดไงของมันเรารู้ว่าเอ็นเกมมันเป็นแบบไหนเราก็อยากไปถึงเอ็นเกมก่อนถูกไหมแล้วพอถึงเอ็นเกมแล้วครับมันต้องมีคอนเทนต์ในการเบ่งพลังนะในการวัดพลังนะมาสู้กันครับมันก็ต้องมีกิลวอร์มี PVP เนาะ PVP ถ้ามีกิจกรรมต่อเนื่องผมว่ามันก็โอเคจะได้ทำของสำหรับ PVP ให้แบบชัดเจนใช่ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เป็นของรุ้งฮะมันก็สามารถทำเซตออปชั่นที่เป็นเฉพาะทาง PVP ได้ด้วยเหมือนกันเนาะนี่แหละก็จะได้มีแนวทางในการทำของถ้าช่วงนั้นเราทำของเราจะลืมถึงเรื่องแพทไปเลยเพราะดาเมจมันน่าจะเสถียรอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ63-64ต้องใช้กระต่ายนะฮะคือถ้าแพททันมันก็ต้องมีเรื่องอื่นมาแทนมีเรื่องอื่นให้เราเล่นแทนมันก็โอเคครับโอเคคือเอากาชาให้ทันเดี๋ยววางแบบนี้นะผมเอาไดนาออกไปแล้วเอากระต่ายเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้เชอร์รี่บอสซอมลีดเหมือนเดิมก่อนลองเทียบดาเมจมาเทียบดูโจนาตายไปแล้วโหดจริงๆเหรอบิวไงไม่รู้เอาจริง เฮ้ยโหดเกินแต่ผมว่ามันเป็นไปได้เพราะว่ายังไงอะโจนใช่ไหม
ปกติโจรมันก็แรงกว่านักดาบอยู่แล้วเนี่ยถ้านักดาบทำได้เกือบ70ผมว่าโจรทำได้100M ไม่ยากฮะสำหรับโจรทำได้โจรมันแรงกว่าแต่น่าจะต้องโล่ตรงเผ่าปะโล่ฟ้าตรงเผ่าแล้วก็สร้อยตรงธาตุเนาะของสุดอะได้โอ้ยแต่ตึงว่ะตึงจัดเลยตกใจเลยมีคนในนี่แล้วอ่ะมีคนระเบิดบอสได้แล้วฮะ100M อ๋อปืนก็ได้ใช่ไหมคุณวีทีเจก็ปิดแล้วคิวเกิน2 นาทีครึ่งยังไม่ทันกดน่องไก่เลย บอสตุยก่อนเลยกำเหมือนนักดาบแรงกว่าเมจไหมจริงๆตอนนี้เหมือนนักดาบจะแรงกว่าเมจนะจากคอนเควสที่ผ่านมา 2-3 ตัวล่าสุดเนาะนักดาบดูจะแรงกว่าเพราะนักดาบมันได้บัฟเยอะด้วยครับเดี๋ยววันที่30ได้บัฟชิลล็อบอีกแรงขึ้นอีกชิลล็อบก็แรงขึ้นขอคอลแลบได้ไหมคอลแลบเกมอื่นสวัสดีคุณลัคกี้ด้วยนะครับเราอยากคอลแลบกับเกมอะไรอะโลกใหม่ปะ คอลแลบโลกใหม่เดี๋ยวดึงคนไปโลกใหม่อีกเวรกรรมสายประหยัดตัวมีจำกัดเอาเวลฮอปเปอร์ข้ามคิวตินไปตัวไหนต่อตัวเพนกวินนะครับเพนกวินน่าจะมาในเกมประมาณเดือนกันยาครับแต่ว่ามันจะไปหน้าเว็บก่อนไปหน้าเว็บก่อนแล้วก็ถ้ารอเข้าเกมก็ประมาณกันยาพระอยู่ตรงไหนพระเดี๋ยวรอฮะรอตอนที่คอนเควสมันมีมากกว่า1 หลอดนะครับตอนนี้มันมีบอสหลอดเดียวใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปบอสมันมีไม่จำกัดฮะเดี๋ยวรอตอนนั้นฮะตอนนั้นพระจะเก่งฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่พระไปเมตาตอนนั้นจริงๆโลกใหม่มีกลิ่นใช่ไหมงอกเซิร์ฟใหม่เรื่อยๆเหรองอกทุกวันไหมเซิร์ฟโลกใหม่นะ โลกใหม่งอกเซิร์ฟทุกวันไหมฮะขอบคุณครับจานยังไม่ตอบเรื่องการ์ดแดงเลยว่าสถานะผิดปกติกายกับผิดปกติถ้าใส่2 ใบเลยใส่เลยครับใส่ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวแพทหน้ามีอีกใบหนึ่งก็ใส่3 ใบเลยทั้ง3 ใบเป็นเมตาเพราะว่าเดี๋ยวสถานะครับเราจะได้จากพวกเฟลโลแล้วก็คูโปอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราต้องอัพไปเรื่อยๆเนาะอัพตัวอัพเฟลโลอัพคูโปครับไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีสถานะผิดปกติมาให้เราฮะ4.8ขอร้องอีกทีนะฮะเอาแฟร์ก็คืออย่างละ2เหมือนผมใช้กระตุ๋ยเป็นลีดดีกว่าดิเอากระต่ายเป็นลีดดีกว่าเพราะว่ามันได้เพนเนาะได้เพนมันก็ดีกับชายไทโฮแอ็กเซลรีใช่รีครับผมเห็นอยู่9 บาทกับ29 บาทมันรีเนาะผมซื้อไว้เมื่อคืนนะฮะแล้วก็จะดูว่ามันวันนี้มันรีหรือเปล่าสรุปมันรีไว้แต่ว่าเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนมันไม่รีครับผมดูอยู่นะเหมือนเพิ่งจะรีแล้วการ์ดพวกสถานะแรงเทียบเท่าการ์ดระดับไหนผมว่าประมาณกาขาวนะเป็นตัวคูณพิเศษอะครับจริงๆมันต้องแรงกว่ากาขาวสิมันต้องเทียบเท่ากาบิจาป่ะใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ไล่ๆกันประมาณกาบิจาดิสรุปแล้ว RNG ล้วนอะสถานะพี่น้องนับเป็นทางจิตใจไหมนะ อยู่ที่ว่าใครเป็นคนให้สถานะนั้น เป็นเราเองหรือเปล่าเราแบบว่าไปทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่านะแอดหน้าใบที่3ใส่แทนการ์ดอะไรเอาพวกสกิลออกไปหมดเลยครับพวกสกิลพวกบอสไม่ได้ใช้แล้วครับตัวคูณสกิลกับตัวคูณบอส
แทนสกิลกับบอสครับตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะไม่ได้ใช้สกิลแล้วนะครับเพราะสกิลมันล้นแล้วฮะดาเมจบอสเปอร์เซ็นต์แล้วก็สกิลใช่ใช่ในหน้าม่วงผมถอดแล้ว แต่ว่าถ้าใครลองเช็คแบบนี้ดูก่อนก็ได้ครับ ลองเช็คท่าเนี้ยฮะท่าเนี้ยสกิลดาเมจอัพครับถ้ามันยังไม่ได้ใกล้ร้อยครับจริงๆก็น่าใช้อยู่ยังใช้ได้นะครับในหน้าม่วงนะแต่ถ้าเราทำของมาสุดในแพทนั้นแล้วครับเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะล้นอย่าให้เกินร้อยนะครับถ้าเกินร้อยคือไม่มีผลอะไรมันจะเสียฟรีนะครับให้เช็คตรงนี้ฮะอย่าให้เกินร้อยครับมันตันร้อยลาดาออกเหรอสกิลล้นไม่มีประโยชน์หรอผมไม่มีตัวแทนเนี่ยเด็กครับตอนเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้นี่แทนไงเอาลาดาออกเอาคิวตินแทนครับเดี๋ยวรอคิวตินเข้ามาก่อนไม่รู้จะใช้อะไรเนาะคือตัวก่อนหน้าผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะลาดาแต่พอเป็นตัวนี้ผมคิดไม่ออกไงใช้อะไรดีวะ เอาไปเรียวว่ายน้ำเลยอุ้ยทอดก๊อตเลยเหรอ66ว่ะผมว่ามันสูสีอยู่นะสูสีอยู่นี่ไงเห็นภาพแล้วแปลว่ากระต่ายครับกระต่ายดีกว่าไดนานะทั้งที่ไดนาเป็นตัวเฉพาะทางครับเห็นปะอันนี้แทนกันแบบตรงๆเลยไดนาเป็นตัวเฉพาะทางธาตุมืดนะครับอายุแม่งสั้นมากนะไดนาเทียบกับตัวเฉพาะทางด้วยกันเทียบกับเนบิวลัสดีกว่าทั้งที่ดาวน้อยกว่าด้วยนะเนบิวลัสมันได้ตั้งแต่ดาวแรกแล้วไงดาว1ก็เก่งละเนบิวลัสดีกว่าไดนาแต่ไดนาเป็นตัวเฉพาะทางไปเทียบกับกระต่ายไดนาก็แพ้นะครับไปเทียบกับเชอร์รี่บอสซอมก็แพ้นะครับแพ้หมดเลยตัวพวกนี้คือเก่งกว่าตัวเฉพาะทางนะเพราะฉะนั้นยาวๆไปกันต่อไม่ได้ผมลองแล้วอ่ะเนบิวลัสดีกว่าครับผมก็งงเหมือนกันทำไมนะลองแล้วต่างกันเยอะด้วยครับต่างกันค่อนข้างเยอะด้วยฮะเพราะอะไรหนอใช่ไหมคูดาวต่างกัน5 วิแต่รวมแล้วเนบิวลัสแรงกว่าเยอะเลยฮะนั่นน่ะดิแอมเท่ากันลองดูก็ได้ฮะจะได้หายสงสัยแต่ผมเมื่อวานลองหลายรอบมากครับแล้วก็เจอว่าไดนาแพ้ว่ะงงเลยฮะเมื่อวานผมก็งงคิวตินแทนเนวิลได้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนลองสลับคิวตินได้ครับเหลือ24 นาทีนะฮะเดี๋ยวลองอะไรรีบลองก่อนที่บัฟจะหมดล่าบอสฟิลในบูเวลคอปอารีนเวลคอปผู้ไหนแรงเวลคอปไม่ค่อยเวิร์กนะครับอันนี้บอกตามตรงนะเวลคอปถ้าล่าบอสฟิลไม่ค่อยเวิร์กนะนอกจากว่าเราไปตีมอนก่อนนะครับก่อนบอสเกิดอันนั้นถึงจะเวิร์กสำหรับเวลคอปนะครับแต่ถ้าไม่ได้ตีมอนเลยไปถึงแล้วแบบบวกกับบอสเลยนะอันนั้นไม่ควรใช้เวลคอปนะเฮ้ยรอบนี้ดูดีนะดูดีผมว่าโกธิกอะเวิร์กบอสฟิลนะโกธิกคือมันง่ายดีครับมันง่ายดีมันได้บัฟง่าย
อีกตัวเป็นอารินก็พอได้นะ มันจะเวิร์กกับบอสที่มันพอยืนได้หน่อยอ่ะทนไม้ทนมือเราสักหน่อยหนึ่งนะโอเคผมว่าอารินกับเนไอ้นี่ฮะเนบิวลัสอารินกับโกธิกอุ้ยแต่ว่าถ้าลืมไปเลยถ้าเรามีออร่าแบล็กใช้ได้นะครับถ้ามีออร่าแบล็กดาวเยอะๆครับมันเวิร์กอยู่นะบอสฟิลอ่ะอาจจะเป็นออร่าแบล็กคู่กับไอ้นี่ไหมออร่าแบล็กคู่กับโกธิกหรือไม่ก็อารินก็ได้ครับ153ผมล่าอยู่ประจำตอนนี้ใช้อารินกับอินโฟใช่ไหมไปถึงตีเลยได้นะแต่อินเฟอร์โนมันจะเก่งจริงๆก็คือศัตรูมันต้องเป็นดินหรือไม่ก็แสงอันนั้นคือจะเก่งสุดๆแต่เอาจริงนะเอาจริงผมว่าอารินดีกว่าอินเฟอร์โนจากที่ลองนะครับไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะแล้วแต่อาชีพด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่จากที่ผมลองอ่ะอารินมันชนะอินเฟอร์โนครับผมไม่ได้สนใจธาตุของศัตรูเลยด้วยซ้ำนะอารินมันดูแบบชนะกว่านะออร่าเวลคอปกันเยอะนะต้องมาเกต1เหรอมันต้องฆ่าลูกน้องเยอะอ่ะมันต้องสปอยหน่อยอ่ะเวลคอปอ่ะต้องสปอยมันหน่อยอ่ะ64ว่ะ64เกือบ65แพ้ฮะแพ้อยู่ไดหน้าลองเป็นกิลตินไม่มีตัวเฉพาะทางเลยงั้นทีนี้ หมดแล้วตัวเฉพาะทางไม่ตั้งใจตีผมออโต้ ให้ผมตั้งใจยังไงผมออโต้หมดเลยนะ มีลำเอียงเลยไม่รู้ทำยังไงอะแต่ว่ากดน้องไก่นะตรงเวลาเป๊ะนะฮะแพ้เหรอนั่นน่ะดิผมไม่รู้เหมือนกันว่าหรือว่ามันเป็นเพราะตัวคูณของผมหรือเปล่ามันอาจจะมีบางตัวล้นหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ถ้าใช้เนบูอะชนะนั่นน่ะดิสงสัยไหมผมก็สงสัยมันเกิดจากการใช้จริงเว้ย ทฤษฎีอะไรคือมันไม่มีทฤษฎีข้อไหนแบบซัพพอร์ตเลยฮะว่าเนบูลัสมันดีกว่าถูกป่ะแต่พอใช้จริงแล้วมันแรงกว่าครับเดี๋ยวเรากดน้องไก่เห็นไหมไม่มีลำเอียงเห็นไหมเนี่ยนิ้วผมจิ้มน้องไก่รอเลยเนี่ยครับเท่ากันเนี่ย2 นาทีครึ่งกดครับเห็นไหมกดเวลาเดียวกันคูดาวไม่เท่าใช่ไหมครับสกิลแรงเหลื่อมกันตอนแอมใช่ไหมเป็นได้นะผมว่าเป็นได้นะแบบว่าบัฟมันไปคูณกับตัวอื่นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะแบบจังหวะบัฟมันพอดีไปสัมพันธ์กันกับตัวอื่นแล้วมันก็เลยยิ่งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นไปได้จังหวะเนาะมันต้องลองอ่ะผมว่าแต่ละอาชีพมันจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะกดน้องไก่1 นาทีได้ครับแต่ผมเทสมาแล้วแหละผมเทสมาแล้ว2 นาทีครึ่ง1 นาที40แล้วก็1 นาทีครับเทสหมดแล้ว2 นาทีครึ่งแรงสุดเวลคอปครบได้เดี๋ยวลองให้อะดีว่ะตัวนี้แม่งชิว เป็นการตีคอนเควสที่ชิวที่สุดในโลก ตัวนี้นะ
ไม่มีอารมณ์แบบว่าเหมือนมาหนอกใช่ป่ะที่ต้องหาซอกหาหลืบใช่ป่ะล่อบอสเข้าไปเข้าซอกอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะตัวนี้แม่งออโต้แบบ100%ของแท้ เออผมชอบกระต่ายใช่ไหมตัวที่แล้ววัดฝีมือ มันต้องสลับให้พักบ้างแบบมีช่วงพักซีซั่นอะไรอย่างงี้นะเลือกแพสซีฟก็อดตัวไหนหรอแพสซีฟก็อดนั่นน่ะสิผมไม่ได้ตั้งใจเลือกอันนี้บอกตามตรงนะฮะเพราะแต่ละตัวไม่มีตัวไหนที่มีประโยชน์เลย ดีสุดน่าจะลาดามั้งครับในนี้นะใน4ตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเปลี่ยน เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนกิลตินเราจะใช้ของกิลตินชัดค่อนข้างชัดนะใช้ของกิลตินฮะหรือถ้าได้ไลมะจริงๆใช้ไลมะก็ได้นะครับ ใช้ไลมะก็ได้ เพราะว่าไลมะมันจะได้ตามธาตุเนาะได้เปอร์เซ็นต์ตามธาตุของเฟลโล65ว่ะมันดูสูสีกันไปหมดเลยเนาะคือทุกตัวมันดูแบบไม่มีแบบตัวไหนแพ้ขาดนะแพ้กันอยู่แค่นิดเดียวนะ M2M อันนี้กิลตินนะครับดีสุดก็น่าจะเทลเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้าดีสุดน่าจะลาดาในนี้นะแต่เดี๋ยวรอเปลี่ยนแหละตอนนี้คือเล่นแบบรอเล่นรอเทพเจ้าจุตินะฮะแต่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครใช้ไลมาเราใช้ไลมาเป็นลีดคุณต้องถอดคอร์เดเลียเว้ยเพราะว่าคอร์เดเลียครับมันไม่ได้โจมตีมันได้เป็นป้องกันแทนเนาะใช้ตัวอื่นแทนคอร์เดเลียก็เลือกเป็นธาตุไปนะฮะเลือกเป็นธาตุไปจริงๆก็ควรจะใช้แสงหลายๆตัวมันจะมีตัวไหนวะลุงลิ้นเหรอ ไม่เอา มีตัวไหนเป็นเฟลโลแสงอีกวะมีพ่อแม่แล้ว1มิโกะเหรอมิโกะ2ตัวแล้วก็ลุงลิ้นเหรอ กิลตินเดี๋ยวผมแทนลาดาลืมปืนยาวเหรอยังปั้นไม่เสร็จเลยนี่ใช่ไหมเบอร์เนลลี่8 ดาวอยู่เลยครับยังปั้นไม่เสร็จเลยจริงๆถ้ามีเบอร์เนลลี่มันจะแรงกว่าแหละแรงกว่าแต่เดี๋ยวผมรอตัวใหม่เลยผมงอนมันนะ งอนมันขอ9 ดาวก็ไม่ได้ไอตัวเนี้ยอ๋อซอวาใช่ป่ะได้ไหมแต่นั้นคือใช้ไลมาเป็นลีดนะเดี๋ยวลองขอดูแป๊บตัวไหนเป็นลีดจะเวิร์กกว่าวะสำหรับ2ตัวนี้นะแบบเน้นคอนเควสเลยเน้นเลยว่าคอนเควสอ๋อจริงๆเราดูในเกมเลยก็ได้นี่หว่ามันเข้ามาแล้วดูอุ้ยซอฮวาเป็นมัลติครับเป็นมัลติใช้กับลีดไลมาไม่ค่อยเวิร์กฮะนี่เนาะไม่งั้นเราก็ใช้ลีดของกิลตินไหมล่ะจริงๆลีดกิลตินมันเหมือนมันจะเก่งเฉพาะตัวมันเองเลยอะลดความเสียหายนี่ฮะเมื่อโจมตีเป้าหมายประเภทเดมอนฮิวแมนเดมิกอสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% อันนี้คือบัฟกิลตินถูกป่ะอันนี้คือบัฟกิลตินคนเดียวคือกิลตินแรงขึ้นซึ่งในคอนเควสปกติเราไม่ค่อยทำดาเมจจากเฟลโลสักเท่าไหร่เนาะแปลว่าถ้าจะเอาเน้นๆน่ะอยากแรงสุดๆจริงๆอ่ะผมว่ามันต้องใช้ลีดของไลมาเว้ย
ลีดตัวนี้มันไม่ได้เพิ่มดาเมจเราเลยใช่ไหมไม่ได้เพิ่มดาเมจให้เจ้าของใช่ไม่มีฮะไม่มีดาเมจให้เจ้าของมันต้องไลมาแต่ว่าไลมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ธาตุแสงเอาตัวธาตุแสงลงมาเยอะๆใช่เราต้องการดาเมจธาตุแสงครับเพิ่มดาเมจธาตุต่อสแต็กไม่แต่ว่าผมงงว่ะของไรมายังไม่เข้ามาเนาะผมอยากเห็นข้อความเหมือนกันนะตอนที่เข้ามาในเกมคือลีดของไรมามันจะเพิ่มดาเมจธาตุแล้วมันจะไปทับกับตรงนี้หรือเปล่า ผมกลัวมันไปทับกับตรงนี้ถ้าทับกับตรงนี้มันก็จบตั้งแต่ต้มหูเราแล้วใช่ป่ะอาจจะไม่จำเป็นว่าแต่ถ้าเป็นตัวคูณที่มันแยกออกมาผมว่านั้นมันถึงจะเห็นประโยชน์เนาะสวัสดีคุณโอ้โหแก๊งด้วยนะครับไดซุเกะได้แต่ว่าไดซุเกะมันไม่ได้บัฟไอ้นี่ไม่ได้บัฟดาเมจมันบัฟคลิต้องลองชั่งน้ำหนักดูแต่จริงๆผมว่าบัฟดาเมจจากเฟโลยังมีประโยชน์กว่าลีดเดอร์ของไลมานะเอาจริงๆอาจจะโฟกัสผิดจุดนะผมว่าโฟกัสเรื่องของบัฟดาเมจเป็นหลักก่อนดีกว่าดีแล้วโฟกัสดาเมจเฟโลดีแล้วคือดาเมจที่ได้จากไลมาครับมันได้แค่ 3% เองครับเป็นดาเมจธาตุบวก 3% ซึ่งดาเมจธาตุมันคือตรงเนี้ยนะเนี่ยฮะดาเมจธาตุมันตันตั้งแต่ต้มหูแล้วเด็กให้เหยา เอาออกไป ไม่เอานะฮะความ ing นั้นแต่ถามว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้ลีดเดอร์ของใครมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกมากนะอันนี้มันก็เน้นไปทางถึกใช่ไหมตัวนี้เน้นถึกใช่อันนี้เน้นถึกเวลคอฟเฟอร์ก็เน้นถึกส่วนโกธิกมันต้องตุยก่อนหรือว่าจริงๆใช้โกธิกก็ได้นะอย่างน้อยเอาผีเอาบัฟผีบรรทัดล่างไม่ได้เฟโลมันไม่ตุยเลยหรือไม่ก็ใช้เทลอันนี้เดี๋ยวต่อไปเราก็ไม่ได้ใช้ละต้องถอดราดาไม่มีประโยชน์ว่ะเทลแชร์ริ่งแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งถ้าผมไม่ใช้ราดามจะใช้ใครแทนได้นะถ้าเป็นก๊อตเนาะมันก็เหลือวาคารีนเอาปะล่ะ ลองเปล่าวาคารีนอาจจะเวิร์กก็ได้นะวาคารีนแทนราดาถ้าราดาเราล้นเดี๋ยวนะขอดูก่อนวาคารินแหวนยังอยู่ดีไหมโอเคได้อยู่สกิลคูลดาวน์ครบลองสักเกมหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเอาฟลินต์ออกด้วยฮะเดี๋ยวเอาฟลินต์ออกแล้วก็จะใส่เป็นอามาเรียฮะมาลองสักตาหนึ่งส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมเอาเป็นเนบิวลัสกลับมาเนาะดับปิดขึ้นไปมากาบิจาเหรอยังไม่เคยลองเลยฮะ
อาจจะเวิร์กก็ได้นะอาบิจากดบัฟก่อนเหลือ8 นาทีได้สัก2 รอบลองเทสให้ผมหน่อยหาช่องใส่ต่างหูสายฟ้าเลิกหลีดแล้วนะโอ้ผมใส่อยู่ไงมันไม่ตีว่ะเป็นไรวะเนี่ยบั๊กผมใส่ต่างหูสายฟ้าอยู่แล้วเมื่อกี้หลีดลาดาไปแล้วครับเมื่อกี้เลย ไอที่เล่นอยู่เนี่ยหลีดลาดาตลอดเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลีดเป็นสตาร์พอยต์ไหมผมว่าจะใช้สตาร์พอยต์อาจจะมีภาพเลยลองครับแต่กาบิจาผมไม่มีแหวนครับไม่ได้ทำแหวนแบบเอาไว้ลงดันครับมีแต่แหวน PVP อย่างเดียวเลยของกาบิจานะที่ประหลาดคือผมก็ไม่ค่อยเอากาบิจาไปเล่นด้วยนะ PVP นะเฮ้ยทำไมอ่ะเดี๋ยวนะทำไมมันค้างวะงงเลยเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราไม่ต้องกดไอ้ตรงเควสคอนเควสหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ยหรือว่ากดมันช้าไปอ๋อเหรอกดคอนเควสตรงนี้แล้วมันจะบั๊กว่ะมีบั๊ก เพิ่งรู้ปกติก็ไม่ได้กดอะนะมาไม่กดก็ได้วะอ๋อแพทมันเหรอถ้าเป็นที่โอเคครับงั้นไม่ต้องไปกดมันโอเคขอบคุณครับสวัสดีคุณครูคิดด้วยครับสวัสดีคุณบอมด้วยนะครับงั้นเราไม่กดนะไม่แน่ฮะผมว่าวาคารีนอาจจะเวิร์กก็ได้นะแต่วาคารีเนี่ยต้อง2 นาทีครึ่งเลยยังไม่ได้เทส1 นาทีเลยเนาะเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวลองวาคารีนก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้านะฮะเทส1 นาทีกดน้องไก่คือผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้แรงแค่จากวาคารีนนะครับแต่ดูดาเมจไม่ได้แพ้นะครับแต่จะชนะไหมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวต้องเช็คตอนท้ายๆคือผมว่ามันจะไม่ได้แพ้เรียกว่าอะไรดีมันไม่ได้ดาเมจเพิ่มแค่จากวาคารีนอย่างเดียวครับแต่มันน่าจะได้จากอามาเรียว่ายน้ำด้วยนะมันเป็นน้ำแข็งมันซินเนอร์จี้แล้วก็มันได้พวกสถานะผิดปกติมาช่วยด้วยครับทำให้ดาเมจมันอาจจะเพิ่มจากการ์ดด้วยส่วนหนึ่งผมปั้นดาบมาแล้วใช่ไหมอยู่อันดับ12คอนเควสโอเคสู้ๆครับสู้ๆเดี๋ยววันหนึ่งก็ทันฮะเพราะผมกดแค่เดือนละตัวครับถ้าคุณกดเดือนละ2 ตัวแซงแน่นอน กดเข้าเว็บเดือนละ2 ตัวแซงผมแน่นอนเพราะหลังจากนี้ผมจะกดแค่เดือนละตัวแหละครับสายรายเดือนฮะกดได้ตัวเดียวฮะเหมือนดาเมจมันดีอยู่นะทำไมมันถึงมาพุ่งช่วงนาทีท้ายก็ไม่รู้เนาะจน1 นาทีเนี่ยมันเหมือนเพิ่งครึ่งทางเองนะครับแต่ว่ามันมาบูทเร่งเนาะมาบูทเร่งช่วงท้ายแต่ที่แปลกกว่านั้นคือแม่งทำไมตอนกดน้องไก่นาทีสุดท้ายมันถึงไม่ค่อยแรงวะอันนี้ยิ่งงงไปใหญ่เลย
รับอาชีพมาปืนผมปรับเหมือนไม่ปรับใช่ปะสกิลไม่ ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมเหมือนช่วยให้เก็บเลเวลช่วงแรกๆง่ายขึ้นหรือเปล่า เป็นสกิลที่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่คนที่เขาเล่นใหม่เก็บเลเวลแรกๆน่าจะง่ายขึ้นนิดนึงเวลคอฟแรงเลทใช่ไหมเนี่ยฮะดาเมจแม่งพุ่งเลยฮะ54อุ้ยวาคารีนน่าจะเบากว่าแล้วล่ะเบากว่าวาคารีนแพ้ลาดาขาดเลยฮะแพ้แบบแพ้ขาดเลยไม่ต้องเทสแล้วขาดแบบไม่มีภาพเลยนะขนาดใช้สตาร์พอยต์นะเนี่ยไม่เวิร์กว่ะมาเหลืออีกรอบนึงเอาลาดากลับมาจริงๆผมใช้นะใช้ลาดานะครับใช้นี้อยู่นะแล้วก็อีกตัวผมใช้พ่อหนุ่มฟลินต์นี่อยู่ไหนวะโอ้หล่นมาไกลเดี๋ยวรอบนี้ลองกดน้องไก่ตอนนาทีสุดท้ายนะไม่ทันแล้วดิบัฟหมดฮะ เฮ้ยบัฟกิลก็หมดโอ้โหหมดไปนานแล้วเดี๋ยวนะหรือว่าที่เราเทสกันคือบัฟกิลมันหมดก่อนวะกิลมันก็1 ชั่วโมงนี่หว่าหมดแล้วบัฟหมดแล้วครับจบกัน หรือว่าตอนที่เทสวาคารีนเมื่อกี้บัฟกิลหมดเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันหรือวันละรอบพอนะแต่ว่าช่วงนี้จริงๆเทสไปก็เท่านั้นเพราะว่าสุดท้ายครับเดี๋ยวเราต้องไปดูซีเนอร์จี้กับอีกตัวหนึ่งอยู่ดีเนาะไปดูซีเนอร์จี้กับคิวตินเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะดีตอนนี้แต่พอไปมีคิวตินแล้วมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งก็ได้มันไม่เสมอไปเนาะเนี่ยฮะแปลว่าตอนเนี้ยเล่นขำๆไว้ก่อนยังไม่ต้องไปเครียดมากนะเดี๋ยวรอคิวตินยังไงภาพก็เปลี่ยนคิวตินมายังไงทุกอย่างจบครับที่เราทำไปตอนเนี้ยจบเลยไปเทสกันใหม่หมดใช่คิวตินตบหมดใช่แล้วบางทีมันอาจจะซีเนอร์จี้กับตัวอื่นก็ได้ครับอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ฮะว่าแบบลงกับตัวนี้ตอนยังไม่มีคิวตินเป็นคอมแบบนี้พอมีคิวตินมาปั๊บนะครับเปลี่ยนเลยนะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวเดียวก็ได้นะเนี่ยแหละเกมนี้มันมีความลึกลับซับซ้อนอยู่ฮะทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดคอนเควสเซฟไว้ไลท์ทรหดวันนี้เพลินวันนี้มันมีเรื่องเล่าเยอะถ้าให้เรื่อง1 ตัวเรื่องอะไรหรอถ้าเรื่อง1 ตัวเอากิลตินผมไม่ชอบอะไรมากถ้าเรื่อง1 ตัวในตู้หน้านะครับตู้หน้าก็เลือกกิลตินสำหรับหน้าเว็บวันที่30นี้นะฮะแล้วก็เดือนต่อไปถ้าเลือกไหวก็ยังไหวอยู่ก็จัดเพนกวินเลยนะครับเพนกวินได้ใช้ยาวกิลตินแข่งไรมาเลือกกิลตินครับผมเลือกกิลตินไรมาผมไม่ชอบอ่ะผมน่าจะไม่ได้กดมาเทสด้วยนะเพราะว่ามัน RNG เยอะครับไม่ค่อยชอบแบบมันไม่แน่นอนฮะแต่ถามว่ามันแรงไหมผมคิดว่ามันอาจจะแรงที่สุดอาจจะแรงที่สุดในแพทแต่ว่ากว่าจะแรงสุดคุณอาจจะต้องวนหลายรอบหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า RNG มันเยอะแต่แรงสุดอะผมคิดว่ามันแรงสุดนะเผื่อว่าเดี๋ยวใครแบบอยากแรงสุดฮะคุณก็ต้องทำใจฮะก็ต้องกดมาแล้วก็ต้องวนเวียนกับ RNG ของมัน
หนีไม่พ้นฮะเดี๋ยวผมจะเช็คไอ้นี่หน่อยดีกว่าเห็นเขาบอกว่ามันแพงเหรอ2,500เลยเหรอตัวเนี้ยไอของมาหนอกผมก็ไม่เคยขายออกเลยไหนลองดิ2,500จริงป่ะขายไม่ได้ซิลเวอร์ไม่พอแม่งอนาถจัด โอ้โหผมจะขาย2,500ขายไม่ได้ฮะซิลเวอร์มีไม่พอ แม่งมีอย่างนี้ด้วยวะเกิน กระต่ายไม่แพงเหรอเอ้าสวัสดีคุณสมาร์ทด้วยครับโอ้โหจะขายราคาซิลเวอร์ครับทำไมจนจังวะเดี๋ยวเราต้องแก้ปัญหาความจนนี้ก่อนนะฮะเราไม่ถึง500,000ด้วยนะโปะไม่คุยด้วยเนี่ยคนที่โปะไม่คุยด้วยแม่งมีอยู่จริงนี่ไง จะรู้ฟอร์แพ็กเซลมาโคจิไรเดินพร้อมเปจริงปะออกมาอีกแล้วเหรอไหนแวะไปดูหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอทำให้ซิลเวอร์มันไม่ขาดแคลนหน่อยได้ไหมวะไม่ไหววะอะไรอยู่เนี่ย แลกเลทเหรอผมเห็นตอนเที่ยงมายังเห็นอยู่ยังอยู่ครับแล้วแต่ธรรมดาแพงได้ไงใช่ไหมมันลิมิเต็ดไงมันมีอยู่ไม่กี่อันครับไม่รู้เราพูดให้แพงไว้ก่อนนะคนขายนะ คนขายเราต้องบิวให้แพงๆไว้ก่อนขายฮะอ๋อ500,000ได้แล้วฮะ600,000กลับมาแล้วมันจะได้ดูไม่จนเกินไปเนาะมี200,000ซิลเวอร์จนเกินมาหน้าเว็บครับไหนมีแพ็คมายังวันนี้เรารับโค้ดในไลน์ได้แล้วนะครับเผื่อใครยังไม่ได้รับนะมีโค้ดในไลน์นะฮะSP ก็หมดด้วยเมมรับแล้วมันไม่มีนี่นะมันก็มีแค่เนี้ยมีแค่2อันเนี้ยฮะมีแค่2แพ็คมันคือของเมื่อคืนว่าเนี่ย TP and Go ครบคุ้มทุกวันนะฮะเบอร์1บวกลุ้นเซลแต่มันซื้อได้แค่3ครั้งนะอันนี้9 บาทเนาะซื้อได้3ครั้งได้โก9โกแล้วก็ TP 5นะให้แบบเป็นเศษแต่ว่าก็ถือว่าเป็นของแถมแหละแล้วก็ได้ลุ้นข้างล่างเนาะเหมือนซื้อเพื่อลุ้นสุ่มข้างล่างเนี่ยครับส่วนใหญ่คุณก็จะได้พวกเนี้ยฮะมีซิลเวอร์นี่นะมีซิลเวอร์1 ล้านแต่มันก็นะ มันจะช่วยอะไรผมได้วะโอกาส 13% มันจะได้ไหมเนี่ยแต่อาจจะได้เป็นคอสตูมใช่ไหมคอสตูมเฮ้ยมีวิกใหม่อันนี้ด้วยเหรออันนี้มันคือของที่มันยังไม่เคยอยู่ในเกมเลยนี่นาไอ้พวกเนี้ยใช่ป่ะอันนี้เหมือนจะยังไม่เคยเห็นเลยนะวิกผมเนี่ยแต่ว่าในเซิร์ฟนอกมีแต่ในไทยน่าจะยังนะ2อันเนี้ยใช่ป่ะอันนี้เป็นแบบหูจิ้งจอกน่ารักนะเนี่ยมันเป็น UR ด้วยเป็นวิก UR โอกาสเท่าไหร่นะ 0.05 โอ้โหใครจะไปได้ใครจะไปสุ่มได้วะ 0.05 กระต่ายไม่เข้าตู้น่าจะ13 สิงหาครับถ้าตามรอบนะคิดว่าน่าจะมาตามรอบอยากได้แฟนในแพ็คใช่ป่ะโอกาสน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่น่ารักนะ จริงๆมีน่ารักอยู่ อยากเห็นไหม เดี๋ยวดูน่าจะมีนะ เดี๋ยวขอดูเพื่อตัดสินใจมา เปิดจอเล็กขึ้นมา Red Finger นะฮะ น่าจะมีคนขายอยู่แหละ มือใหม่มันรีเซ็ตเหรอ มือใหม่ถ้ารีเซ็ตน่าจะยังครับ แต่ถ้าไม่ได้รีเซ็ตก็ซื้อหมดแล้วครับ มีไหม ไม่ใช่ช่องนี้สิเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องเป็นวิกผม วิกผมคือช่องนี้เหรอ เอ้า เอ้า ไม่มีว่ะ ไม่มี เดี๋ยวดูในนี้แล้วกัน มันคืออันนี้เปล่า ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องเป็น UR อันนี้ฮะ อันนี้มันคืออันนี้ครับ มันจะอยู่ข้างๆกับของผู้ชายใช่ไหมอันนี้เป็นของผู้ชาย เป็นผมนะฮะ เป็นผมสีขาวๆฟ้าๆส่วนของผู้หญิงเป็นอันนี้ เนี่ยครับ นี่เป็นไง เป็นหูจิ้งจอกนะฮะ มีดอกไม้ข้างๆด้วย แบบนี้ครับ ถ้าใส่ก็จะเป็นแบบนี้ เขาไม่มีตัวอย่างให้เราดูใช่ไหมเนี่ย แต่มันมาพร้อมทรงผมด้วย ทรงผมคุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ด้วย มันเปลี่ยนทรงผมให้เราด้วย มีแพ็คใหม่เหรอ ไปเฟโล140ซื้อได้3 รอบ อ๋อ จริงเหรอ ต้องเติมเยอะเลยถ้าอย่างนี้ จริงปะเนี่ย ไหน โอ้ไม่อยากเติมเยอะเลยว่ะ ขอดูหน่อย มันหมดเดือนแล้ว มันจะหมดเดือนแล้ว อ๋อมีมือใหม่มาใหม่เหรอครับแพ็คมือใหม่ อ๋อเนี่ยเหรอ199ว่ะเฮ้ยการันตีเลเวล140เฟโลอ่ะ199ซื้อได้3 ครั้งนะ จริงๆมันโอเคอยู่นะ มันโอเคอยู่นะ199เหมือนเราซื้อเหรียญเฟโลราคาเต็มใช่ไหม2 เหรียญก็ตกเหรียญละ100แต่เราก็จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้อยากได้เท่าไหร่นะไอเหรียญเฟโลเลยเนาะแต่เราอยากได้ใบนี้มากกว่าเลเวล140นะได้3 ใบถูกป่ะซื้อได้3 แพ็คได้3 ใบก็ปั้นได้3 ตัวสำหรับคนที่จะไปสุ่มก๊อตตัวใหม่ๆนี่แหละนะอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับการันตีเลเวลก๊อตเราถึงเลเวล140เลยเนาะโอเคนะโอเคนะเหมือนเราซื้อเหรียญแล้วก็ได้ใบนี้แถมซื้อได้3ก็ถ้าปั้นกิลตินก็ต้องใช้ละแต่ผมมีอยู่แล้วนะจริงๆผมมีใบ150ผมเมมไว้อยู่ยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวจะใช้กับกิลตินนี่แหละแต่ใบ140จริงๆจะซื้อเก็บไว้ก็ได้เนาะอาจจะซื้อเก็บไว้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปั้นเฟลโลอยู่ดีอ่ะมันมีเฟลโลมาใหม่ใช่ป่ะซอฮาวาโอวิเนียพวกนั้นอ่ะก็ใช้ได้และอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือผงผีเสื้อใช่ไหมผงผีเสื้อ69 บาทได้คิตตันฮอล5 ดอกเหมือนผมเพิ่งเคยเห็นแพ็คอะไรแบบนี้นะก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเลยผงผีเสื้อว่ะ
69จริงๆถ้านับเฉพาะมูลค่ากุญแจผมว่าถ้าเป็นมือใหม่มันก็โอเคอยู่นะ69เหมือนคนเล่นใหม่อะครับเซอร์เนี่ยเวิร์กอยู่ทำแหวนผีเสื้ออ๋อซื้อได้5ครั้งด้วยว่ะเพิ่งเคยเห็นแพ็คนี้นะจริงๆแพ็คมือใหม่เหมือนจะมาใหม่หลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ยกุญแจคอนเวนต์อันนี้อาวุธหอกล่องหนว่ะ หน้าไม้ใช่ป่ะของหน้าไม้ล่องหนว่ะมีอะไรใหม่อีกไหมหมดแล้วหมดแล้วจริงๆอยากได้แพ็คแบบเนี้ยให้มือใหม่นะ49 บาทได้ Holy Knight Arlin เนี่ยคนเล่นใหม่เพียบ อันนี้นะ49 บาทนะเป็นก็อด Holy Knight Arlin มือใหม่ใครจะไม่ซื้อ49 บาทคิดจะเติมคิดถึงไปทูวินท็อปอัพสิครับเดี๋ยวผมเติมด้วยนิดนึงแล้วกันวันนี้นะครับผมน่าจะยังไม่ได้เติมข้างล่างนี้นะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนแพ็คมันไม่หายไปไหนหรอกถ้ามือใหม่มันก็ค้างอยู่อย่างนี้แหละเราพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราให้ซื้อมันราคามันเดือดนิดนึงนะฮะ199แต่เดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้ก่อนซื้อได้อย่างละ3เนาะเปรูวินท็อปอัพฮะฝากด้วยนะครับใครเติมกับเปรูวินท็อปอัพนะครับเนี่ยฮะเติมถูกเติมไวเติมคุ้มนะครับสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะฮะฝากกรอกโค้ด SLMO ด้วยนะครับของช่อง Slomoji Channel นะครับเอา300แล้วกัน300วันนี้ไม่ถึงพอลนะฮะไม่ไหวไม่มีตังค์แล้วยังไม่หมดเดือนเลยกลยุทธ์ป้ายยาล่อซื้ออีกแล้ว ไม่จะไปสุ่มไอ้นี่พวกคุณดูไงว่าเลทมันออกยากออกง่ายยังไงได้แล้วนะฮะกรอกโค้ด SLMO ด้วยนะครับนี่ฮะจะมาจิ้มแพ็กนี้ให้ดูฮะ9 บาทแล้วก็ได้คอสตูมนี่ไงที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้ดูทันไหมเนี่ยครับมีหมวกฮะมีเสื้ออันนี้ไม่รู้อะไรนี่อะไรเนี่ยหางว่ะอันนี้หางฮะอันนี้หางแบบเลือกได้แลกเปลี่ยนได้ด้วยนะฮะคือถ้าคุณได้เนี่ยคุณเอาไปขายในเกมครับแพงครับไปขายในเกมฮะมาแลกเปลี่ยนได้มีซักไลท์ไหมไม่เสียแล้วพอมีนะไลท์ที่แล้วไม่ได้เติมสักบาทเลย ไลท์ที่แล้วไงแต่ไลท์นี้มันมีอะไรให้ต้องทำไงลองดูครับ3 แพ็คนะโอ้โห3 แพ็คของไม่ซ้ำเลยไม่ได้กล่องเงินเลยเห็นไหมผมบอกแล้วลุ้นยากไอ้กล่องเงิน13%เองได้เศษการ์ดนะครับได้ของคอสตูม EP 11แล้วก็ใบเฟโลทิเก็ตนะฮะ1 ใบสุ่มในเกมนะฮะ9 บาทแล้วก็29 บาทได้เหมือนกันไหม29 บาทก็เพิ่มโอกาสมาน้อยนึงนะฮะแต่ว่า9 บาทก็คุ้มกว่าอยู่ดีควรไปซื้อ9 บาทก่อนมาซื้อตรงนี้เนาะจริงของมันดีๆเยอะนะแต่เปอร์เซ็นต์แม่งน้อยต่ำเตี้ยมากเลย3 แพ็คครับอยากได้ว่ะคอสตูมเอาหางฮะ3 แพ็คเอาหางฮะเนี่ย อันนี้คือสภาพความเป็นจริง คือได้ TP กับโกแล้วก็ของแถมที่ไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่ ไปโลทิเกตไบโซนเควสแล้วก็กล่องคอสตูม EP 11อีกแล้วเดี๋ยวใครจิ้มได้อะไรบอกหน่อยแล้วกันนะฮะโอกาสคอสตูมมันยากเวอร์ยากแบบเวอร์มากไหนดูหน่อยกล่อง EP 11ให้อะไร Snowflake
ไอ้กล่องนี้ก็ได้แต่ปลากับโล่นะนี่ไง พูดถึงปลาแม่งก็มาจริง ย่อยเลย หัวปวดว่ะ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมน่าจะเล่น PVP หน่อยดีกว่า เดี๋ยวคืนนี้นะ ใครที่อยู่เซิร์ฟออสเตจ้านะครับเดี๋ยวผมน่าจะลง PVP ครับมาเล่นสนุกกันระหว่างรอตัวใหม่เนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรมากแล้วอ่ะผมก็ว่าน่าจะดองกุญแจเมมแล้วครับดองเมื่อเหลือ130 ดอกนะดองทำไมไม่รู้ เดี๋ยวดองไว้ก่อนก็ได้ว่าจะดองแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้เผากุญแจลานิต้าหลังวันที่30นะวันที่30เปิดตัวใหม่มาปุ๊บเผากุญแจลานิต้าครับก็ไม่ได้ลงด้านไหนละโอมิก็ลงตามสภาพนะครับอ๋อดันซิงน่าจะได้เวลาเผากุญแจซิงแต่ว่าเดี๋ยวผมรอวันที่30ก่อนดีกว่าเพราะว่าเผื่อมีกิจกรรมอะไรที่มันมาเกี่ยวเนาะมาเกี่ยวเนื่องพวกเนี้ยฮะก็เก็บไว้ก่อนเผื่อมีกิจกรรมแทรกเข้ามานะฮะแต่ว่าหลักๆเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับน่าจะไม่ได้มีเวลาในการจะมาฟาร์มอะไรเยอะๆแล้วแหละเพราะว่าต้องลงบอสฟิลเนาะเราโฟกัสตีบอสฟิลครับอาทิตย์หน้าบอสฟิลคูณ2นะกล่องคูณ2บอสเกิดเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ตีฟิลตีข้างนอกครับตีมอนฟิลอ่ะคูณดรอปด้วยนะครับคูณดรอปของแรก็เนี่ยครับแปลว่าน่าจะลงดันน้อยลงเนาะอย่างน้อยที่สุดนะฮะไม่ได้ทำอะไรก็ไปตีบอสฟิลข้างนอกเผื่อใครที่กลัวนะฮะมือถือเครื่องร้อนค่าไฟแพงนะครับจัดเลยเลดฟิงเกอร์แนะนำเลยนะครับอันนี้ลื่นๆเลยถูกด้วยนะฮะวันละประมาณ10 บาทเองนะครับไม่คุ้ม นั่นน่ะดิ โอเควันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับหมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้ววันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะจบที่สร้อยมืดวันนี้เติบโตแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกิลตินเลยนะฮะใครที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์ด้วยนะฮะคนละ1 ทีนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็กด Subscribe นะฮะเวลาที่ขึ้นไลฟ์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมออนไลน์รวดเร็วทันใจด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติในราคาสุดพิเศษตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมไวไม่ต้องรอรวดเร็วปลอดภัยภายใน1 นาทีพร้อมดูแลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านช่องทางไลน์และหน้าเว็บไซต์เติมได้ทั้งเกมมือถือและเกม PC เลยนะฝากกรอกโค้ด SLMO เพื่อสนับสนุนช่อง Solomochi Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเล่นเกมเปิดบอทแล้วมือถือร้อนกลัวแบตเสื่อมไวหรือเปิดคอมทิ้งไว้ก็เจอปัญหาค่าไฟแพงวันนี้ผมขอแนะนำให้มาใช้ Red Finger กันครับเป็นบริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์จะช่วยให้เราเปิดบอท 24 ชั่วโมงได้แบบชิลๆโดยไม่ต้องเปิดหน้าจอมือถือค้างไว้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดคอมทิ้งไว้เลยนะฮะจะเปิดกี่จอกี่เกมก็ได้แบบสบายๆไหวชิลถ้าใครสนใจผมขอแนะนำเป็นแพ็กเกจ KVIP นี้นะฮะสำหรับใช้เปิดบอทกันยาวๆ 24 ชั่วโมงแบบไม่ต้องกลัวหลุดราคาเฉลี่ยจ่ายวันละ7.50 บาทเท่านั้นเองหรือถ้าใครอยากได้แบบลื่นๆเหมือนเล่นบนมือถือสเปคเทพๆแบบที่ผมใช้อยู่ก็แนะนำเป็นแพ็กเกจ SVIP นี้เลยครับราคาเฉลี่ยแล้วจ่ายวันละ10 บาทเท่านั้นเองนะฮะใครที่ซื้อผ่านลิงก์แนะนำใต้คลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ